สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอ oral presentation โครงงาน PBL ในเทอมฉันทะวิทยาปีการศึกษา 2568 นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการนำเสนอแล้วนะคะบอกเลยว่าวันแรกนะคะเมื่อวานมีโครงงานที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะและตลอดทั้ง 3 วันนี้นะคะทุกท่านจะได้รับการฟังนำเสนอนะคะโครงงานกว่า 70 โครงงานด้วยกันนะคะและอย่าลืมนะคะในวันศุกร์ที่ 19 นี้นะคะจะมีการออกบูธของนักเรียนนะคะตั้งแต่ชั้น 7 ถึงชั้น 11 เลยนะคะจะบอกว่าในปีนี้บูธของเรามีความน่าสนใจอย่างมากเลยนะคะถ้าหลายท่านเนาะได้มีการเข้ามาเยี่ยมชมบูธจากหลายๆปีที่ผ่านมานะคะจะบอกเลยว่านักเรียนของเราเต็มที่มากๆเลยนะคะในการออกบูธและในเทอมนี้ค่ะบรรยากาศในการออกบูธแล้วก็การนำเสนอโครงงาน PBL นะคะจะมีความน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราได้มีการนะคะปรับรูปแบบของการทำโครงงานของนักเรียนชั้น 9 ถึงชั้น 11 ขึ้นค่ะให้นักเรียนนะคะได้ไปลงพื้นที่จริงค่ะไปหาชุมชนเนาะไปหาชาวบ้านนะคะว่าเขากำลังพบปัญหาอะไรบ้างเพื่อนักเรียนนะคะจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆด้วยนะคะและวันนี้นะคะก็มีการไลฟ์นะคะถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube นะคะถ้าท่านใดนะคะอยากจะเข้ามาชมนักเรียนในห้องประชุมเพื่อนพัฒนาก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะและท่านใดที่ไม่สะดวกจริงๆนะคะสามารถให้กำลังใจหรือว่าคอมเมนต์ผ่านทางไลฟ์ YouTube ได้เลยนะคะเมื่อวานนะคะมีโครงงานน่าสนใจเยอะมากๆนะคะขอเปรยไว้ก่อนเมื่อวานมีโครงงานที่เกี่ยวกับรองเท้าพูดได้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจหรือไม่ได้รับฟังนะคะสามารถติดตามชมย้อนหลังนะคะผ่านไลฟ์ YouTube ของเราได้นะคะในช่องทางของเพลินพัฒนาได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็มีโครงงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะจิตวิทยาหรือว่าใครที่เป็นสายกีฬาก็มีเหมือนกันนะคะในวันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะครูอิงนะคะจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงเช้าวันนี้ค่ะและเราก็มีคณะกรรมการด้วยนะคะทั้ง3ท่านเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำท่านกรรมการทั้ง3ท่านในช่วงเช้าวันนี้นะคะท่านแรกค่ะเป็นครูป๊อปนะคะจากกลุ่มสาระภาษาไทยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะท่านที่2นะคะเป็นครูฟีนค่ะจากกลุ่มสาระธรรมชาติค่ะและท่านสุดท้ายนะคะเป็นทิชเชอร์เชงก้าของเราค่ะจากกลุ่มสาระ ESL ค่ะแค่ชื่อกรรมการก็รู้เลยว่าเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและความรู้นะคะวันนี้บอกเลยว่าคำชื่นชมและคำแนะนำเนี่ยเต็มเปี่ยมแน่นอนค่ะและตอนนี้นะคะกลุ่มแรกของเราก็ได้พร้อมแล้วเนาะวันนี้นักเรียนของเรานะคะเขาได้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างดีเลยนะคะเชื่อว่าทุกคนในหลายคนในห้องนี้เนาะน่าจะเคยรู้สึกท้อแท้เหนื่อยใจนะคะมีปัญหาบ้างเราก็ต้องการใครสักคนเนาะที่คอยรับฟังใช่ไหมคะหรือใครสักคนที่ให้คำแนะนำของเราได้ถูกต้องแต่ว่าหลายๆคนก็กลัวเหมือนกันนะคะว่าการจะไปปรึกษาจิตแพทย์หรือการจะไปพบใครเนี่ยก็อาจจะกลัวว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับเราหรือเปล่านะคะวันนี้นักเรียนของเรานะคะเขาได้เห็นถึงปัญหานั้นเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเขาจะมีวิธีการในแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเอมและออมชั้น 11 ด้วยค่ะ Good morning, everyone. Have you all in this room ever been sick or get a cold? And how you do with this? Shall we act as a doctor or buy some medicine? What if we get depression or anxiety? Shall we ask a doctor again or buy some medicine again? Well, it's not that easy to say because in terms of mental health, it's not very common to talk like we did in terms of physical health, but it's also very important as well. Therefore, today we are here to make this problem become more aware by our project, Misunderstanding of Ties Toward Meeting the Psychologist. My name is Pavita Punchai. I'm from class 11/1. My name is Pavita Punchai Aim from grade 11/2, and our mentor is teacher Kate Prabhasara Thamagun or teacher Film. So how does it start? First of all, I want to explain you guys about how come we bring this topic. Before, both of us were studying in the UK, and during our exchange program, we discovered that most people in the UK see the importance of mental health in their daily life. But what we see in our society today is Thai people are less likely to meet psychologists in the real person when they face mental health illness, even just a small thing or a bigger thing. Our project relates to SDG number 3, good health and well-being, in terms that we try to focus on the mental health and psychology. Our target group will be the Thai teenager since age 13 to 25, because we hope that this is the perfect range that people will listen to the new conception and also can be the speaker for us.
And our objective is to make people feel more secure and have the correct understanding towards meeting the psychologist. According to the research, more than 80% say that there's a lack of Thai psychologists in Thai society, which show that it's not very common in Thailand to meet the psychologists. Okay, now we will go to the deeper process. I want you guys to focus on this. For the first part will be our empathize or understanding the problem. In this part, we divided into two small steps. But the first part is the survey, which we use Google Form as our tool to collect the data. In this part, we get the information from 30 random people with different ages to get the varieties of the answers. Once we have got enough information, we convert into the questions for the interview. And we interview 5 people, 3 for our target group, 2 for our experts. So here are the information we collect from the data by Google Form and by interviewing our experts. We finally conclude the pain and gain. So pain is, most people say they feel uncomfortable to meet the psychologist and they don't know where, when and how to meet the psychologist. And there are also some of the wrong misunderstanding of the purpose of meeting the psychologist, and it costs a lot. For the gain, they hope that they want to feel more secure and know where and when to meet the psychologist. They want to know which benefits they can earn from meeting them and more appropriate price. After that, we convert into our define, which is Thai societies are struggling with mental health issue being unsolved because of the misunderstanding and perception toward meeting psychologists in Thailand. And then we do the idea, which basically are ideas for solution. We try to think as many as possible for the solutions that can solve the problem. And once we got plenty of them, we divide into 4 main sections. And then it brings us to the final selection, which is the documentary to fix attitude and understanding toward meeting psychologists in Thailand using a reward mechanism. So at the moment, our prototype is doing on the storytelling canvas, which is create the storyboard. But in the future, we are planning to create our own actual documentary. And let's say a bit more about the punishment and versus the reward mechanism. So the punishment is when you use the force or threaten, something like that, to make someone do something. But on the other hand, reward is that you offer them the benefit about if you do this, you're gonna earn the benefit. So in the past, Thai society are used to with the punishment system more. Nowadays, reward systems tend to make the teenagers try to listen to them more and change themselves with the reward system. Okay, our idea is a new opportunity because it's allow next generation to have less issue with mental health. But there's still the idea that we want to develop, which is how we can use the reward mechanism into our prototype. That is what we need to think about for the next time. Today, people don't see the importance of meeting psychologists, but tomorrow, once our prototype can be achieved, more people will meet psychologists as the common thing to do. Okay, and here's another tool that we use to analyze our prototype, but I'll go with the sum up. For the activities, that mean our target group, or basically Thai teenagers, need to watch or perceive our media that we are about to do as documentary. And then once they finish watching, they will get the interaction with it, the motivation to go meet psychologists. Okay, so that is the first half of our PBL, but there's still the second half to do for the next term. But after we have been doing so far, I think the lesson that I learned the most for the first round is creating the innovation, even though they're the thing I have been working on with many years, but it's the first and the last year that I feel like I know exactly what innovation is. And I also want to improve on time management on myself. And for the whole time I'm doing this, I feel enjoy and depressed sometimes.
Okay, and for me, the lesson I learned is how to think in terms of the reward mechanism, which I haven't done it before. And the improvement, I think this PBL makes me dive into the insights of our target group more. And the feeling, I think it's quite challenging today, this time because we try to do some skill that we haven't done before. So lastly, I want to say thank you to my mentor, Teacher Film, and two of my experts, Kuyam and Kusi, and all of grade 11 friends that helped me during the survey. Lastly, I hope you guys can benefit some even less or more by our project. Thank you for your listening. โอเคค่ะก็จบไปแล้วกับกลุ่มแรกนะคะกับเอมและออมนะคะเชื่อว่าหลายคนในที่นี้น่าจะได้ข้อมูลเนาะหรือว่าแนวทางในการที่อาจจะปรับ mindset ใหม่จากการที่เรากล้ามากขึ้นนะคะในการไปพบจิตแพทย์นะคะทีนี้อยากถามเอมและออมค่ะเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากการไปแลกเปลี่ยนด้วยนะคะคิดว่าการกลับมาทำ PBL ในครั้งนี้มีความยากง่ายยังไงหรือแบบตื่นเต้นขึ้นไหมหรือแบบว่าชิลๆเพราะว่าเราแบบทำมาตลอดเลย For me, I think it's quite challenging because I need to catch up the process while like some of my friends in Thai already started. So we need to manage that times quite a lot. โอ้ดีมากๆทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ For me, it's also a challenge as what Om just said because we come with the time that people already started like 2 or 3 steps like empathize and ideate. That's what we need to like try as fast as possible to catch up, but we're still kind of feel like enjoy about doing this. ดีมากนะคะทีนี้ไปฟังท่านคณะกรรมการบ้างดีกว่าค่ะว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเชิญคณะกรรมการได้เลยค่ะโอเคค่ะก็อันนี้ชื่นชมเอ็มออมเนาะเพราะว่าดูเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนาะที่เพิ่งกลับมาด้วยแล้วก็สนใจประเด็นนี้ด้วยนะคะอันนี้อยากสอบถามนิดนึงพอดีเหมือนเราก็ได้พูดถึงมุมมองที่เราได้ไปแลกเปลี่ยนที่นู่นมาเนาะอันนี้อยากสอบถามว่าแล้วตัวเอ็มกับออมเนี่ยมีมุมมองต่อประเด็นในเรื่องของคนไทยในสังคมเนี่ยที่มองในเรื่องของความแบบคนที่ไม่กล้าไปพบจิตแพทย์เนี่ยเรามีมุมมองต่อคนเหล่านี้ยังไงบ้างที่เขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่แบบมันอาจจะไม่ปกติหรือเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างแบบnegative แบบเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับเอ็มออม Okay, for me first, personally, I think this is also the problem that people seem to overlook about it because as I told before in the slide, during our exchange year that we were still in the UK, it seemed like the teachers and the staff try like a lot to insert all of like mental health treatment or like self-talk, those kind of like mental health caring in our system. So we can see like, okay, they see the importance of this, but I feel like when Thai people go to meet psychologists, that mean you got a mental health disorder or mean like you're suffering with like the severe disorder thing. But I think it doesn't have to reach that maximum until you have to go. You can go when you start to feel even little of it. Yeah. ค่ะดีมากๆเลยนะคะก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะเอมและออมเนาะในการแบบว่าทำโครงงานครั้งนี้ต่อไปนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับเอมและออมหน่อยค่ะบอกเลยว่าเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นของวัยรุ่นไทยในช่วงนี้จริงๆนะคะเพราะคนเราสามารถเศร้าได้นะคะท้อแท้ได้แต่อย่างน้อยอย่างที่บอกไปคือเราต้องการใครสักคนจริงๆค่ะที่พร้อมรับฟังเราในยามที่เรารู้สึกว่าท้อแท้ใช่ไหมคะทีนี้ค่ะก็มีอีกหลายโครงงานเหมือนกันนะคะที่นักเรียนเขาเห็นถึงปัญหานะไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวหรือว่าคนที่เขาเห็นว่ารู้จักหรือว่าคนที่เขารักเนี่ยพบเจอปัญหาอยู่ทีนี้ค่ะก็มีอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่เขามองเห็นปัญหาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมเหมือนกันนะคะเวลาหลายท่านเนี่ยต้องการที่จะทิ้งขยะใช่ไหมคะเวลาแบบไปเดินข้างนอกเป็นไหมคะหรือขยะในบ้านก็ตามเนี่ยมันล้นแต่เวลาเราเปิดไปโอ้โหเสียโมโหมากทำไมถังขยะนี้ขยะมันเต็มเลยทำไมไม่บอกก่อนไม่มีป้ายเตือนนะคะนักเรียนของเราก็เห็นถึงปัญหานี้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยถังขยะควรมีฟังก์ชันได้มากกว่าแค่การทิ้งขยะนะคะจะบอกเลยว่าโครงงานนี้น่าสนใจจริงๆเนาะเขาได้นำเทคโนโลยีหรือ AI บางอย่างเข้ามาช่วยทำให้โครงงานนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะรู้ว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นกับโครงงานนี้แล้วนะคะแล้วก็วันออกบูธนะคะถ้าทุกคนอยากเห็นของจริงเนาะอย่างที่บอกเกริ่นไปเนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆวันออกบูธแน่นอนว่านักเรียนของเราก็น่าจะนำ
เจ้าสิ่งนี้นะคะมาให้ทุกคนได้เห็นได้ลองเล่นกันแน่นอน แล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นการทำงานของนักเรียนนะคะ เห็นเลยว่าเขาทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจกับชิ้นงานนี้มากๆเลยนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับรัฐและซีซ่าชั้น 9 ด้วยค่ะ Hello, today I will present our PBL creating a color changing bins that help control garbage overflowing by me, Caesar. And my name is Raj, and our advisor is Teacher Shankar. Yeah, and the beginning of problem is we found many places in Thailand that have the problem of garbage overflowing, so we decided to work on this project. Yeah, and this is some of the example of some of the places in Thailand that have this problem. Yeah. And the reason is fewer number of bins, garbage over limit, and garbage truck come on in a while. Yeah, and this is SDG that connect to our project is number 3, good health and well-being, and number 11, sustainable cities and communities. And our target area is Rama 2 and target group is common people. And affected areas in Thailand, number 1 is Bangkok and Krabi and Chonburi. But right now we're focusing on Bangkok, Rama 2. And we discovered that it affects makes floor dirty and smell bad. People get angry and mad and it look bad. And data collection tools, we have Google form that we ask many people online and on-site visit that we explore ourselves. And these are some pictures that we take from our target area. This is our first research from Bangkadi Rama 2. So it has bad air pollution, dirty, smells bad, and people needs better managing about it. Yeah, trash can. Right, so pain, bad air pollution, dirty, smell bad, and low amount of garbage truck. Gain better managing. Make more often garbage truck and bigger trash bin. And we have defined overflowing trashes make the area dirty and smell bad. People need better managing. Yeah, and this is our list of ID8. So we will plot on this graph. So the left side is effective side. So we have auto compactor bins, smart waste network, smart garbage truck, color changing bin, AI sorting bin, collecting robot, and overflow lock bin. So we choose color changing bin. That color will change depends on their weight, but we change how it's gonna change the color. So we change it from weight to amount of trash in there. So I think it will solve garbage overflowing because if it shows the color red or shows that it almost full, I think people won't just throw trash in there. Right, so this is our first prototype, and the material is plastic. Sensor is optical sensor, and how it works is if 25% of sensor are covered, the color will change to another level. Yeah, and this is the second design of our prototype. We changed the sensor to the top, so it will use only one sensor. Yeah, and it's the same sensor, and it works when it detects that 50% is full, it's green. But if it's 85% full, it's gonna be yellow, and if it's more than that, it's gonna be red. So this is some of picture of our progress on working on our prototype. Yeah, we will show some of the example of this prototype. Yeah, so it will appear green like a little bit right here because it's full. I mean, it's empty. But if I move my hand to close to the sensor, it's gonna be red.
It's green right now because it's empty, and this is my hand. Hell no. Yeah, my hand. Right. Yeah, and this is our fixes that we're going to work on in the next period. So first one is add wheels so they can maybe move around, and if they're full, they'll do something, yeah. And maybe it will lock itself when they are full. So nobody can throw trashes in there. Right, so our conclusion is success because we built it like our prototype but haven't tested it with other people yet. Yeah, and this is skills that we've learned. So the first one is coding in C++ about Arduino and electrical circuits. Alright, for myself, since it is my first time doing PBL in English, I was excited and didn't think that I could make it. But after I start building our prototype and give and having advice from teacher top, and it is good and our prototype is great. Yeah, for me, before we work on this project, I think the project is really hard. But when we got the advice, some advice from teacher top, we can make it this far. So I think it's better than I thought about the project and the prototype. Yeah. And our honorable mention is teacher top. Without his advice, we couldn't make this far. Yeah. So thank you, teacher top. Yeah. Thank you. ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอ้โห เชื่อว่าถ้าหลาย ๆ บ้านหลายๆที่มีถังขยะอันนี้เนาะเราจะง่ายมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้อยากถามรัฐกับซีซ่าค่ะว่าสิ่งที่ภูมิใจที่สุดกับโปรไทป์นี้คืออะไรคะ หรือว่าการทำโครงงานชิ้นนี้ Learning about electrical circuits and coding in C++. ซีซ่าล่ะคะ Yeah, I think I'm very proud that I have made this far, and yeah, I didn't think that I could make it. So เก่งมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้มาดูกรรมการดีกว่าค่ะว่าจะมีคำชื่นชมยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญครูฟีนได้เลยค่ะ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเพราะเราก็จะเห็นถึงปัญหานี้เนาะในประเทศไทยเนี่ยที่เยอะมากๆเลยแล้วทีนี้อยากจะถามนิดนึงค่ะว่าอย่างถ้าเกิดเป็นในประเทศไทยใช่ไหมคะเราจะเห็นเยอะว่ามันเป็นถังขยะแบบเปิดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะมีวิธีการยังไงถ้าเกิดว่าสมมติครูไปทิ้งอย่างเงี้ยใช่ไหมต่อให้แบบเป็นถังขยะปิดอย่างเงี้ยแล้วเรารู้ว่าตอนเนี้ยมันแดงแล้วมันเต็มแล้วแต่เราไปทิ้งยังไงเราก็ต้องทิ้งในถังขยะอยู่ดีใช่ไหมคะเราจะมีวิธีการจัดการกับสิ่งเนี้ยยังไงเนาะอันนี้คำถามที่หนึ่งค่ะ So that's the problem of our prototype because you can see in the fixes slide. So I think we should lock the bin when they are already full, so no one can throw trashes in there. โอเคค่ะแล้วทีนี้ในตัวกลไกที่ติดบริเวณถังขยะอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผลไหมถ้าฝนตกหรือกรณีที่ขยะด้านในเนี่ยเป็นแบบขยะเปียกอย่างเงี้ยค่ะเราจะคิดว่าจะมีวิธีการจัดการกับสิ่งนี้ยังไงคะ I think we should make case for sensor like to protect it. Yeah. โอเค มีอย่างอื่นไหมคะ ไม่มี โอเค ก็อย่าลืมนะคะ มาชื่นชมได้เลยนะคะ ถังขยะนี้วันออกบูธเอามาไหมคะ ต้องเอามาอยู่แล้วแน่นอนนะคะ อย่าลืมมาชื่นชมโปรโตไทป์ของรัฐและซีซ่านะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับรัฐและซีซ่าอีก1 ครั้งค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่อยู่ในห้องประชุมนะคะ อาจจะอยากมาลองเล่นดูว่า
มันเปลี่ยนสีจริงไหมน้องๆเขียนโค้ดยังไงนะคะมาดูได้เลยวันที่ 19 กันยายนนี้นะคะออกบูธนักเรียนของเรานะคะมีบูธทั้งหมด 77 โครงงานด้วยกันนะคะเวลาก็คือเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะคะจนถึง3 โมงครึ่งด้วยกันนะคะก็ทุกท่านที่ชมการนำเสนอแล้วอยากจะเห็นโปรโตไทป์ของนักเรียนของจริงไม่ว่าจะเป็นถังขยะอันนี้หรือโปรโตไทป์อื่นๆในทั้ง3วันนี้นะคะสามารถมาดูได้เลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือนอกจากเข้ามาร่วมดูแล้วให้ความสนุกกับบูธต่างๆแล้วเนี่ยทุกท่านที่เข้ามานะคะยังมีสิทธิ์ในการโหวตบูธยอดนิยมภายในงานด้วยเพราะว่านักเรียนของเราเนี่ยเขาตั้งใจในการทำโครงงานมากๆเลยใช่ไหมคะทีนี้แน่นอนว่าความตั้งใจก็ต้องมีการได้รับสิ่งตอบแทนไปนะคะดังนั้นคือกลุ่มไหนถูกตาถูกใจผู้ชมมากๆนะคะก็จะได้รับบูธยอดนิยมไปเลยนะคะโดยแต่ละท่านเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการโหวตเพียงแค่5โหวตเท่านั้นนะคะแล้วก็ไม่สามารถโหวตซ้ำบูธได้นะคะก็คือต้องเฉลี่ยไปนะคะว่าสนใจในบูธไหนบ้างนะคะก็สามารถมาเข้าร่วมงานได้ที่ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะที่โถงชั้น 1 อาคารมัธยมโรงเรียนเพื่อนพัฒนาได้เลยนะคะและอีกหนึ่งกลุ่มนะคะก็อย่างตอนนี้เนาะเรามีตลาดหน้าโรงเรียนนะคะแล้วก็มีตลาดหลายๆแห่งเกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะมากแต่ว่าหลายๆคนที่คำว่าตลาดเนี่ยอาจจะมองว่าอุ๊ยอาจจะเป็นที่ที่สำหรับผู้ใหญ่ไปเดินซื้อของหรือเปล่านะคะกลุ่มนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันเขาก็อยากจะไปเดินตลาดเหมือนกันแต่ทำยังไงดีให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเข้าถึงตลาดมากขึ้นหรืออยากเดินตลาดมากขึ้นนะคะวันนี้เราก็มานำเสนอค่ะขอเสียงปรบมือให้กับลูกบัวนีโอและเบลชั้น 9 ค่ะ Do anyone know the Lingshan Floating Market? The Lingshan Floating Market is such a wonderful market in Bangkok, but it had a problem that a lot of teenage group doesn't know this market. So today we're gonna present our PBL project, designing a website with interactive game to promote the market to teenage group. Hi, my name is Neo Natida Piyawatanakun. My name is Nantavan Charanchaypong or Bell. And my name is Napaparin Uromkao Kansana. My nickname is Lukbua. Okay, so this is the root of the problem. So merchant said that mostly the customer are the old generation. They don't have a lot of teenage customer aged around 13 to 20s. Many people didn't know this market because the market haven't promoted enough. We think that the Lingshan floating market has a lot of interesting things, so we want to promote this market. And this is our problem is new generation people don't know the Lingshan floating market. So we go research for some information is the Lingshan floating market is located in the Lingshan district office, Shimpi Road. The history of the Lingshan floating market was initiated by the director of the Lingshan district office to be a center of horticultural product and produce of farmer in the area since 1987. So our objective is we want to help the merchant to get more income and help the market to get more tourists, to support domestic tourism and economic growth. And we want to help making the Lingshan floating market to be better. So our project relates to the SDG that was decent work and economic growth, sustainable city and community, industry innovation and infrastructure. Okay, so this is our data collecting tools. First, create inquiry form asking about which tool is the best for the customers. Second, interview merchants 2 times about their problems. So this is the responses. They say that parking is limited. Fewer tourists is what used to be the crowded when this was the only market, and most customers are regulars and economy is worse. So we create a graph of the impact of the problems and difficulty of the solution, but the problem we chose was new generation don't know much about the market. And this is our result from the Google form. So the first question we asked about how old are you? Do you know any interesting market? So we're gonna know and got an inspiration which market is interesting and what kind of information is important for you so we can add in our prototype. And the next one is what advertising method can attract you. So a lot of people say it's video and ad in applications. And why do you choose this method? So we want to know their opinion and reasons.
And we come up with this chart. So the first thing is video is easy and high benefit. The poster is low benefit but easy. The ad in application is high benefit but hard. And the last one, movie, is low benefit and hard. Okay, so from the graph, we got a pay list. Not many customers, merchant don't have income and less promote. So the gain is enough promote or advertise so the new generation customer know about the Lingshan floating market. So we come up with the idea. Designing a website with interactive game to promote the market to teenage group. We choose the website because it's the most easy way to attract the teenage group. So our prototype that we mentioned before was a website. The first page you can click to the information page, which was we have the background of the market and the opening time. Next was the shop list that we recommend, and then the map that makes people know what's in the market. And we have the home page. You can click to the game or the shop list or the map. And we have a game for teenage to get all stamps from each place, such as the entrance or the train station. Okay, so this is our reflections. Before doing this PBL, I feel fierce because I didn't confident in my language, but after I feel like I locked because it's done very well. So at first I feel nervous too because this is my first time to do PBL in English. But after finish this PBL, I feel very proud because the website is good and interesting. For me, at first, I feel nervous too because I never done it in English and in this topic about the community. But now I feel proud because I think it's complete. Okay, for the work, I feel like we doing like a creative and interesting website. Yes. I have same opinion with Neo. I think our website have a lot of informations for the customers. For me, I think our website was researched well and like the information was complete. Okay, for friends, we think our group helping each other. Yes. I think we manage our time well, like everybody in the group know what they have to do. For me, I thought same as them, and I think we work well together. Okay, for myself, I feel like I have more responsibility because I done the work on time. I think I can research the information well and I share my own opinion to my friends when we working. Mine was I think I learn and use more skill in this PBL, such as research or like interview the merchants. So I think that I'm improving from this PBL is about language because I didn't have an opportunity to using in my daily life and doing PBL in English is like giving me a lot of chance to speaking in English. Mine is improving my English too and communicating skill and teamwork skill when I do this PBL with my friends. For me, it was the time management and our teamwork skill. And the last, I want to say thank you to our teacher that we consult and the merchants and people who help us answer our questionnaire. Yes, thank you for listening. Thank you. ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอ้โห น่าสนใจมาก เราจะได้มีโอกาสได้เล่นเกมนี้ไหมคะ ในเว็บไซต์ มีแน่นอนใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวรอดูในบูธได้เลยนะคะ เดี๋ยวเชิญคณะกรรมการได้เลยค่ะ Okay, first of all, I would like to say it's a good topic to talk about. It's important. I have a question about your prototype and testing. Were you able to test your prototype? Were you able to test your prototype, the website? We will post it in the social media and maybe scan or a link in front of the market so the tourists can use it. For the prototype, do you get any feedback
for any improvement or anything? Because this is your first prototype, right? Yes, Yeah, did like you we get- have a lot of feedback that the information is can add more and we can like create like more interesting game because this is just like the one just one game. So I think like our kids want more like options to choose which game they want to play in the website. Okay, thank you. ขอบคุณค่ะ ก็อย่าลืมนะคะมารอเล่นเกมของทั้ง3คนนี้ในวันออกบูธด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับลูกบัวนีโอและเบลอีก1ครั้งค่ะ โอ้โห วันนี้บอกเลยว่าอย่างที่กล่าวไปตอนแรกนะคะว่าการออกบูธในปีการศึกษานี้ช่างน่าตื่นเต้นและน่าสนใจนะคะเพราะว่าเมื่อนักเรียนชั้น 9 และชั้น 11เนาะเขาได้ลงไปสำรวจพื้นที่จริงๆนะคะได้ไปเห็นปัญหาในชุมชนจริงๆเขาจะมีการครีเอทนะคะไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมหรือเครื่องมือในการแก้ปัญหาออกมาได้ตรงจุดอย่างแน่นอนนะคะก็ผ่านไปแล้วนะคะ3 กลุ่มในช่วงเช้าวันนี้นะคะจะบอกว่า3 กลุ่มที่ผ่านมาโอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะท่านใดนะคะที่รับชมผ่านทาง YouTube Live ตอนนี้นะคะสามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจนักเรียนของเราได้เลยนะคะเพราะว่านักเรียนของเราเนี่ยต้องการกำลังใจมากๆเลยนะคะหรือคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะเดี๋ยวครูอิงนะคะจะอ่านคำถามให้นักเรียนได้ฟังนะคะหรือต้องการข้อมูลส่วนไหนเป็นพิเศษสามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะและอีก1 กลุ่มค่ะอย่างที่บอกว่านักเรียนเขาได้มีการลงพื้นที่จริงๆใช่ไหมคะเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้มีใครรู้จักถนนพหุรัตน์บ้างไหมคะมีเนาะโอ้เป็นถนนเป็นย่านที่โด่งดังมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นย่านที่คึกคักมากๆเลยนะคะในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนักเรียนกลุ่มนี้เขาเห็นว่าอุ๊ยทำไมถึงมีคนเข้าไปน้อยจังการคึกคักเนี่ยมันน้อยลงนะคะเขามองเห็นถึงปัญหาอะไรนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะมีการแก้ปัญหาในอย่างนี้ยังไงนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเกรซปามี่และปั่นชั้น 9 ค่ะ Hello, my name is Siranat Manirat or Pami. Hello, my name is Punyavi Panakitagun or Pan. Hello, my name is Farsalang Sadibilan or Grace. So today we are going to present our PBL is revitalizing Parvat Road with community event to boost its appeal, support local business, and engage visitor. Our advisor is Teacher Sue. So where is it? Pahurat is the fabric market, and the seller there, most of them is Indian people. They sell fabric or clothes that show the Indian culture. For SDG that link our PBL project is Decent Work and Economic Growth number 8. And the problem is it's 30 out of date, no online delivery, and less popular. So our collecting tool is interview form that we went to the store and asking the owner of the store. So the question that I asking the owner is, in your perspective, what is the problem of Prahurat Road that you feel it and what do you require to solve the problem and to handle it? And I also asking them about the history of Prahurat and how long have you been here? And this is the ambience of Prahurat Road. After survey, we found that the problem which are easy to solve, to be solved, and most impact our problem is less popular than dirty, fabric out of date, and no online delivery. For pain and gain, the pain is less popular, dirty area, fabric out of date, and no online delivery. For gain is more customers and visitors, clean area, more access persons, and have online delivery. And this is our define. So our define is the store on Parvat Road face the critical issue of low popularity. So the owner and the community need more customer and visitor around with attractive customized decoration and activity in order to build a clean modernization community. So this is our idea, and we try to find the solution that easy to do and most useful. This is our prototype that we choose assembling event. This is the information board that we're gonna add to
in our event is about Pahurat market history that it began over 100 years ago by Indian people. Mm. So we are going to do a assembling event or campaign, right? So we will have a station in there, and the station one is sewing workshop that we design and create together. So the first process of this workshop is first you need to pick a fabric. It will have many color, many pattern, or many size of it. And second, find your own style. You can read from the magazine that we gave you, and you can choose a design of your homemade workshop is, for example, a bag or a pencil case or a pocket also. Yes. And if you don't know how to do it, you no need to worry because we will have a star to help and guide your work. And yes, you'll get your workshop. And this is more detail about inside of that events. That's how you do your product or the information board. For promoting ideas, we gonna promoting by the influencer and poster in the area and collect entrance fee and provide the discount coupon for customer that who attend our workshops. For reflection myself, this is my first time doing it in English and I think I'm doing my best. And for friends and work, I think we're doing well together. And for the next term, that is the taste process, we're gonna be more productive doing the PBL project. Okay, so for me, myself, I think I already did my best, but I do want to help more. Uh-huh. And for my friend, they help me a lot, and but we help each other. So maybe next term I will try to help more about the presentation and about the work. This is also my first time doing PBL in English. Even though it's half done, but I already proud with it. So this is not my first time for doing PBL in English, and I think I can do it better. But at this period of time, I think I try my best. We help each other, yes. And to my friends, I think everybody have a responsibility to helping and do their on their own part, yes. And for work, I think. I'm feel glad and pleased because the process of the work or the result of the work is perfect, and I think it's have a good period of time to do it. And yes, thank you. So don't forget to visit our booth in Friday. Thank you. ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เห็นกราฟกิจกรรมแล้วลายเส้นน่ารักมากๆนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจที่บูธด้วยนะคะ ขอถามนิดนึงนะคะ พอเราได้ลงพื้นที่จริงๆเนาะมีสิ่งที่ประทับใจในการไปลงพื้นที่ของเราเนาะมีอะไรบ้างที่เราประทับใจคะ I think it's the kindness of the local people in there because I think they help us a lot about the information that we get from the Pahurat. Yes. โอเคน่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปฟังท่านกรรมการดีกว่าค่ะ ขอเชิญได้เลยค่ะ Okay, first of all, it is a very good topic to catch on because I think that part of the city is very much outdated and not very much followed by people. It's kind of less popular. Just want to ask about your teamwork. What was the most challenging thing for you as a team to work to complete the project, and how did you solve the problem? Since this is your first time, right? Most of you. For me, I think it's the interview part that we gonna go to community together, and it's hard because we always busy and the time is not correctly. Yes, and that. Okay, thank you. โอเค เป็นโครงงานที่
น่าชื่นชมนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าได้ลงพื้นที่จริง ๆ ไปเจอผู้คนที่น่ารักด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาให้กำลังใจกับนักเรียนของเราในวันออกบูธวันศุกร์นี้ด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับเกรซ ปามี่ และปันอีกหนึ่งครั้งค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะนักเรียนหลาย ๆ กลุ่มที่ไปลงพื้นที่น่าจะได้เห็นมุมมองหลาย ๆ อย่างหรือว่าวิถีชีวิตนะคะความเป็นอยู่ของแต่ละชุมชนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างหลาย ๆ ที่อาจจะเป็นพื้นที่ที่เราเคยได้ยินมาหรืออาจจะเคยเห็นผ่านทางสื่อโซเชียลนะคะแต่ก็ไม่เทียบเท่ากับการที่ไปลงพื้นที่จริง ๆ เนาะเพราะว่าเราได้เห็นวิถีชีวิตว่าเขาทำอะไรบ้างหรือผู้คนเขาเป็นยังไงนะคะเหมือนกับเราไหมหรือใช้ชีวิตแตกต่างกันนะคะมีวัฒนธรรมอะไรบ้างกลุ่มนี้ก็แสดงให้เห็นเลยว่าเขาได้เห็นจริง ๆ แล้วมองลึกไปถึงปัญหาด้วยนะคะเดี๋ยว ต้องรอชมกิจกรรมของนักเรียนได้เลยนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะและอีกหนึ่งกลุ่มบอกเลยว่ากลุ่มนี้มาได้ถูกจังหวะมากๆเพราะช่วงนี้โรงเรียนเรากำลังมีการแข่งขันแดงชาติใช่ไหมคะเชื่อว่านักกีฬาหลายคนเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยเราเล่นเต็มที่เลยแต่บางคนอาจจะลืมวอร์มร่างกายมีการบาดเจ็บร่างกายหรือเปล่านะคะกลุ่มนี้ก็เห็นว่าโอเคด้วยความที่เขาน่าจะเป็นนักกีฬาด้วยแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเป็นนักกีฬาใช่ไหมคะเขาก็คิดค้นนวัตกรรมหรือคิดค้นเครื่องมืออะไรบางอย่างนะคะมาแก้ไขปัญหานี้ทำให้ เราสามารถเล่นกีฬาได้นานขึ้นหรือมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นในการเล่นกีฬานะคะ มาดูกันค่ะว่านักเรียนของเรากลุ่มนี้นะคะเขามองเห็นปัญหาอะไรและเขาจะทำเครื่องมืออะไรมาช่วยในแก้ปัญหานี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับเสือน้อยเจและก้าวชั้น9ค่ะ Hello, good morning, everyone. Have you ever got injured while playing sports before? Okay, yes, okay. So, when you get injured, you feel very sad, right? Okay, yes. So, we think of a problem, and this is our problem, which is creating ankle protector braces for athletes who suffered injury from playing sports. Hello, my name is Jay. My name is Gao. My name is Sue. Okay. So the beginning of our problem is throughout the year, we have seen many people getting injured while playing many different sports. For example, basketball, football, or rugby. They usually get injured by having an ankle sprain or bruises around their body. The cause of the sprained ankle is um sprain usually occur when the ankle roll or twist beyond the limit of its range, like when you're walking or running or playing sport. Treating the injury, rest, ice compress, and elevate rest can help the injury recover faster. Ice can reduce blood flow and swelling. Compressing can also help reduce swelling by reduce blood pressure. And elevating injury can help reduce blood flow and swelling. And our SDG, we have number 3 and number 9. Number 3, good health and well-being. And number 9 is industry innovation and infrastructure. So we gain information from interviewing athletes who plays basketball specifically. We have two parts. The first one is the questions are: have you ever sprained your ankles before? How does it feel? And what treatment did you receive? And the second part is: what kind of equipment would you like to help you walk after getting a sprained ankle without damaging the injury? And here's the answer that we obtain from interviewing. First is a lot of people have experienced sprained ankles before. Second, they recover by using ice packs or getting a soft splint. And lastly, they wanted an equipment that can help stabilize the ligaments. Pain and gain, the penis can't move freely, long recovery time, and swelling and fatigue. And again, is equipment help support the jarring ankle and device used for pain reduction or relief. And our define when athletes sprain their ankle, they aim to recover and return to doing their normal daily activity.
This our idea. The one that we shoot is elastic ankle braces, and this all of idea about hard and ineffective like robotic walker, easy ineffective like walking cane, and hard but effective is the shoes supporting about ankle. This our idea. Okay, so normal elastic ankle braces will use these three materials, which is Velcro, spandex, and cotton. These materials can help stabilize the joints, and it's flexible so you can move your foot around freely. So this is our first design. It's a sock that it's easy to carry around. It uses cotton and soft splint, so it can help stabilize the joints and it would be flexible. This our prototype. The layer you can see from the color. The peach one is therm- thermoplastic. Orange is spandex or nylon. The red one is neoprene, and the black one is nylon. And the peach one is like the out one. The conclusion. The the material take time to receive. The prototype contain many steps and different material that need to be put together. It takes time for us to work together because our schedule are different. This our reflection. For me, I think I did well was helping with the work. For my teammates, everyone is work hard, but for the prototype, we don't complete it. But I think if we have more time, we can complete it. And I think I should spend more time to research because my friend is really work hard too. I it make me to think where to do it very hard too. Uh, and for my reflection, before the work started, I felt really happy because I can do anything I want. But while I'm doing my work, I felt a lot of pressure because of the deadlines that I have to submit my work before it. The work itself, sorry, but after I've done my work, I felt a little happy, yes, because the work turns out great, and I love the prototype of it, but it still lacks some details, and the prototype, which we haven't done yet, have to be done. Yes. Thank you Thank for you. listening. Thank you. ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ มองเห็นปัญหาได้ดีมากๆนะคะแบบจากสิ่งใกล้ตัวเนาะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังคณะกรรมการดีกว่าค่ะว่าคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะก็เป็นโครงงานที่น่าสนใจอีกโครงงานหนึ่งเนาะเพราะว่าหลักๆเพราะเราทั้ง3คนเนาะเป็นนักกีฬาด้วยแล้วก็อาจจะได้รับการบาดเจ็บตรงข้อเท้าเนาะก็เลยอาจจะแก้ปัญหาในส่วนนี้ด้วย อันนี้ครูป๊อปอยากสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวช่วยในเรื่องของตัวที่แบบเราใส่พยุงข้อเท้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าความแตกต่างของสิ่งที่มีอยู่แล้วกับตัวสิ่งที่เราทำโครงงานเนี้ยขึ้นมาเนี่ยมันมีจุดแตกต่างหรือข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงบ้างสำหรับของเรากับของที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันนี้ Um, it's a little different, but we uses the same materials to make it flexible and to make it like make it comfortable to wear it. But the difference is it's easy to carry and it's really easy to wear and it's short and it works really good. Yes. เรียบร้อยไหมคะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ และเชื่อว่าเครื่องมือนี้หรืออุปกรณ์นี้น่าจะมาช่วยลดบรรเทาอาการบาดเจ็บตอนเล่นกีฬาได้อย่างดีแน่นอนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับเสือน้อยเจและก้าวอีกหนึ่งครั้งค่ะ โอเค โอ้โห เดินทางมาเกือบครึ่งหนึ่งของช่วงครึ่งวันเช้าแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าโครงงานเนี่ยมีหลากหลายมากๆเลยนะคะว่าจะเป็นนักเรียนที่ทำเรื่องกีฬาจิตวิทยานะคะ หรือมีสื่อเทคโนโลยี AI เข้ามาช่วยด้วยนะคะ และแน่นอนว่าไม่พลาดเลยอีกหนึ่งกลุ่มที่จะมานำเสนอประเด็นหรือว่าปัญหาที่นักเรียนได้พบเจอในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้แม้ว่าโรคเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เรื่องความเท่าเทียมต่างๆ หรือความรุนแรงทางเพศต่างๆนะคะ แต่นักเรียนของเราก็ยังมองเห็นว่าจุดนี้ยังมีอยู่ในสื่อสังคมปัจจุบันนะคะ ในช่วงนี้หลายคนอาจจะเห็นพบข่าวหรือว่าตามสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ก็ได้มีการนำเสนอเรื่องความเท่าเทียมหรือความไม่เท่าเทียมกันในทางเพศนะคะ หรือบางข่าวเนี่ยอาจจะมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนะคะ นักเรียนของเราเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าอยากจะมีส่วนร่วมหรือเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปแก้ไขปัญหานี้นะคะ มาดูกันดีกว่านะคะว่านักเรียนของเรามองเห็นปัญหาอะไรและเขามีส่วนเข้าไปช่วยเหลือยังไงนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้ำมนต์แอลและแพงชั้น 11 ได้เลยค่ะ Hello, everyone. So I believe that everyone in the audience have probably seen sex work representation, maybe in movies or from the internet. And despite Thailand, where sex works are, well, let's just say being known for, or something along that line, sex workers are still criminalized and discriminated. And that is why we wanted to design art exhibition reflecting issues surrounding sex workers and their future path, presented by Pirapa Galanchai or Namon. พิชราชนหิมนรัตน์ออแพง And Yanisa Sahin Rahab Ayud or L. And our advisor, Teacher Getpapa Salanthamagun or Teacher Film. And our sources of the problem is that many sex workers in Thailand do not have legal protection because of their illegal career, which leads to lack of healthcare and legal issues. And next, for our SDGs, we have number 3, good health and well-being, because we wanted sex workers to have access to basic healthcare. Number 8, decent work and economic growth, because as I said before, sex work contributes significantly to our economy. Number 10, reduce inequalities. And number 16, peace, justice, and strong institution, because we believe that sex workers should be treated equally as any other career. And this project's target group is people in general, and our project proposed is to raise awareness about sex worker rights and legality. And our defined goal of prototype is sex workers face verbal and physical assault and discrimination. Therefore, they want to eliminate this stigma against them. And for the idea part, we came up with many ideas, but our final selection is design an art exhibition reflecting issues about sex worker and future path. And this is the information we gather for global statistics on sex workers. Sexual harassment is a serious issue for sex workers with high rate of violence and abuse report, often going underreported due to stigma and fears of law enforcement. And also, global trade in illegal sex workers are mixed. Many countries criminalize it, while others adopt legalization or discriminalization, as seen in New Zealand and part of Europe. And this is Thailand's data on sex workers. We had interviewed the sex workers in group or swings, and our expert used to work as a counselor for advise people who have faced the problems on sex workers. And they both are in Empower Foundation, which was founded in 1985 by sex workers in Pat Pong, Bangkok. And they began as an English learning group to better communicate with clients, emerging within a social and legal context that restrict women's rights and criminalize sex work. Empower grew into a movement advocating for sex worker rights and dignity. And Empower Foundation, they have been spreading information to general people and underprivileged children about inequality problems. And they had a school outreach which giving students knowledge in sex workers and other concerning issues. And we also found that many sex workers enter sex work due to financial hardships, abuse, or past trauma, and often supporting their families, facing exploitation and legal risk from criminalization. They seek legalization to ensure safety, healthcare, and legal protection. Also, we found that over 370 million girls and women, or about 1 in
8 were raped or sexually assaulted before age of 18, including non-contact abuse, and the number rise to approximately 650 million, and boys are also affected, with 240 to 310 million reporting sexual violence during childhood. And according to Thai PBS, the revenue around $6.4 billion generated by sex workers in country annually. However, under the Prostitution Prevention and Suppression Act, sex workers in Thailand face criminal penalties if they are arrested. And they also face homicide rates up to 7 times higher than other women, and up to 29% experiencing weekly violence. And yet, prevention programs rarely reach them, leaving many without justice or support. And that is why we decided to design an art exhibition spreading awareness about sex workers' experience and reflecting issues by sharing perspective in form of art to make it more accessible. And so this is our first prototype where we took inspiration from River City exhibition of like Crybaby, which there is statues in the middle of the room as a gimmick where people would give their attention to, and there will also be portraits or pictures which collaborating sex workers and artists who will express their experience from being sex workers. And there will also be interactive art, which we will invite visitors to engage and share their opinions and feelings onto art. Like before and after exit and enter the art exhibition. And for today and tomorrow, today law is not covering sex workers, and tomorrow is in Sigma relating to sex worker and have sustainability. And skill that we have learned for this project is more information, problem solving, and communication. And for this project, we feel really happy because we work together and choose a topic that we are all interested in, but even though it is challenging and stressful at the same time. But I think we done it pretty well, and we should like manage our time better to get more quality work. But I think we've done a great job. And after listening to our presentation, even though this might be a very tiny movement, but it is still a path to change. And we hope you guys will gain more insight about sex work in Thailand. And we as a society hope that we can collaborate to eliminate stigma and promote equality. Thank you. ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะเดี๋ยวต้องขอถามเลยเพราะว่าอยู่ชั้น 11 แล้วนะคะจะมีโอกาสได้ทำโครงงาน PBL เพียงแค่แบบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกในเทอมหนึ่งเนาะความรู้สึกเป็นยังไงคะที่จะไม่ต้องทำ PBL แล้วรู้สึกยังไงบ้างได้หมดเลยค่ะ Well, before this, from my perspective, I used to despise PBL. However, when I look back, I see how really important it is to like create innovation and get to know our locals and how the state of Thailand right now. I feel like it is really it is really important to learn about PBL, and I think that it will be really useful in the future for like critical thinking part and for in the future for our university year. ดีมากเลยนะคะคิดว่าหลายคนที่ทำ PBL น่าจะได้อะไรบางอย่างกลับไปอย่างแน่นอนเดี๋ยวขอเชิญท่านคณะกรรมการได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยรวมถึงขอชื่นชมตัวสไลด์รู้สึกว่าแบบมีความอาร์ตแบบเป็นแนวนิทรรศการมากๆเลยเนาะทีนี้คำถามของครูนะคะก็คืออยากจะถามว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราสนใจในอาชีพนี้อะค่ะเกี่ยวกับอาชีพนี้อะ As for me, I think it's a very concerning issues for a long time, and like for me, I haven't seen anyone like doing PBL in this topic, and I think it might be very interesting if we can find a solution and maybe like a tiny movement for like in general people or students to know about these problems and more concerned about these problems. มีเพิ่มเติมไหมคะเชิญได้เลยค่ะ I
Okay, I have just one question. How can legalization of sex worker reduce sexual violence against women? Well, first of all, there would be laws that protect them just like any other Korea. Like, for example, if if they were to get assaulted, then they would legally have coverage in that, or they would have access to basic healthcare, like I said before, if they have like sexual, like it can be legal if it's legal. So yeah. Okay, thank you. โอเคค่ะก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะที่เรารู้สึกว่าก็เป็นสิ่งที่มองเห็นได้ทั่วไปในสังคมไทยปัจจุบันนะคะก็ชื่นชมนักเรียนกลุ่มนี้มากเลยที่เลือกที่จะดึงปัญหาอันนี้ขึ้นมานำเสนอให้กับทุกๆท่านได้ฟังนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้ำมนต์แอลและแพงอีกหนึ่งครั้งค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการนำเสนอในช่วงครึ่งวันเช้าของการนำเสนอ Oral Presentation PBL ในเทอมฉันทวิริยะในเทอมนี้นะคะอย่างที่บอกคือช่วงเช้าวันนี้อัดแน่นไปด้วยโครงงานที่โอ้โฮไม่ว่าจะเป็น Prototype หรือกระบวนการทำงานเองหรือสถานที่ที่นักเรียนได้ลงไปสำรวจพื้นที่เองก็ตามนะคะน่าสนใจและน่าติดตามมากๆเลยนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการเข้ามาให้กำลังใจนักเรียนสามารถเข้ามาได้เลยนะคะเราจะมีการจัดบูธในวันศุกร์นี้นะคะมาให้กำลังใจมาร่วมทำกิจกรรมกับนักเรียนได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วงครึ่งวันบ่ายหรือช่วงครึ่งวันจากนี้นะคะยังสามารถเข้ามาให้กำลังใจนักเรียนได้เรื่อยๆนะคะที่ห้องประชุมเพื่อนพัฒนาค่ะหรือว่าท่านใดไม่สะดวกนะคะก็สามารถคอมเมนต์ผ่านยูทูบไลฟ์ทางของเราได้เลยนะคะและอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะให้พักก่อน15นาทีนะคะแล้วกลับมาพบกันในอีกช่วงครึ่งหลังค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอ oral presentation โครงงาน PBL ในเทอมฉันทาวิริยะในปีการศึกษา 2568 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วเนาะที่มีการนำเสนอตลอดทั้ง 3 วันนี้เนี่ยทุกท่านจะได้รับฟังการนำเสนอ 70 กว่าโครงงานเลยด้วยกันนะคะ แล้วก็ในวันศุกร์ที่ 19 เนี่ยจะเป็นการออกบูธ PBL ที่รวมทั้งชั้น 7 ถึงชั้น 11 เลยนะคะ ในเทอมนี้บรรยากาศการนำเสนอแล้วก็ออกบูธ PBL มีความน่าตื่นเต้น แล้วก็น่าสนใจอย่างยิ่งเลย เนื่องจากในปีการศึกษานี้เนี่ยเราได้มีการปรับรูปแบบเนาะออมเป็นการทำโครงงานโดยนักเรียนชั้น 9 ถึงชั้น 11 นะคะได้มีการลงพื้นที่ชุมชน เพื่อเปิดพื้นที่ประสบการณ์ในการสัมผัสกับบรรยากาศวิถีชีวิตจริงๆเลยใช่ ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีโครงงานที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ มาจากหลากหลายประเภทด้วยกันทั้งด้านวิทยาศาสตร์ ด้านเทคโนโลยีสังคมและจิตวิทยาการงานอาชีพ หรือว่าจะเป็นด้านกีฬาอาหารและสุขภาวะค่ะ อยากรู้มากๆเลยว่ากลุ่มแรกจะเป็นยังไงออมว่ากลุ่มแรกจะเป็นยังไง ก็ดูจากเมมเบอร์ทั้ง 3 คนนี้ก็ต้องไม่ธรรมดามากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์อีกรอบนะคะ ในวันศุกร์นี้เนาะจะมีการเปิดบูธให้ผู้ปกครองนักเรียนทุกคนเนี่ยได้มาเดินร่วมชมกันก็มีกิจกรรมน่าสนุกๆเยอะเลยก็ให้ทุกคนมาเข้าร่วมกันได้นะคะ ในวันศุกร์นี้ค่ะโอเคค่ะ และตอนนี้ก็เหมือนว่าน้องๆจะพร้อมแล้วนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องกาแฟเจนายแล้วก็เออค่ะ ก็ขอเสียงปรบมือได้เลยค่ะ So hello. I have a question. Have you ever have markers and when you write into papers, the ink didn't just go through your papers too. They go into your body and it's harmful. So we are making this project, making biodegradable markers to reduce harmful chemicals. Hi, my name is Gaf. Hello, my name is Chitipat Ngausodawong. Hello. Hello, my name is Tatisaman Nomalong, or you can call me Im. Our advisor is teacher Metavi Muang Jalern or teacher Gift. Uh, these are the issue that people face when are using normal markers. When you trying to write or draw something and you erase it, it leave behind stains or marks after erasing, making the board look dirty or unprofessional. These are the group of people that got affected by the problem. Educational places like school, tutorial school, in some communities that use whiteboards and workplaces. Okay, so these are common markers that we usually see and easy to find, such as snowman, pencil, quantum, and airline. So we are define these two products common markers. So such as snowman, they have low smell but hard to erase, and pentel, pentel have low smell but hard to wipe off. Okay. So questionnaire, we're gonna our target is student and teacher, and we're gonna ask them about what brand do they use, and how can we make a better product. Yeah, so this is a result of our Google form. Yeah, most people suggest us to change the chemical liquid because of the strong smell. Yeah, this is pain and gain. Our pain is health risk, mental and emotional discomfort, and unhealthy learning and working environments. So our gain is healthier classroom and workplace, improve focus and productivity, and safer products for our aides. Our define is markers often contain toxic chemicals that harm health and create unsafe environments. These are our ideas that we made. We chose
changing chemicals in liquid. So this is the first model of our prototype. So we're gonna make the tip, which means we're gonna use eco-friendly to do a tip. And the ink, we're gonna use water-based ink, so which means not harmful to us. So the ink section, we're gonna use water food coloring. Okay, เปลี่ยน เปลี่ยนอีกรอบ sorry. And glycerin. Okay, okay, just all. Yeah, so this is our first prototype draft, and yeah, it include Okay, so this is the final draft of the first prototype. So what we're gonna make is ink the wraps of the markers, pen case, pen tip, pen cap, and ink, which means water-based, yeah, eco-friendly. So to improve my markers, we're gonna ask expert that from MIT University and more like famous university. So basically, they told us about the water-based ink. The water-based ink that we use is correct and it's easy to do. So reflection, our project, in my perspective, I think it's good, but the prototype, I will make it realistic, more realistic. And friends, we have teamwork. Myself, I think I need to improve my speaking. yeah. So my reflection to our project. So I feel like the result is really satisfying, and but we need to improve our communication and time management. Time management. Okay. So my reflection to my friend. I feel like everyone do their best to reach the goal, and yeah, I feel I really happy. Okay. So my reflection to myself. I feel like I can do better, but right now I have many things to do, such as assignment or study. So yeah, I need to fix this problem. Reflection. Our project, in my opinion, I think we going great so far, but we could improve in our time management. Friends, I think we have a great teamwork, but sometimes one of us were busy, or maybe all of us were busy. Self, I think sometimes I help, but sometimes I just forgot or just fell asleep. Okay, thank you. ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มแรกในรอบนี้เนาะเป็นไงออมสุดยอดมากๆเลย ค่ะดีมาก ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคำถามในส่วนของคณะกรรมการนะคะ เดี๋ยวพี่เองเนาะในฐานะชั้น11อยากสอบถามพวกเราว่าเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง because this is your first year of like doing the survey with the actual area how do you think it is like different from the first 2 years before like So this is my first time in grade 9. I'm kind of nervous to be in this stage. Yeah. โอเคโอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขอส่งคำถามให้กับคณะกรรมการนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำคณะกรรมการในช่วงเบรกเช้านะคะ จะมีคุณครูวิครูพัฒน์แล้วก็ทิชนูนะคะ ขอเสียงปรบมือให้คณะกรรมการของพวกเราหน่อยค่ะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วสามารถทำคำถามได้เลยนะคะ All right. First of all, I would like to compliment you guys a little bit. I really I want to share you out from here. Must be very excited, right? So some of you here maybe like did this for the first time, like use English for PBL. I really adore your courage. So and I for the topic,
I really like the topic because it's very teachers related. I think like most of teachers here like have faced the same problem. Like when we erase the board and it didn't like really erase it well. Um, yeah, and I have like a question a little bit about your project in terms of chemical. I'd like you to explain more about the chemical that you plan to use. Okay, how is it environmentally friendly? Can you elaborate that more? Thank you. Okay, so as I say, water basing, water is not harmful to our skin. That's and another thing is food coloring. Yeah, it just color from environment. Didn't make more process to do. Yeah. Uh, Okay, from the information, I'd like to explain more, expand more the questions about if you really do this, do you expect any problems with the real prototype, and what would it be, and how would you solve it? again, please. I For the problems, for the future problems that you might have in the future, do you expect any problems in your project, and how would you solve the problem? okay. So in the future, I think basically when we do the prototype, when we do ink, we it's hard us to find the material like green saline. Yeah, and hard to do too. Yeah. All right, thank you so much. Can't wait to use your marker. จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอของน้องๆชั้น9ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปจะเป็นกลุ่มที่2ในรอบนี้นะคะ น่าตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมออมดูจากชื่อของงานแล้ว ใช่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะเป็นตัวแทนจากพี่ๆชั้น11เหมือนกันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าปัญหาที่เขาจะทำในครั้งนี้เนี่ยจะน่าสนใจนะ เห็นว่ามีการไปลงพื้นที่จริงเลยไปสัมภาษณ์ผู้สูงวัยจริง ๆ เลย ก็น่าติดตามมากๆ ใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้ก็ยังคงเป็นภาษาอังกฤษอยู่เหมือนเดิมนะคะ ประกอบไปด้วยเมมเบอร์ทั้ง3คนเลยก็คือพี่มิต้าเต็นๆแล้วก็เอสนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทั้ง3คนนี้ด้วยนะคะ ก็ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งเนาะในวันศุกร์นี้นะคะที่19เดี๋ยวจะมีเปิดบูธ PBL นะคะ ก็เชิญชวนผู้ชมทั้งบ้านนะทุกคนที่รับชมรับฟังอยู่นะคะ ก็มาร่วมทำกิจกรรมกับพวกเราได้ใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ถือว่าเตรียมบูธมาอย่างตั้งใจมากมีกิจกรรมมีเกมมีของรางวัลอย่างเต็มที่ก็มาร่วมสนุกด้วยกันได้ในวันศุกร์นี้นะคะโอเคดูเหมือนว่าพี่ๆชั้น11น่าจะพร้อมแล้วเนาะใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มโครงงานของพี่มิตาเอ็ดแล้วก็เต้นๆขอเสียงปรบมือได้วยค่ะ Okay, so I'm pretty sure everyone knows that humanity cannot escape aging. According to a recent study, Thailand is stepping into an aged society with more than 20% of elderly people with age more than 60 years old, and the number of this group seems to be increased more and more in the future. Moreover, more individuals elderly are living independently and they are vulnerable to health problems, including anxiety, depression, and isolation. And because of their becoming a major group of our society, we choose to do our PBL about fixing mental health problems of elderly people who live alone by organizing social activities in urban area. My name is Shatip Sathyanahap Yut S from grade 11/2. My name is Fifawat Varsitanukul, 1010 from grade 11/2. My name is Samita Nansuk Samaimita from grade 11/2. And our teacher Ketprapha Saranhamakun, teacher Film. The SDGs that link to our PBL is SDG Section 3, Good Health and Well-being, and SDG Section 10, Reducing Inequalities.
For the target group, we choose the elderly people in urban areas because after all the information gathering, we found out that the elderly in this area face more problems than the ones in the civilized part of Bangkok. For the main goals for our project are to improve the elderly overall mental health and well-being, to bring happiness and enjoyment to the elderly outside of the nursing home, and to offer the elderly an opportunity to do good for the society. Okay, so for the research part, we do two methods to gather information. One is from Google Form, and one is from interviewing the nursing home. So for the Google Form section, our target group on the Google Form is like general elderly and also relatives and caretakers. So what are we expecting from this Google Form is to see the general problems that they are facing, including like physical problems, like mental problems or daily problems they're facing, also their concerns about the problem. So we got around like 110 responses, and after that we did summarize all of it. We found that the elder are facing a lot of problems, like physical problems, like they have problem with sight and knees, or some daily problems like communication, or they have problems with technology. But in this PPL, we're going to focus on the mental health problems, and we found out that the top three most common mental health problems is one, easily irritated, two, anxiety, and they are facing loneliness too. So after all, we read all of the answers and summarized it, and we can find that the problems in the elderly are they are lack of care from relatives. Many elderly people face abandonment and loneliness, and they are cranky because of that. So on the next section, we go into interview and we go to two nursing homes in Bangkok. First is Yuwol Care. Yuwol Care is like a high standard nursing home and it's quite expensive. And the second one is Ban Bang Care. Ban Bang Care is one of the biggest and one of the most popular nursing home in Thailand too. Our main goals here is to observe the elderly residents' life in the nursing home and also to identify problems that they might be experiencing. Also to see like how the nursing home manage the elderly and fix their problems so we can use their methods to fix other people problems outside the nursing home too. First, we interviewing to you will care nursing home. The target group of the interview is the elderly women living here. Second, we went to interview at Ban Bang Care. The target group of the interviewing section are elderly nurse, caretakers, social worker, and psychologists. For interviewing, the information from interview 5 elderly people most feel happy living here. They do not feel lonely and feel safer and more comfortable than living outside. And for social worker duty do this field work to assist the elderly in great need, limitation of space. So our define is some elderly people who cannot access a nursing home, experience mental health issue and need help, giving purpose and social interaction, unlike their senior in the nursing home. And after the define, we have idea lots of solutions. For example, creating a new nursing home with larger space, creating an application to make seniors make new friends online, or an AI friends for seniors. But after all, we choose to organize social activities for seniors in urban area because according to the information from the social worker in Ban Bang Care, she said that because of the limitation of space, the seniors that suffer from mental health problems or physical problems cannot get into the nursing home and still suffering about that problem outside. So we expect that the social activities we're gonna organize will help them to be more happy and bring enjoyment to their life. Okay, so for our AR for the group, things to improve for next term is time management for one. So we usually done work like on time, and that is not good. So our next term we're going to improve that, and we need to discuss more because we have problem like communicating. Sometimes we don't know about the information like equally, and we have to improve our responsibility.
Okay, so for personal AR, I would say that this PBL, I feel very great doing it because I enjoy working with these tools, and the section of interviewing is very fun for me. We usually like go sightseeing outside of school, so it's like I enjoy that part the most. Okay, so what I'm expecting next term is I hopefully this PBL will have an impact for the society and our target groups. Yeah. For me, I feel good working with my friend, but I also feel tired because I have many things to do. And I think what needs to be improved is to brainstorm more different ideas to make interesting issue. And for me, I feel pretty good working with Meta and Ten because we haven't done PBL together before, and I think they are flexible and easy to communicate with. And I think for the next term, our PBL will develop to be the better version. And what I've learned so far is to communicate with each other and to contact the organizations, for example, the nursing home. Okay, so finally, to conclude, we're going to say thank you to Teacher Flim for being our PBL teacher, and also the staff at Ban Care because they take care of us so well and be our guide. And also, we're thanking Professor Pranyot for being our advisor. And also, thank you everyone for listening. Thank you. ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มโครงงานนี้เนาะขอเสียงปรบมือให้กับพี่เต้นเต้นพี่เอแล้วก็พี่มิตาอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะสุดยอดมากมากๆสุดยอดมากๆโอเคก็เดี๋ยวก่อนเอเลยอยากสัมภาษณ์เพื่อนกันเองนิดนึง How do you feel in order to present the last PBL because you're in grade 11 now what do you feel Great, very happy. Yeah. So the last process has like been very depressing. So I'm glad. But I mean, I see the value of like doing PBL. I have improved a lot of ways doing PBL. So, but I have enough. Yeah. โอเคขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นคำถามของทางคณะกรรมการค่ะ All right. Good morning. It's very interesting topic, and it's quite trendy right now as like our society is entering like the aging society, and I believe that a lot of seniors will find this like useful and helpful for them. So my question is maybe about your activities. Can you walk us through about your activities? You don't need to go to details, but I'd like to know like what kind of activities that you want to organize for them, like movement activity, fun activity. Yeah. Okay, so the activities we'll think about is aerobic dance or like mini concerts because we got one singer in our group. So I think it would be like very interesting if he can sing in urban areas and like entertain the elderly in those areas. Yes, but we haven't think it in detail yet. Yeah, we have an idea of like making some groups of the seniors to cook for homeless, like a competition for like something like money prize or something. But we will have to think further for more ideas. In the next term. Yeah, in the next term we will have our like activities, and we're going to present you. Yeah. Okay, all right. Thank you very much. Okay, that's all from me. ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มของชั้น 11 ด้วยค่ะก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะประเด็นนี้เพราะว่าเป็นประเด็นที่ออมก็พบเจอได้แบบบ่อยๆมากเรื่องคนแก่ที่แบบต้องอยู่คนเดียวอ่ะแล้วก็รู้สึกแบบสงสารอยากจะช่วยเขาแต่ว่าก็ถือว่าเพื่อนๆหยิบประเด็นมาได้น่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็ตอนตอบคำถามเนี่ยก็บอกด้วยว่าจะมีการเต้นแอโรบิกแล้วก็ให้แข่งขันทำอาหารก็เป็นกิจกรรมที่ฟังดูน่าสนุกมากๆเลยนะคะค่ะก็ทำถึงจริงๆเนาะชั้น 11 ของเรา แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็นการศึกษาในเรื่องของชุมชนหัวตะเข้เนาะไม่เคยมีข้อมูลมาก่อนเลยว่าชุมชนนี้เป็นยังไงใช่ไหมออมเป็นชื่อชุมชนที่หลายๆคนอาจจะรู้จักแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยรู้จักเกี่ยวกับชุมชนนี้นะคะก็ถ้าอยากติดตามนะคะก็จะต้องไปฟังกลุ่มของน้องๆชั้น 9พูดนำเสนอต่อไปด้วยนะคะก็คาดหวังว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็น่าจะดีเหมือนกันเพราะเห็นเขาซักซ้อมมาแบบอย่างตั้งใจมากนะคะแล้วก็จากประเด็นแล้วเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องมารอติดตามว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะมีอะไรทำให้เรา
อยากสนใจบ้าง ใช่ ใช่ โอเค ก็ระหว่างนี้นะคะ ย้ำอีกรอบในวันศุกร์นี้นะคะ มาเยี่ยมชมบูธ PBL กันได้ก็เชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านก็สามารถมาช่วยกันได้เลยนะคะ โอเค เชื่อว่าตอนนี้น้องๆน่าจะพร้อมแล้วไหมออม ใช่ น้องๆ ก็พร้อมแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ ชั้น 9 ของพวกเราด้วยค่ะ Did anyone know about ชุมชนหัวตะเข้ If no, we will introduce you. Our PBL is designing an online platform for the Huatake community to promote restaurant and review. My name is Manao Nara Sutut. My name is หนูจีนจินดารัตน์ฮิรัญยศิริ My name is Vika Anaknong Phongkhao. and our advisor is Teacher Su. So Shumshon Huatake is an old market and a community that live beside a river, have a lot of old culture and place at Lat Gabang. And the problems is no tourists and bad economic activity and food like old culture hard to reach, and the activities are inaccessible to all age groups, and the canal in the community is dirty. So problem effect is people in the community have no income because there are no tourists. And people who related to problem first is people in the community like sellers and employee, and also the customer and tourists and government. And our SDG is number 1, no poverty, and number 8, decent work and economic growth. And the first one is activity inaccessible to all age group is like the easiest to do. And number 2 is no tourist and bad economic is like more harder. And number 3 is activity and food like old culture and hard to reach. And the hardest one is the canal in the community is so dirty. And question is, this one is question to interview the people in the Shumshan Huatake. First one is, what are your main reasons for traveling? And like, what is your age? What country do you live in? What reason do you prefer to travel in? And like, what is your monthly income? Do you need any assistance to traveling in the, and if so, what kind? And what challenges problem do you face in? Yeah. And this is a picture while we go to the Shumshan Huatake. And response is number 1, like they go to play the activity rolling boat with cats, painting in the canvas, and like the season they will go is like the Songkran Thai festival and like Loi Krathong. And like the age is like teen to the middle age. And like they go to rolling boat with cats and like the people it depends to the day, like and more they want more tourists and like more promotion and like they want to make every area in the community like have more tourists and more income. And more response in the Huatake community, one side of the local shop owners doesn't want development. Many residents believe the area can no longer be improved and that the problems are beyond fixing. People mostly keep to themselves and visitors only come during festival. Why no tourists? The restaurants that not popular are not interested by tourists that are teenager because it's too old, and tourists focus only one place that are popular on social media because now mostly people are looking for a place to travel from social media. The community is hard to find and the site's hard to read because it's too blurry and tiny, so people might confuse. The promotion is not through everywhere like online platform or social media. And the last one is the Google Maps are mostly wrong because the paths are complicated. And the pain and gain is no tourists and restaurant are not popular and promotion is not through and tourist focus only one place. So we have gain is promoting on like TikTok, Instagram, and poster, website, and create a new activities. So we make a define
the Huatake market doesn't have customer or tourists in all the areas, so they need more advertisement to pursue customers and have more economy development in every areas. So this is our ideate. So the more benefit and easy is promoting online platform and create new activities. And the more benefit but difficult is clearly map websites, open class, and a cleaning robot. So our final idea is design online page for Huatake community for promoting review restaurant and activities. And this is our prototype. This is our first draft that I draft about the website, not the website, the platform, Instagram and TikTok and Lemonade platform. So this is a little detail of the Instagram page. So we will have a post and reels together. So reel is like a video, and the detail in the post we will add restaurant name, restaurant information, activities, pictures, and reviews. And the video or reels we will add restaurant names, restaurant information, activities, menu, and interview. And this is a little storyboard for the reels or the videos. So next is TikTok. We will do TikTok content like community tour and interviews people in the community and tourists. And last one is Lemonade. We will do outfit ideas for people who want to go there and do the restaurant review, like food rate or recommend activities. And this is our like logo picture used for the Instagram, Lemon Egg, and like TikTok. It's from Cat from Robot with activity in Huatake community, and it's some like pen canvas in the cafe. And reflect. At first, I feel so happy that I can do PBL with my friend, and during I feel happy too. For me, I feel nervous because it is my first time working like this, and it's the first time that we have to go to the community. But it feels good because doing it with friends makes it easier and more fun. And like I'm feeling good because it's so happy to work with my friend and feel glad to work on with the shumshon that like so kind and But I think we want to put more like innovative idea on our project. Yeah. Thank Thank you. you. ขอเสียงตบมือให้กับกลุ่มน้องๆชั้น9ด้วยนะคะ สุดยอดมากๆก็จบไปแล้วอีกกลุ่มเนาะอยากสัมภาษณ์พวกเรานิดนึงว่าทำไมถึงเป็นชุมชนหัวตะเข้ที่เราเรียกสนใจมาแก้ปัญหา like because we visit it in like internet and TikTok, and I found a lot of like shumshon that it like have a lot of activity and promote like they have like influencer to like promoting the cafe, but like this one I don't feel like anyone go to and it's not kind of popular, and I want to make this shumshon like be more popular and more promoting. โอเค ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมากเลยค่ะต่อไปขอคำถามจากทางคณะกรรมการค่ะ Hello. So, Huatake, yeah, very interesting choice. I've been there before. Very calm and nice, and have a nice restaurant. For my question is how, because I like how you have a lot of progress, right? And you have like plan already. So how can you make sure that your content reach your target group? Because you are going to start your Instagram page or TikTok account, something like that, which you will not receive a lot of followers at the first place. So how would you promote your post to get So more reach? actually, our PBL is just designing a page, and we didn't think about we will do it for like the real page, but just like designing and make a designing video, just the example thing, but not like make it like. And like our target group is like teenager, so
the that I said that mostly people like are looking for a place to travel from social media. So if we do some content to promote more like another restaurant that are not popular, so I think like the teenager might see our social media. Yeah. Okay, that's all from me. Thank you. โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆชั้น9ด้วยนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะสำหรับท็อปิกนี้ ชุมชนหัวตะเข้ก็เอ็มเคยได้ยินไหมชุมชนนี้ เอาจริงเคยได้ยินผ่านๆหลายรอบนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยเข้าใจจริงๆเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชุมชนนี้เป็นไงถือว่ากลุ่มนี้ทำออกมาได้ดีมากทำให้เห็นภาพเห็นคุณค่าแล้วก็อยากไปศึกษาชุมชนนี้มากขึ้นเลย ใช่ จริงๆ คิดว่าถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้ลองไปตามร้านอาหารของชุมชนหัวตะเข้ดู ใช่แล้วถ้าใครยังติดใจกับกลุ่มนี้เนี่ยก็ไปแวะบูธของน้องๆชั้น9ได้ในวันศุกร์นี้เช่นกันค่ะ แต่ว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นโครงงานอะไรเอ่ยออม เกี่ยวกับ food waste ก็เป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนก็คงจะได้ยินแต่ว่าสองคนนี้เนี่ยเขาจะมานำเสนอในรูปแบบใด เพราะว่า food waste เนี่ยมันเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากมาก ๆ แล้วก็มีอยู่ ใช่ ในทุกๆ เป็น ครั้ง global problem เลยก็ได้ ใช่ แต่ว่า ใช่ แต่ว่าเป็นพี่ๆชั้น11นะก็คาดหวังนะทำถึงอยู่แล้วใช่เดี๋ยวเรามารอติดตามว่าโครงงานต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพุทธและติตี้ด้วยค่ะ Yeah, so did everyone know that food wasting in Thailand is kind of major problem? In Thailand, in Bangkok, like around 9.7 million tons of food being waste and around 146 kilogram is food waste per resident. So that's why we made a PBL about in topic of food waste by me, Naramon Vivat Put, and my friend Radachik Papon Titi, and our advisor is Teacher Fee. Food waste contain a lot of effect and a lot of way like environmental, economic cost, and social. For environmental, food waste contribute to 8 to 10% of global greenhouse gas emission. And for economic cost, globally food waste costs nearly 1 trillion annually dollars, with family losing about 1,300 each year on uneaten food. For the effect on social, about 783 million people face hunger and food waste increase inequality, and that's really bad thing. So we researched some more about information about food waste organization, and we found two of them. The first one is Food Waste Hub. It's a collaboration between 3 organizations, which groups aim to convert food waste into valuable resource and also promote Thai innovation in waste management. And the other one is Scholar of Sustenance Foundation, or SOS Thailand. So this foundation pick up food from sources like hotel, restaurant, and deliver to the communities in need. So our PBL connected to SDG goals number 2, zero hunger, number 3, good health and well-being, and number 11, sustainable cities and communities. So we also survey our problem by doing the Google form, and this is our Google form response summarized. So on the first question, factor causing food waste, they said food waste mostly come from expired food at home, store, restaurant, and freezer. Also the unfinished leftover and cooking habit also contributing this problem too. Impact of food waste. Food waste lead to global warming, pollution, landfill overflow, and wasted resource. And most of them point food waste as a significant problem in Thailand too. Yeah, so that's why we have an appointment to interview our expert, SOS Thailand. SOS Thailand is Scholar of Sustenance Foundation, as Didi said from the last slide, and there's some of our interviewing questions. Yeah, so like we asked them what food waste often occur in any state of food chain, like production, transportation, consumption, or anything else. And we asked them how is household food waste different from the business sector, because we know that they deal with both of them. So they're gonna give us nice information. And lastly, we asked them what SOS Thailand is doing and the solution is really a long-term solution or not. And this is what we got from our interview. The causes is overproduces
low transportation quality, consumer overbuying food, and food that doesn't look good need to be thrown away. And the effect is wasting natural resources, as everyone know, and the food waste management generated methane gas. So let's get to know the word surplus food. Surplus food is a food that's still eatable, but it doesn't look good. So surplus food is the process before the food become waste. And every food waste used to be surplus food before. And the impact of it, surplus food, is around 14 tons per day, equal to 30,000 meals. And we also asked them how they deal with this problem. So SOS Thailand contact the supermarket, hotel, restaurant for the surplus food. Then they pick up from sources and deliver to the communities. They also have a report back to the donator too. And they also have a campaign Cook for SOS by cooking meals and deliver to the communities. And from all of our information, we can summarize to pain, gain, and define. For the pain, there's still a lot of surplus food that hasn't been solved, then ended up as a food waste. Then food waste lead to loss of resources, pollution, methane gas emission, economic costs, and not enough food available for people in need. And for the gain, by solving this problem, we can conserve resources, reduce emission, and provide surplus food as a meal for hunger community. Lastly, for the define, food waste in Thailand caused by overproduction, poor transportation, overbuying, and discarding eatable food that doesn't look good enough. This lead to a large amount of surplus food being wasted. So we come up with a lot of idea like tax deduction for food donation, better transportation, or create a attractive packaging for like an attractive food. But the things that we might do in our further PBL is business model improving surplus food waste cycle because we want this problem to reduce by themselves without like the money donation from others. So while we're doing this PBL, we got a lot of skill development such as interviewing skill, summarizing skill, and also teamwork skill by doing this PBL together. Yeah, same as Titi, I developed a lot of my skill, like interviewing skill and teamwork skill. And from my reflection, I think we're doing kind of good on this PBL, and I think this PBL topic is kind of interesting. But in this period, we have a lot of things to do, like Dang Chat and university stuff. So I think we didn't have good enough time management. So I think if we can like spend more time on this PBL, we can do it better. And I feel good too doing work with my friends. For me, I feel tired because I have a lot of things to do in this period, but I also feel happy to work with my friends. So things that we all need to improve is better time management to focus on more during this project. So lastly, we need to thank our listener, our advisor, and also our parent and my partner too. Thank you. ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโครงงานของพุทธกับติตี้ขอเสียงปรบมืออีกรอบได้ไหมคะน่าสนใจมากๆเลยเนาะโอเคเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึง like why you guys choose to do this topic because it seems to be like a vague one like global issue is it challenge for compared to what you have done before Yes, it's not a like talkative problem such as like global warming, but it's one of the main problem that lead to global warming too. Yeah, and like I believe that everyone like when you guys eating food, you guys like didn't eat like all of it, so everyone have a little bit of food waste and is contained to the large amount, and that's really bad thing. ขอบคุณสำหรับคำถามมากนะคะถือว่าตอบได้ดีเฮ้ยคำตอบโอเคเดี๋ยวต่อไปจะเป็นทางกรรมการบ้าง All right, hi. I start to feel a bit guilty about the food that I left in my fridge. All right, so that's a very good topic, and I'd like to compliment how accurate your information is. I can really see that you've done a lot of research. Okay, so regarding to the research, I'd like you to ask questions about your attitudes. Okay, how have
your attitudes changed about food waste? Like after learning all of like the facts, like did you change how you eat? Yeah, did you tell people around you to change their behaviors? Yeah, so like at first we didn't know the word surplus food before. We think food waste is just a food waste, but now we know that every food waste used to be surplus food, and the surplus food is the food that we can still eat it, but no one eat it because it's too much or it doesn't look good enough. So it changed our attitude to like buy just what we want to eat and eat what we got, like eat all of what we got. Okay. For me, my attitude on like working on this project, I feel like while I'm eating, I also think about my PBL too. So I mostly finish what I put in my plate. Yeah, same as Titi. Like I think after I do this PBL, I eat too much because I try to finish all of it. So yeah, that's why I'm fatter. Fantastic. Yeah, let's save the world. Yay Thank you so much. ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอเรื่อง food waste ของพุทธกับติตี้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะคะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าบางทีเราก็เป็นคนหนึ่งในนั้นใช่ไหมเอมใช่เป็นปัญหาที่จริงๆเราไม่ได้คิดเลยว่าจริงๆแล้วเราทุกคนเลยเนาะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหานี้กับโลกนี้ร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นไงพี่ชั้น17พี่ชั้น11ถือว่าทำได้ดีมากทำได้ดีโอเคค่ะก็ประเด็นต่อไปนะคะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขามาในเรื่องของการนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นการรอรถเมล์ที่เหมือนบอกแล้วมาไม่ตรงเวลาซึ่งก็เป็นปัญหาที่เราก็เคยเจอเหมือนกันใช่ไหมคะเอมใช่คือทุกครั้งที่เราจะนั่งรถโดยสารเนาะก็ยิ่งเป็นเส้นทางที่ยาวนานก็รู้สึกว่าโอ้โหไม่มีอะไรทำเลยรออย่างเดียวน่าเบื่อมากใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อด้วยนะคะก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าน้องๆเนี่ยเขาจะนำเสนอประเด็นนี้ในเรื่องของแบบใดนะคะ ค่ะก็มาในพร้อมกับ3คนนะคะเป็นน้องๆชั้น9นะคะแล้วก็โปรโมทประชาสัมพันธ์บูธค่ะแล้วก็ระหว่างนี้นะคะก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์บูธนะคะในวันศุกร์ที่19นะคะจะมีการจัดบูธ PPL นะคะก็ขอเชิญทุกคนนะสามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมบูธได้นะคะแล้วก็ถ้าชอบบูธของใครนะคะก็สามารถที่จะโหวตได้ค่ะค่ะก็ตอนนี้คาดว่าน้องๆทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้วเนาะก็ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆชั้น9ด้วยค่ะ I believe that many students in here are not familiar with the public transportation system. So today we're gonna show you that how is it a problem. We're here to present our PBL project, designing temperature reduction bus stop to enhance people's waiting experience. Hi, I'm Peppa Sugunwasit from grade 9. Hi, I'm Thanya Patngan Nungleung from grade 9. Hi, I'm Banyapha Sithinamrong from grade 9. So the origin of the problem is many Thai citizens travel by buses, but their time is often wasted because of the bus delays and the unreliable bus tracking system. And the objective is to enhance people's waiting experience at the bus stop. That is related to the SDG number 11. And to encourage people to rely more on buses, because if they use more public transportation, they can reduce pollution and also climate change, which will relate to SDG number 15, Life or Land. And the effects on stakeholders. First, passenger, they are affected by delays and lose trust in their transportation system. The second is the bus conductors. They work under pressure from passengers and may get blamed for problems that are not their fault. Third, the bus driver are responsible for driving the correct route. If something unexpected happens or any problem occurs, they're gonna get blamed, get bad reputation, or even lose some income. Fourth, the Bangkok Mass Transit Authority or KSMK, they are the organization who directly manage the buses. So if any problem occur, the organization or even the country image may be damaged. And the fifth, transport companies, they may be sued, criticized, get bad reviews, or lose income. Lastly, for tracking system, if the information is not correct, users may lose trust, the app may get bad reviews,
and lose money if the company stop buying ads. And the current solution to the problem, first they will complain in the application, but they can't solve the problem instantly. And the second is to install GPS in a real-time bus management system, which is there's an application called ByBus, which is not really useful and is also unreliable. Here are all the resources, the reviews of the application that shows that sometimes the application have bugs, they're lacking, and it makes the using experience not convenient enough. We made the questionnaire from 3 sections. So first, the general information to separate the bus user. The second is the screening question, where will be resolved in the third section, where the regular user question is in green, the occasional user is in yellow, and the not user are in red. And here's are the results of each question and the pie chart. How is unstable public bus system affecting you? First, they waste time and they have no reliable route result in getting lost. And their solution to this problem now, they're waiting, they're researching different ways and choosing other transportations. And the solution they think will be most effective, first, they fix the traffic, reliable, time stable, and pleasing waiting spaces. And for pain and gain, we have the late arrival to the destination. The second is waiting aimlessly, and the third is the unpredictable time of arrival. For the gain, we have being able to estimate the bus's time of arrival, and the second is placing waiting spaces. And what we chose is waiting aimlessly and placing waiting spaces. So we got the define. People have to wait aimlessly for the bus, so they want the experience to be more pleasant. We made 2 different ideate maps because we used the word pleasant experience, which we dissected it into 2 sections, which is make it cooler and make it less crowded. So here's the first ideate map. About how to make it cooler, we chose heat removal chair, plants, and sunshade. For the second ideate map, for the less crowded part, we chose the stacking bus stop, which will be explained in the next slide. So here's the sketch of a temperature reduction bus stop. The pressure from sitting opens a channel for cool water to flow in. Water that are warmed by the body temperature flows through a pipe with a turbine to generate electricity. The water then used to water the plants. And there's also we're adding a stack, so there are same amount of chairs but less crowded. And we're adding a plants to reduce heat and give shades. For the window thing, we picked a carbon type of window shield so that the carbon will remove infrared light and reduce heat. Here is the model in real life that Tapat made. Yay! Here's the bus stop here. You can see that it's stacked up, and there's some trees also, and the staircase is in the back. So what are we going to do next? We are going to interview people about our prototype and then improve it and conclude it. So for the reflection, things I've learned from this project might be to think of an innovation that are relate to the problem, which is have to be creative. And things I'd like to improve probably is the prototype, because I can still improve it and it's not finished yet. Yeah. And for my teammates, they are very helpful, especially Goya. And just so you know, I'm also helpful. Okay, so for my reflection part, this is my first time working in such a big group, and I'm not good with communication at all, so this is very challenging. And it's also difficult to work with little to no advice at all, but at least we get through it. And I think if I can go back in time, I would try to communicate better with my teammates and also sooner so that we wouldn't have time stuck arguing. And for me, before doing this project, I was very worried because the last time I do PBL in a group of 3,
it was 2 years ago. And after I do this, I feel happy and satisfied also with my work and my teammates. That's all. Thank you. Thank you. Thank you. ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอของคิวกอย่าและแพรพัดนะครับขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับพิธีกรอยากจะขอถามหน่อยครับว่าแบบว่าในโครงงานนี้นะครับมีอะไรที่แบบเป็นอุปสรรคบ้างครับผมที่แบบทำให้แบบเราต้องมีการแบบเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นบ้างครับผม So I think the greatest obstacle of all is how we work in a team. It's a bigger team, and in the earlier time, we weren't that close to each other, and working with not so close friends are really difficult. And also, we have to adapt to our new advisor since we've all worked with the same advisor like for a very long time, and yeah, adapting is also difficult. ก็เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับถัดไปขอส่งคำถามต่อให้กับคณะกรรมการครับผมขอบคุณครับ Hi. So yeah, another interesting and challenging topic. It's such a big problem, and I believe everyone here who have traveled across Bangkok faced like this problem before. Me as well. So yeah, it's very for the process. You've did a lot of like research. You know interview people, and you even like came up with the model. Very like a lot of progress here. My question is, what further research do you think is needed before these bus stops could be widely implemented? I think the process of making a bus stop is definitely required because we're making one here, and I think since it's about the government as well, I think we should ask or research more about the government or how do they work or install bus stops. All right. Do you have any plans to meet experts in the future? Okay, so if we're being honest, us, a 15-year-old girl, we are not ready to meet with any higher expert or the government, any part of the government. But maybe if we're older and we can pick this up and develop it into better thing, we would probably have the courage to approach the government worker as well. All right. Thank you. That's all for me. ขอเสียงตบมือให้กลุ่มนี้หน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับผม แล้วก็โครงงานนี้ก็บอกเลยนะครับว่าสุดยอดมากๆเลย สุด ใช่ ย ไห อ ม ด ครับ มาก ผม ใช่ครับ เต้น ผมถ้าเป็นผมผมก็อยากนั่งป้ายรถเมล์ที่มีน้ำตกอยู่เหมือนกัน ก็น่าจะเจ๋งดีครับ ร่ม แต่ รื่น ว่า น่าดูครับผม ร่มรื่นน่าจะใช่น่าจะร่มรื่นน่าดูนะครับแต่ว่าสำหรับกลุ่มต่อไปเนี่ยผมว่ามันเป็นท็อปิกที่เจ๋งมากเลยครับ ใช่ครับเป็นปัญหาใกล้ตัวที่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีน้องๆหลายคนนะครับประสบปัญหาอยู่เหมือนกัน ใช่ครับตั้งแต่สตีฟจ็อบส์ปล่อยโทรศัพท์ Apple ออกมานะครับตอนนี้ก็คือปัจจุบันเด็กในช่วงวัยนี้นะครับเล่นโทรศัพท์กันแบบถล่มทลายเลยนะครับเด็กแบบมีแนวโน้มที่สายตาสั้นมากขึ้นนะครับ ใช่แล้วครับผมซึ่งวิธีแก้ปัญหาจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็ต้องมาติดตามชมโครงงานลำดับถัดไปนะครับของวันนี้นะครับผมแต่ระหว่างนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์หน่อยละกันนะครับผมในวันศุกร์นี้นะครับก็จะมีการจัดบูธ PVL เกิดขึ้นนะครับในช่วงชั้นมัธยมก็ผู้ชมทางบ้านนะครับสามารถมาร่วมดูผลงานของน้องๆนะครับได้นะครับผมเพราะว่าดูผ่านทีวีบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นภาพใช่ไหมครับผมเต้น ใช่ครับทุกๆปีนะครับงานก็คือบอกเลยว่าลื่นเริงมากสนุกมาก ใช่ครับผมแต่ละบูธก็จะมีกิจกรรมน่าสนุกเต็มไปหมดให้เข้าร่วมได้นะครับมารับชมรับฟังโครงงานของน้องๆกันได้ครับผม ครับผมก็ระหว่างรอตอนนี้นะครับผู้นำเสนอของเราเขาก็กำลังเซตตัวอยู่นะครับเตรียมตัวนำเสนอ ครับผมก็ถ้าใครมีคำถามนะครับก็สามารถที่จะมาดูในวันศุกร์ได้ใช่ไหมครับผมเต้นๆ ใช่ หรือ ครับ ว่า ใช่ครับผม ตอนนี้นะครับใครที่ดูอยู่ทางบ้านก็สามารถคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับผู้นำเสนอทุกคนได้นะครับผมและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากลุ่มถัดไปจะพร้อมกันแล้วนะครับขอเสียงตบมือให้กับเบลและป่านจากชั้น 11 ครับผม ก็ในปัจจุบันเครื่องมือสื่อสารต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นทำให้คนทุกช่วงวัยก็หันไปเล่นกันมากขึ้นนะคะรวมถึงเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีด้วย จึงเกิดเป็นโครงงานนี้ขึ้นมาก็คือ โครงงานการแก้ไขปัญหาการติดสื่อที่ไวต่อสายตาของเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีที่ส่งผลต่อพัฒนาการโดยรวมค่ะจัดทำโดยสวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาววิกัญญานามสกุลคุณาวุฒิชื่อเล่นป่านชั้น 11 ค่ะ หนูชื่อนางสาวพรประวีพุทธิมาชื่อเล่นเบลชั้น 11 ค่ะ โดยมีคุณครูที่ปรึกษาก็คือคุณครูณภสรจุนเกตหรือว่าครูหวาค่ะ
ที่มาของปัญหาของพวกเรานะคะ ก็คือมีคนรู้จักหรือว่าแบบคนรอบตัว แล้วก็คนในสังคมที่แบบติดโทรศัพท์มือถืออย่างเห็นได้ชัดจนจัดการเวลาไม่ได้ แล้วก็ส่งผลต่อชีวิตประจำวันค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็คือเพื่อให้เด็กที่ติดมือถือหรือติดหน้าจอสื่อประเภทเคลื่อนไหวไวๆทำให้ติดมือถือน้อยลง รวมถึงมีเวลากับครอบครัวมากขึ้นค่ะ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คือเด็กที่อายุต่ำกว่า 13 ปีที่ติดหน้าจอค่ะ แล้วก็ SDG ของพวกเรานะคะ ก็คือข้อ 3 หรือว่าความเป็นอยู่ที่ดีค่ะ ก็ในด้านกระบวนการทำงานนะคะ อย่างแรกก็คือมองหาปัญหาที่ต้องการแก้ไข ศึกษาปัญหา ทำความเข้าใจข้อมูลที่ศึกษามา สรุปปัญหาเทรนด์เกณฑ์คิดวิธีการแก้ไขปัญหา เลือกวิธีการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาค่ะ โดยในขั้นศึกษาปัญหา เครื่องมือแรกที่เราใช้ก็คือ Google Form นะคะ ก็ในด้านของผู้มีความใกล้ชิดกับเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีเนี่ย ส่วนมากที่ตอบมาก็จะเป็นผู้ปกครองค่ะ ก็ช่วงของเด็กอายุที่ใกล้ชิดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือ 10-12 ปีเป็นส่วนใหญ่ ก็เวลาที่ใช้ต่อหน้าจอต่อวันเนี่ย ก็คือ 30 นาทีขึ้นไปเกือบหมดเลย แล้วก็ชอบเล่นยูทูบมากที่สุด รองมาก็คือ TikTok กับเกมออนไลน์ค่ะ ส่วนสื่อที่สามารถชักจูงเด็กได้ง่ายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะตอบมาว่า คิดว่าคือ TikTok คลิปสั้นอาจจะมีหลายแพลตฟอร์ม แล้วก็ยูทูบหรือว่าเกมออนไลน์ค่ะ ส่วนผลกระทบของการเสพสื่อนะคะ ก็ด้านสุขภาพเนี่ยก็จะมีสายตาเสีย แล้วก็น้ำหนักขึ้นเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย หรือมีออทิสติกเทียมค่ะ ส่วนในด้านอื่น ๆ ก็คือสมาธิสั้น เรียนรู้ได้ช้าลง ความอดทนต่ำลง อยู่นิ่งไม่ได้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ด้านความสัมพันธ์ก็อาจจะห่างเหินกับคนในครอบครัว อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้ที่ไม่ใกล้ชิดกับเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีนะคะ ก็คำถามก็จะเป็นพวกแบบความคิดเห็นมากกว่าค่ะ คำถามแรกก็คือคิดว่าสื่อโซเชียลในปัจจุบันส่งผลอย่างไรในเด็กนะคะ ก็คือคิดว่าทำให้การพัฒนาการที่ช้าลง แล้วก็สมาธิแย่ลงค่ะ แล้วก็แต่ว่าก็จะสามารถทำให้เข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้น แต่ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ดีหรือไม่ดี อันนี้ก็แล้วแต่เด็กจะเสพค่ะ แล้วก็คิดว่าพฤติกรรมเด็กที่เปลี่ยนไปส่งผลต่ออย่างไรต่อสังคมนะคะ ก็คืออาจจะทำให้มีอารมณ์ที่แย่ลง แล้วก็แบบอาจจะทำให้เด็กนิสัยเปลี่ยนไปแบบคล้อยตามสื่ออะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็สื่ออะไรที่คิดว่าสื่ออะไรที่สามารถชักจูงเด็กได้ง่าย ก็จะเป็นพวกคลิปสั้นยูทูบหรือว่าเกมออนไลน์ประมาณนี้ค่ะ ก็จากการสัมภาษณ์ปากเปล่าของนักเรียนม. 1 อายุ 12 ปีนะคะ ก็จะตอบเหมือนกันเลย ก็คือ เพื่อนในวัยเดียวกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเกมออนไลน์กับดูคลิปสั้นในหลาย ๆ แพลตฟอร์มเป็นหลักค่ะ แล้วก็ผลกระทบที่ด้านที่ดีเนี่ยก็มี ก็คือได้ความรู้มากขึ้น เข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้น สงสัยอะไรก็สามารถแบบกูเกิลหรือว่าถามในอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ส่วนด้านที่ไม่ดีก็คือ อย่างสุขภาพเนี่ยก็จะสายตาเสียหรือว่าน้ำหนักขึ้น เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย แล้วก็อาจจะบางเกมก็อาจจะทำให้หัวร้อนง่าย ความอดทนต่ำลง อาจจะทะเลาะกับเพื่อนง่าย เวลาเล่นเกมแล้วทะเลาะกัน อะไรแบบนี้ค่ะ วิธีแก้ไขก็คือทำกิจกรรมต่าง ๆ ที่แบบแอ็กทิฟมากขึ้น อย่างเช่นแบบอ่านหนังสือ เล่นกีฬา ทำกิจกรรมกับครอบครัว หรือว่าเล่นบอร์ดเกมค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ครูประถมต้นนะคะ ก็คือ ประถมต้นแล้วก็ประถมปลายด้วยค่ะ ก็คือคำตอบก็จะคล้าย ๆ กันค่ะ ก็คือคิดว่าสื่อที่เด็กส่วนใหญ่เล่น ก็คือจะเป็นพวกการ์ตูนหรือว่าเกม Roblox ค่ะ แต่ว่าก็ยังจะไม่ค่อยมีความรุนแรงมาก เพราะว่ายังเป็นเด็กที่แบบยังเป็นเด็กเล็กอยู่ค่ะ แล้วก็เด็กก่อนโควิด รุ่นก่อนโควิด แล้วก็หลังโควิด ก็คือจะเห็นได้ชัดเลย เพราะว่ารุ่นก่อนก็จะแบบชอบอ่านหนังสือหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าเล่นโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นได้ชัดเลย ก็คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ก็คือเวลาเด็กเปิดเทอมมาก็จะแบบเหม่อลอย แล้วก็คิดถึงโทรศัพท์ อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็จะการจับใจความ อะไรอย่างงี้ ก็จะแย่ลงอะค่ะ ก็การติดมือถือส่งผลต่อการสมาธิสั้นอย่างไรนะคะ ก็เพราะว่าคลื่นความถี่ของจอภาพอะทำให้เราโฟกัสกับภาพที่เคลื่อนไหวอยู่ในจอ แล้วก็ทำให้แบบละสายตาไม่ได้ ไม่สนใจสิ่งรอบข้างค่ะ โดยก็เกิดปัญหาทำให้สมองส่วนความจำใช้ลดลง แล้วก็ทำให้ไม่สามารถโฟกัสกับการเรียนรู้ได้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จากผลสำรวจเนี่ยพบว่าเกินครึ่งของเด็กอายุ 0-2 ขวบเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับสมาร์ตโฟนแล้ว แล้วก็กลุ่มคน Gen Z เนี่ยใช้เวลากับหน้าจอมากถึง 9 ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็อันนี้ก็บ่งบอกถึงแนวโน้มในอนาคตค่ะ นอกจากนี้ในทางการแพทย์เนี่ยพบว่าเด็กที่เล่นมือถือติดกันนาน ๆ 2 ชั่วโมงต่อเนื่อง 2 ปีเนี่ยมีผลทำให้สมองบางส่วนเล็กลง แล้วก็สามารถเห็นได้จากการสแกน MRI อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็เพนของเรานะคะ ก็คือเด็กอายุไม่เกิน 13 ปีติดสื่อโซเชียลค่ะ และจึงทำให้พัฒนาการแย่ลง แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวน้อยลงค่ะ แล้วก็เกณฑ์นะคะ ก็คือทำให้เด็กที่ต่ำกว่า 13 ปีติดโทรศัพท์น้อยลง แล้วก็โฟกัสกับการเรียนมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีเวลาให้กับคนในครอบครัว แล้วก็คนรอบข้างมากขึ้นค่ะ Define นะคะ ก็คือเด็กอายุไม่เกิน 13 ปีใช้หน้าจอน้อยลง แล้วก็ลด ผลกระทบ
ลดลดลดให้น้อยลงแล้วก็ลดผลกระทบที่ตามมาจากการใช้หน้าจอค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะ ก็วิธีที่เลือกมาก็จะเป็นการทำเว็บไซต์แนะนำบอร์ดเกมเพื่อให้เด็กๆหันไปสนใจแบบการทำกิจกรรมอย่างอื่นนอกจากแบบการอยู่กับจอทั้งวันเลยแบบนี้ค่ะ ก็มีเป้าหมายก็คือทำให้พัฒนาการเป็นไปตามปกติ แล้วก็การเล่นหน้าจอเนี่ยไม่ได้ส่งผลด้านลบต่อการเรียนรู้หรือพัฒนาการอื่นๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของเรานะคะ แต่ว่าในปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเป็น Public ค่ะ ก็คือยังอยู่ในขั้นตอนการทำแล้วก็การพัฒนาอยู่ค่ะ แล้วก็ประเมินการทำงานนะคะ ทักษะที่ได้ก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็การทำเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือการจัดการเวลาแล้วก็ทำงานให้มากขึ้นค่ะ ก็ด้านการประเมินการทำงานนะคะ ชิ้นงานก็คือของหนูคือยังไม่ค่อยพอใจเพราะรู้สึกว่ายังทำได้ไม่เต็มที่ แล้วก็รู้สึกว่ายังจัดการเวลาได้ไม่ดีค่ะ ด้านของตัวเองก็คือไม่กระตือรือร้นในการทำงานมากพอ แล้วก็ด้านเพื่อนคือทำงานร่วมกันได้ดี แต่อาจจะไม่ได้แบ่งเวลากันมาทำทั้งคู่ก็เลยทำให้ต้องมาเร่งทำตอนใกล้ส่งค่ะ แล้วก็ในส่วนของหนูนะคะ ชิ้นงานก็คือคิดว่าอยากจะพัฒนาให้แบบเหมือนเป็นแบบที่คิดมากกว่านี้ค่ะแบบว่าทำออกมาให้ตรงตามที่คิดค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเองก็คืออยากแบ่งเวลามาทำให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของเพื่อนก็คือคิดว่าแบ่งหน้าที่กันได้ชัดเจน แต่ก็อาจจะยังจัดการเวลากันไม่ค่อยได้ค่ะ ก็ความรู้สึกก่อนและหลังการทำงานนะคะ ก่อนก็คือรู้สึกกังวลเพราะไม่รู้จะแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไร เพราะว่าปัญหาที่เลือกมาก็ค่อนข้างยาก แล้วก็หลังก็คือรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ยังจัดการเวลาได้ไม่ดีทำให้แบบความคืบหน้าช้า แล้วก็คิดว่ายังมีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ค่ะ สรุปผลนะคะก็คือการแก้ไขปัญหาของเราก็คือการให้คนมีกิจกรรมอื่นทำโดยลดเพื่อที่จะลดการใช้หน้าจอที่เป็นประเทศเคลื่อนไหวไวๆค่ะ แล้วก็ลดผลกระทบที่ตามมาจากการเล่นหน้าจอโดยการทำเว็บไซต์ เพื่อให้หาบอร์ดเกมที่ตรงกับความสนใจของบุคคลค่ะ ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาและทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการทำแบบสอบถามและสัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับการนำเสนอของกลุ่มนี้ครับผม ใช่แล้วครับก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงคำถามของคณะกรรมการนะครับ ทางพิธีกรก็อยากจะถามว่าในฐานะที่เบลและป่านเนี่ยครับเป็นถึงพี่ชั้น 11 แล้ว มีอะไรอยากจะบอกน้องๆไหมครับ ที่ยังต้องทำ PBL อีกหลายครั้งหรือว่าหลายปีครับผมแบบว่ามีเทคนิคอะไรอยากแชร์ไหมครับผม ก็คือคิดว่าแบบการทำ PBL ก็ควรที่จะเลือกหัวข้อที่ตัวเองสนใจจริงๆ เพราะว่าแบบมันต้องหาข้อมูลแล้วก็ทำออกมาแบบใช้เวลานานอยู่ก็เลยคิดว่าควรจะหาหัวข้อที่ตัวเองสนใจค่ะ ครับผมก็ต่อไปนะครับก็เป็นเซกคำถามของครูเลยครับ ค่ะก็คำถามนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ ก็คือครูเห็นว่าปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่สำคัญมากนะคะ ก็คือเกิดขึ้นในเด็กเล็กด้วย แต่อยากจะถามถึงสาเหตุหลักๆ เลยสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมเขาถึงติดโซเชียลคะในเฉพาะเด็กเล็ก ก็จากข้อมูลที่หามาก็คิดว่าเป็นเพราะว่าแบบภาพที่เคลื่อนไหวในจออะค่ะมันแบบมันดึงดูดสายตาแบบอย่างเช่นแบบอย่างคลิปสั้นน่ะค่ะเราไถไปเรื่อยๆแล้วก็ออกไม่ได้ประมาณนี้ แล้วก็ยิ่งพอเป็นในเด็กมันก็ยิ่งควบคุมไม่ยากอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเป็นสาเหตุอย่างหลักค่ะ โอเคครับผมขอเสียงตบมือให้กลุ่มนี้อีกทีได้ไหมครับโอเคครับก็ระหว่างรอกลุ่มต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาประชาสัมพันธ์เรื่องของบูธวันศุกร์นี้อีกทีหนึ่งนะครับก็วันศุกร์นี้นะครับเราจะมีเปิดให้ผู้ปกครองนะครับสามารถเข้ามาดูบูธ PBL ของเด็กๆทุกคนได้ครับและตลอดทุกปีที่ผ่านมานะครับก็แต่ละวันนี้สนุกมากๆเลยครับผมมีกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้และได้ความสนุกก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันครับ สำหรับผู้ชมทางบ้านทางคนไหนนะครับที่แบบว่าดูรับชมแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากมีคำถามอยากถามหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมอยากเห็นกระบวนการทำงานที่มากขึ้นนะครับก็สามารถมาดูที่บูธได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า PBL บนเวที oral presentation ของเราเนี่ยจำกัดไว้แค่เพียงประมาณ7นาทีเท่านั้นแต่ว่ารายละเอียดจริงๆนี่บอกได้เลยว่าแต่ละคนนี่ทำมาแบบหนักมากนะครับบางคนอ่านวิจัย10กว่าเล่มก็มีนะครับผม ใช่ครับ ก็คือทุกคนเขาทุ่มเทมากนะครับสำหรับ PBL นี้ ใช่ สำห แล้ รับ วค ก รับ ลุ่มต่อไปนะครับเทียนมีเยาช้างที่เทียนมี ร้องอะไรครับเดิน อ๋อฝึกภาษาจีนอยู่ครับ แต่ว่าแต่โหแต่คือผมแบบพูดภาษาจีนไม่ยากอ่ะ ใช่ไหมคือแบบภาษาจีนเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับทั้งตัวจีนก็ต้องมานั่งจำแต่ว่าจะหมดปัญหาไปแน่นอนครับสำหรับกลุ่มโครงงานนี้ก็จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องการเรียนรู้ภาษาจีนของเต้นๆได้แน่นอน ค ค รั รั บบ ผ ผม ม ต่อไปนะครับ ขอเชิญรับชมการนำเสนอของนัทวาวาและสุพีมจากชั้น11ครับ 大家好，今天我们来介绍一个小帮手，它会让你们学习汉语更开心。
你们想知道它是什么吗？ เสียง 那我们告诉你们吧。 ค่ะจิวชื่อ我们的 PBL สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนัทพรเจริญโรจน์ชื่อเล่นนัดอยู่ชั้น 11/2 ครับผม สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววาริสาคุณานันท์ชื่อวาวาชั้น 11/1 ค่ะ หนูณภัทรอิสระไพลินสุพีม 11/2 ค่ะ แล้วครูที่ปรึกษาของเราก็คือคุณครูมิวค่ะ โดยวันนี้เราก็จะมานำเสนอโครงงาน PBL ออกแบบบทเกมเพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็ความเพลิดเพลินในการเรียนภาษาจีนครับผม จุดเริ่มต้นของเรานะคะก็คือผู้ศึกษาเนี่ยได้ไปเรียนภาษาจีนจริงแล้วก็ค้นพบว่ามันมีความยากระหว่างเรียนก็เลยอยากแก้ให้การเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็สนุกมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บข้อมูลของเรานะคะ ซึ่งเราจะเก็บผ่าน Google Form แล้วก็สัมภาษณ์ค่ะ Google Form เราก็จะถามช่วงอายุ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นช่วงวัยรุ่นก็คือ 16-20 ปี ระดับภาษาจีนที่ศึกษาก็จะเป็น HSK กับ A-Level ค่ะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่ศึกษาแบบวิธีการสื่อสารพื้นฐานค่ะ วิธีการเรียนเกินครึ่งเลยก็จะเรียนกับเหล่าซื้อ แล้วก็จะมีบางส่วนที่แบบศึกษาด้วยตนเองค่ะ ปัญหาที่พบเจอก็จะมีการจำตัวจีนไม่ได้ เพราะว่าแบบตัวจีนค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเส้นที่เยอะมาก ถ้าแบบเขียนผิดแค่นิดเดียวอาจจะแบบเปลี่ยนความหมายได้เลย แล้วก็จะมีบางส่วนที่แบบไม่ค่อยได้เรื่องการออกเสียงค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นเราก็มีข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญที่เป็นเหล่าซื้อสอนภาษาจีน2 ท่านนะคะ โดยทั้ง2 ท่านก็บอกว่าส่วนที่ยากเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจำตัวจีนแล้วก็เขียนตัวจีนค่ะ เพราะว่าตัวจีนต้องจำเป็นตัวไม่ใช่การสะกดคำเหมือนภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยทำให้การอ่านแล้วก็การเขียนยากไปด้วย แต่เหล่าซื้อก็แนะนำว่าให้ลองสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้องใช้ภาษาจีนจริงก็จะเรียนรู้ได้ไวขึ้นค่ะ นอกจากนั้นเราก็ได้สัมภาษณ์ผู้ที่ใช้ภาษาจีนสื่อสารในชีวิตจริงอย่างครูมิวนะคะ โดยครูมิวได้เรียนผ่าน YouTube Duolingo แล้วก็แอป Hello Talk ค่ะ แต่ว่าปัญหาที่ครูมิวพบเนี่ยก็คือช่วงแรกที่เรียนรู้สึกท้อมาก แล้วก็ไม่มีกำลังใจ เพราะว่าไม่ได้ใช้จริงเลย แล้วคำศัพท์ที่ต้องจำเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ครูมิวก็แนะนำวิธีการแก้ปัญหามา ก็คือการที่ให้พยายามนำสิ่งที่เรียนออกมาใช้ให้มากที่สุดค่ะ โดยเราก็ได้นำข้อมูลเหล่านี้มาสรุปโดยใช้เครื่องมือ AEIOU นะครับผม โดยอย่างแรกตัว A activity ที่เกิดขึ้นก็คือการเรียนรู้กับผู้สอนภาษาจีนเรียนผ่านหนังสือหรือสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับผม E environment ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือผู้เรียนเนี่ยอาจจะเรียนที่โรงเรียนเรียนที่สอนพิเศษ ห้างสรรพสินค้าต่างๆ โดยใช้คอมพิวเตอร์ iPad หรือหนังสือในการเรียนนะครับผม ตัว I interaction ก็เกิดขึ้นก็คือผู้เรียนเนี่ยไปเรียนกับผู้สอนภาษาจีนเรียนผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับผม O object หรือ service ที่เกิดขึ้นก็คือโรงเรียนคอร์สสอนพิเศษต่างๆ ร้านขายหนังสือเรียนนะครับ แล้วก็ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ใน user ก็คือผู้เรียนภาษาจีนครับผม ค่ะ ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดเราก็เลยรวมออกมาได้เป็นปัญหา ก็คือการจำตัวอักษรจีนเป็นสิ่งที่ยากทำให้คนที่เรียนเนี่ยเกิดความเครียดแล้วก็ความท้อ แล้วก็ไม่สนุกกับการเรียนค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมกับ SDG ข้อที่ 4 ก็คือ quality education ค่ะ ก็วัตถุประสงค์ของเราก็คืออยากให้ผู้คนเนี่ยเรียนภาษาจีนได้อย่างมีคุณภาพพร้อมทั้งสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปในการเรียนมากขึ้นค่ะ ในวันนี้เรามองว่าผู้คนที่เรียนเนี่ยพบปัญหาเรื่องกำลังใจในการเรียนเนื่องจากความยากของเนื้อหาแล้วก็ความซับซ้อนของตัวจีนค่ะ ในอนาคตเราก็เลยอยากให้ผู้คนเรียนภาษาจีนได้อย่างสนุกง่ายขึ้น แล้วก็สามารถนำภาษาจีนไปต่อยอดในด้านต่างๆ ได้ค่ะ ค่ะ แล้ว Pain and Gain ของเรานะคะ ก็คือคนที่เรียนภาษาจีนมักจะเจอปัญหาการจำตัวจีน เพราะว่าทั้งยากแล้วก็เยอะค่ะ คนก็เลยอยากได้ตัวช่วยที่ทำให้การเรียนมันง่ายมากขึ้น แล้วก็สามารถสนุกไปกับการเรียนได้ค่ะ นำไปสู่ define ของเรานะคะ ก็คือคนคิดว่าการเรียนภาษาจีนเนี่ยยากแล้วก็ซับซ้อน ก็เลยอยากให้มันง่ายมากขึ้นค่ะ โดยเราก็ได้นำ define เนี่ยมาคิดเป็นไอเดียนะครับผม ซึ่งก็จะมีเช่นแอปสอนภาษาจีน สร้างคอมมูนิตี้ภาษาจีนให้ผู้เรียนภาษาจีนเนี่ยได้มาแบบพูดคุยกันแล้วก็เรียนรู้กันนะครับ โดยอันที่เราเลือกก็คือการสร้างบอร์ดเกมสอนภาษาจีนแนวกึ่ง RPG ค่ะ เหมือนเป็นการแบบว่าทำภารกิจแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆค่ะ โดยเราก็มาถึงขั้นโปรโตไทป์นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการร่างไอเดียของบอร์ดเกมแบบคร่าวๆนะครับ โดยบอร์ดเกมนี้เนี่ยจะมีผู้เล่นประมาณ4-5 คนนะครับผม
มี2เกมโหมดหลักๆก็คือเล่นแข่งกันก็คือใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นก็จะชนะ แล้วก็เกมโหมดแบบที่2นะครับผมก็จะคือเป็นการเล่นช่วยกันเพื่อไปตีบอสท้ายด่านนะครับผมวิธีการเดินของบอร์ดเกมนี้เนี่ยก็จะเดินตามเป็นช่องๆเหมือนบันไดงูนะครับโดยผู้เล่นเนี่ยจะต้องทอยลูกเต๋าเพื่อดูว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเดินกี่ก้าวซึ่งแต่ละช่องเนี่ยก็จะมีแอคชั่นที่แตกต่างกัน เช่นจั่วการ์ดนะครับผมถ้าผู้เล่นไม่สามารถทำแอคชั่นนั้นสำเร็จก็จะต้องเดินถอยหลังครับซึ่งแต่ละด่านเนี่ยเราก็จะออกแบบมาให้ตรงกับหมวดหมู่ของคำศัพท์จีนนั้นๆครับเช่นอาหารสิ่งของสัตว์ หรือว่าพวกคำทั่วไปครับผม ค่ะในส่วนของการจั่วการ์ดนะคะแล้วก็จะมีการ์ด3ระดับที่ช่วยฝึกฝนภาษาจีนไปในตัวค่ะ ระดับแรกก็จะเป็นระดับง่ายที่สุดนะคะ จะเป็นประโยคพร้อมกับพินอินให้ผู้เล่นได้ฝึกอ่านค่ะ ส่วนระดับที่2ก็จะเป็นตัวคำศัพท์ภาษาจีนนะคะพร้อมลำดับขีดที่ถูกต้องให้ผู้เล่นฝึกคัดตาม อันนี้ก็จะช่วยทั้งเรื่องลำดับขีดแล้วก็การจำคำศัพท์ค่ะ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นพาร์ทของไวยากรณ์ค่ะเป็นคำศัพท์ภาษาจีนให้ผู้เล่นได้เรียงให้ถูกต้องตามไวยากรณ์ค่ะ โดยนี้ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆของบอร์ดเกมนะครับ โดยถ้ามองจากมุมด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นเป็นหนังสือนะครับ ซึ่งหนังสือนั้นเนี่ยจะรวบรวมคำตอบของการ์ดแต่ละการ์ดนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นมาดูว่าสิ่งที่ตัวเองตอบไปในการ์ดเนี่ยถูกหรือเปล่า ซึ่งการ์ดเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสีนะครับเพื่อบอกระดับความยาก และตัวแมปเนี่ยเราก็จะออกแบบมาให้ตามหมวดหมู่ของคำศัพท์จีนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเช่นธรรมชาติเนี่ยอันนี้ก็จะออกแบบแมปมาให้เกี่ยวกับธรรมชาติ เช่นมีแบบพวกภูเขาแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับบอสท้ายด่านก็จะมีความเกี่ยวข้องกับหมวดหมู่ของคำเช่นกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบต้นไม้นะผมโดยธีมของบอร์ดเกมเนี่ยที่คิดมาเนี่ยจะให้มีความเป็นแบบแฟนตาซีดาร์กแฟนตาซีหน่อยๆนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับผู้เล่นที่เป็นแบบวัยเด็กแล้วก็วัยรุ่นครับผมโดยหลังจากนี้เราก็จะนำไอเดียไปต่อยอดต่อครับผมโดยมาถึงขั้น AR นะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าPBL ครั้งนี้เนี่ยเป็น PBL ที่ท้าทายมากเพราะว่าผมไม่ได้เรียนภาษาจีนมา และเพื่อน2คนที่เรียนภาษาจีนมาอยู่แล้วเนี่ยก็มีความรู้มากกว่าผมมันก็เลยเป็นการทำภาษาจีนนี้ที่ท้าทายดีแล้วก็ต้องทำบอร์ดเกมด้วยซึ่งผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันก็มีจุดที่ต้องพัฒนาเช่นการหาเวลาในการทำงานร่วมกันครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะทำงานเสร็จประมาณถึงเที่ยงคืนเลยหนูรู้สึกว่าการทำเพียวครั้งนี้ก็ค่อนข้างท้าทายมากค่ะ เพราะว่าการทำบอร์ดเกมให้แบบว่าสนุกแล้วก็สร้างสรรค์แล้วก็ยังต้องสอดแทรกภาษาจีนไปด้วยเนี่ยเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากมากๆ แต่ว่าในด้านของทีมเราหนูมองว่าเราค่อนข้างสื่อสารกันได้ดีแล้วก็แบบมีไอเดียอะไรก็แชร์กันตลอด แต่ว่าก็ยังติดเรื่องของเวลาที่ควรจัดแบ่งให้เป็นแบบว่าแบบแผนมากกว่านี้ค่ะ ก็หนูรู้สึกสนุกค่ะ เพราะว่าแบบว่าได้เอาภาษาจีนที่เรียนอยู่แล้วมาผสมกับบอร์ดเกม แล้วก็แบบลุ้นว่ามันจะออกมาเป็นยังไง มันจะน่าเล่นไหมค่ะ แต่ว่าเราอาจจะต้องพัฒนาเรื่องเวลาอย่างที่เพื่อนๆบอกไว้ว่าแบบว่าไม่ค่อยนัดเวลากันลงตัวเท่าไรทำให้แบบพอจะได้ทำก็ค่อนข้างดึกแล้วค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ขอเสียงตบมือให้สุดทีมวาวาและนัดด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งการนำเสนอที่น่าสนใจเลยใช่ไหมครับผมเต้นๆ ใช่ครับเป็น topic ที่น่าสนใจมากๆเลยครับก็เหมาะสำหรับผมเลยที่มีปัญหาเรื่องการเรียนภาษาจีนอยู่นะค ค รั รั บบ ผมก็ก่อนที่จะไปถึงคณะกรรมการนะครับ ก็ทางพิธีกรอยากจะถามนะครับว่าอยากให้ในเมื่อชั้น 11เนี่ยเราได้มีการเรียนคาบการงานใช่ไหมครับก็อยากจะให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมถึง unmet need ของ target group นิดนึงครับผม ก็คือ unmet need ของ target group ก็คือผู้ใช้เนี่ยบางครั้งก็จะมีความต้องการที่ผู้ใช้รู้อยู่แล้วว่าต้องการอะไรใช่ไหมครับแต่มันก็จะมีแบบความต้องการบางอย่างที่ขนาดผู้ใช้ก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการนะครับซึ่งไอ้บอร์ดเกม RPG เนี่ยก็จะตอบโจทย์อยู่ประมาณนึงครับผู้ใช้อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองอยากเล่นเกม RPG ไปด้วยพร้อมกับการเรียนภาษาจีนอะไรประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ขอบคุณสำหรับคำตอบมากๆเลยนะครับ ขอส่งต่อให้คณะกรรมการครับผม โอเคครับก็อันดับแรกขอชื่นชมเนาะถือว่าเป็นโครงงานที่น่าจะตอบโจทย์ตัวสกิลแล้วก็ทักษะที่เราน่าจะต้องใช้ในอนาคตสำหรับภาษาจีนที่น่าจะเข้ามามีบทบาทในสังคมไทย แล้วก็บริบทโลกมากๆนะครับชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผลักดันให้บอร์ดเกมสามารถทำได้จริง แล้วก็ผลิตขึ้นมาจริงๆเนาะหลายๆคนน่าจะได้ใช้ประโยชน์ในการเล่นแล้วก็ฝึกภาษาจีนไปด้วยนะครับทีนี้มาในส่วนคำถามเนี่ยสนใจในเรื่องของการเรียนภาษาจีนเนาะซึ่งเท่าที่ฟังเนี่ย เรามีประเด็นทั้งเรื่องของความสุขในการเรียนคือมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาจีนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ดูเป็นปัญหาใหญ่ก็คือการก้าวข้ามความยากของการเรียนภาษาจีนคำถามก็คือแล้วบอร์ดเกมเราจะมาช่วยบาลานซ์หรือรักษาสมดุลนี้อย่างไรอะครับเพราะว่า
ทุกคนที่ชอบเรียนจีนอาจจะไม่สามารถก้าวข้ามความยากของภาษาจีนไปได้อย่างเงี้ยครับบอร์ดเกมเราตอบโจทย์สิ่งนี้มากน้อยแค่ไหน ก็บอร์ดเกมเราอยากให้เป็นเหมือนตัวช่วยให้อย่างที่คุณครูแนะนำมาว่าให้นักเรียนใช้ภาษาจีนในชีวิตประจำวันมากขึ้นใช่ไหมคะบอร์ดเกมเราก็เป็นเหมือนตัวช่วยที่จะเสริมตรงนั้นด้วยแล้วหนูก็อยากให้บอร์ดเกมเราเนี่ยเป็นตัวช่วยให้ผู้คนมาเล่นแล้วก็เอนจอยไปกับภาษาจีนมากขึ้นมากกว่าการแค่แบบเรียนทำข้อสอบอย่างเดียวหรือว่าเรียนแบบแต่ตัวจีนล้วนๆก็อยากจะเพิ่มความสนุกมันอาจจะไม่ได้ไปด้านก้าวข้ามขนาดนั้น แต่ว่าเป็นเหมือนส่งเสริมให้ผู้คนเนี่ยเพลิดเพลินไปกับการเรียนมากขึ้นค่ะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่ามันจะช่วยเป็น motivation ได้ดีนะครับ แทนที่เราแบบจะจำคำศัพท์เพื่อเอาไปสอบอย่างเดียวอันนี้คือจำคำศัพท์เพื่อแบบจะแข่งเล่นเกมกับเพื่อนเพื่อจะชนะมันก็เป็น motivation อีกแบบหนึ่งครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ ก็ตั้งจบไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่มนี้ขอเสียงตบมือให้กลุ่มนี้อีกทีได้ไหมครับผมก็ตั้งแต่เช้ามานี้มีการนำเสนอไปแล้วประมาณรวมแล้วประมาณ13กลุ่มครับอินทัศน์นี่มีกลุ่มไหนที่แบบชอบเป็นพิเศษไหมครับ ก็บอกเลยนะครับว่าจริงๆเราชอบทุกกลุ่มเลยครับผมเพราะว่าทุกคนนี่ก็นำเสนอดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจแล้วก็มีเอกลักษณ์สะท้อนถึงความชอบความสนใจได้มากๆเลยครับของนักเรียนที่มีความหลากหลายค่อนข้างมากเลยครับผม ใช่ครับประเด็นหลายอย่างนะครับก็เชื่อมโยงกับ SDG หมดเลยก็คือ ใช่ SDG ครั ก็ บ คือเกี่ยวกับการพัฒนาสังคมของ ใช่ค เรา รับผม ใช่ไหมครับ เพื่อ ก็ อย่างยั่งยืนค อ รับ ย่าง ผม ยั่งยืนด้วยใช่ นอกจากนี้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ยังคงจะมีการนำเสนอ PBL อยู่นะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านก็สามารถเข้าดูผ่านไลฟ์ YouTube ได้เช่นเดิมทางช่องทางเดิมเลยนะครับผม อินทัศน์ครับ ครับ ผมมีอะไรจะเล่า ครับผม คือเมื่อวันพุธที่แล้วอ่ะผมเหมือนผมเปิดโทรศัพท์ใช่ไหม ใช่ครับ แล้วคือผมขนลุกเลย เฮ้ยทำไมอะ ใบงานค้าง เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย น่ากลัวมาก น่ากลัวมากฝันร้ายทุกคนจริงๆ คือ ผมว่าทุกคนน่าจะเคยมีปัญหาเรื่องนี้ครับ เรื่องงานค้างนี่ ใช่ครับ ถือว่าเป็นปัญหา ติดศูนย์ ที่ รอมผ โหขนลุกเลยขนลุกนี่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรครับ ใช่ แต่ ครับ กลุ่มนี้เขามีโซลูชันสำหรับปัญหานั้นครับ ก็ขอเสียงตบมือครับ ไอรีนยูจีและใบบัวครับผม ก็สวัสดีนะคะ ทุกคนเนี่ยเคยมีปัญหาเกี่ยวกับงานค้างกันบ้างไหมคะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบสมมุติเรากำลังพักอยู่แล้วทีเนี้ยแบบเพื่อนชวนเราลง rank ชวนเราเล่นเกมอะไรเงี้ยค่ะ เราก็คือแบบต้องจำใจตอบปฏิเสธไปค่ะ เพราะว่าเรามีงานค้างกองเท่าภูเขาอยู่ตรงหน้าค่ะ ทีเนี้ยพวกเรา3คนค่ะ ก็ได้เห็นถึงปัญหานี้ค่ะทำให้ออกมาเป็น โครงงานประดิษฐ์ตารางจัดการงานค้างสำหรับแก้ไขปัญหางานค้างค่ะ สวัสดีค่ะ หนูลินลิต้าค่ะตุลยวัฒน์อยู่จีนค่ะ สวัสดีค่ะ หนูยานวลตานเหียนมาซาใบบัวชั้น7/1ค่ะ แล้วก็คุณครูที่ปรึกษาของเราคุณครูพงศ์ครูวีรพงศ์กาอินตาค่ะ ค่ะ นอกจากเหตุการณ์ที่เราได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ พวกเรา3คนยังมีประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับงานค้างด้วยค่ะ โดยในช่วงป .4 ถึงป .6 นะคะ ก็จะมีระบบที่เรียกว่ากระดานงานค้างค่ะ ซึ่งพวกเรา3คนเนี่ยก็เป็นคนที่มีตัวเลขในกระดานค่อนข้างเยอะค่ะ พอเราได้มีโอกาสเข้ามาทำ PBL นะคะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราเลือกปัญหาเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจปัญหาได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองในอนาคตด้วยค่ะ โดยหลังจากที่เราเนี่ยได้เลือกปัญหาแล้วนะคะ เราก็ได้มีการไปเก็บข้อมูลค่ะ โดยเราเก็บข้อมูลทั้งหมด2วิธีค่ะ อย่างแรกก็คือเป็นการสัมภาษณ์ค่ะ โดยเราไปสัมภาษณ์ตั้งแต่ประถมต้นหรือว่าป .3 ไปจนถึงมัธยมปลายค่ะชั้นละ 2-3 คนค่ะ จากการสัมภาษณ์เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าสาเหตุของปัญหาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของปริมาณงานค่ะ ที่มันค่อนข้างเยอะทำให้ทำไม่ทันค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของแบบขาดแรงจูงใจค่ะทำให้รู้สึกขี้เกียจรู้สึกไม่อยากทำค่ะ แล้วก็จะมีปัญหาอื่นๆ เช่น การลาป่วยหรือว่าติดธุระค่ะ ต่อมาแบบที่2ที่เราใช้ในการเก็บข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Google Form ค่ะ โดยมีผู้ตอบแบบสอบถามของเรากับเราทั้งหมด62ชุดค่ะ ซึ่งคนที่ตอบส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงวัย 12-18 ปี ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องงานค้างค่ะ โดยสาเหตุหลักๆ เนี่ยก็จะคล้ายๆกับการสัมภาษณ์เลยค่ะ ก็คือจะมีเรื่องของปริมาณงานขาดแรงจูงใจติดธุระแล้วก็จะมีจัดการเวลาเองไม่ได้ค่ะ วิชาส่วนใหญ่ที่จะค้างกันเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยกับคณิตศาสตร์ค่ะ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยพวกเรา3คนเนี่ยก็ได้ทำการเสนอไอเดียวิธีจัดการงานค้างไปคร่าวๆค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกเป็นการลิสต์งานค้างเพื่อจัดลำดับว่าแบบอันไหนสำคัญน้อยกว่าค่ะ แต่ว่าวิธีที่เลือกเนี่ยก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหางานค้างได้100%ค่ะ โดยสาเหตุมาจากการขาดแรงจูงใจหลักๆเลยค่ะ เพราะว่าถึงว่าแบบเราจะมีวิธีที่ดีขนาดไหนอะแต่ว่าพอเราขาดแรงจูงใจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่อยากทำงานค้างอยู่ดีค่ะ แล้วก็งานก็จะไม่เดินค่ะ แล้วก็จากการเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็พบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยได้ใช้เวลาในการเคลียร์งานค้างประมาณ2-3 ชั่วโมงค่ะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Pain and Gain ค่ะ Pain ก็คือการจัดการเวลาไม่ได้ขาดแรงจูงใจไม่สามารถจัดการงานด้วยตัวเองได้ แล้วก็ Gain ก็คืองานค้างเสร็จไม่มีงานค้างแล้วก็มีเวลาพักผ่อนค่ะทำให้เกิดเป็น DeFi ก็คือคนช่วง 12-18 ปีมีปัญหางานค้างสะสมจากความขี้เกียจการจัดการเวลาและความต้องการทำงานค้างให้เสร็จค่ะ จากนั้นเราก็ได้สร้างเป็น IDA 15 วิธีค่ะ โดยเราได้เลือกวิธีที่คิดว่าเหมาะสมที่สุดมีประโยชน์สูงแล้วก็ทำง่ายที่สุดก็คือการเขียนตารางเวลาชีวิตของตัวเองค่ะ เพราะว่ามันสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายของเรารวมถึงตารางเนี่ยมันใช้งานง่าย แล้วก็สร้างวินัยทำให้เราเห็นแผนในระยะยาวถึง1 เดือนได้ค่ะ เราก็เลยเกิดมาเป็น Prototype 1.0 ค่ะ Prototype 1.0 ของเรามันจะหน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็เราได้สร้าง Reward หรือก็คือการสร้างแรงจูงใจว่าถ้าสมมุติทำงานค้างเสร็จเราจะได้รางวัลอะไรให้ตัวเองค่ะ รวมถึงมีแพลนแล้วก็ลิสต์งานสำคัญที่จะต้องทำด้วยค่ะ ต่อมาเราก็ได้นำข้อดีข้อเสียมาปรับปรุงกลายเป็น Prototype 2.0 ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เราจะเปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าทำให้เห็นหลาย ๆ อย่างได้มากขึ้น แล้วก็มีภาพรวมได้เยอะกว่าค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นปฏิทินที่จากตอนแรกมี6 ช่องก็จะเปลี่ยนเป็น7 ช่องแล้วก็มีจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นลิสต์ของการจัดลำดับความสำคัญของงานค่ะ แล้วก็ลิสต์งานที่ต้องทำค่ะ โดยเราจะแบ่งความสำคัญของงานเป็น A B C ค่ะ ซึ่งก็คือ A B C A คือสำคัญมาก แล้วก็เร่งด่วนเป็นงานค้าง B คือส่งภายใน 1-3 วัน C คือส่งภายในสัปดาห์นี้ D คือส่งสัปดาห์หน้า แล้วก็ E คือสัปดาห์ถัด ๆ ไปค่ะ ต่อมาก็เป็นแถบความรู้สึกก็คือความพร้อมในการทำงานว่าการประเมินตัวเองว่าเรามีประสิทธิภาพในการทำงานมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจากอันแรกก็คือมีเรื่องของรางวัลที่เอามาจาก Prototype 1.0 ด้วยค่ะ ฟีดแบ็กจากการสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมายหลังจากที่เขาได้ใช้ตารางก็คือดีใช้งานได้จริงคิดว่าน่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ แล้วก็เห็นแผนล่วงหน้าทั้งเดือน แต่ว่าบางทีอาจจะลืมเขียนหรือว่าลืมทำไปบ้างค่ะ ประเมินการทำงานก็คิดว่าเต็ม10ให้8ค่ะ เพราะว่าช่วงแรกเรามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แล้วก็ทะเลาะกันในกลุ่มบ่อยมากรวมถึงงานที่ทำมันไม่สอดคล้องกับปริมาณของแต่ละคนค่ะ แล้วก็หลังๆเราก็ค่อยๆปรับความเข้าใจกัน แล้วก็เห็นว่างานสำคัญกว่าเรื่องส่วนตัวค่ะ หนูให้8เหมือนกันค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ได้มีการแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันค่ะ หลังจากนั้นก็แบบยังไม่สามารถจัดระบบงานได้อย่างเรียบร้อยค่ะทำให้แบบงานค่อนข้างเสร็จล่าช้าอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยพอเราแบบเริ่มคุ้นชินกับระบบการทำงานแล้วเราก็สามารถผ่านมาได้ค่ะ ทักษะที่ได้จากการทำงานก็คือการทำ Google Form การสรุปผลแล้วก็การสัมภาษณ์ค่ะ สรุปผลการทำงานก็คือคิดว่าเราประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาค่ะ เพราะว่ากระบวนการทำงานสามารถทำได้ครบถ้วนค่ะ ส่วนตัวความรู้สึกเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปค่ะว่าช่วงแรกๆเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไรค่ะแบบในเรื่องของงานหรือว่าความรู้สึกส่วนตัวอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะเราก็แบบสามารถปรับความเข้าใจกันได้อาจจะแบบมีผ่านครูเล็กน้อยด้วยค่ะ แล้วก็ความรู้สึกต่องานเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันค่อนข้างท้าทายค่ะด้วยความที่แบบเพิ่งขึ้นมาทำงานนี้ครั้งแรกค่ะ เหมือนกับที่ Eugene พูดเลยค่ะว่าช่วงแรกเราติดปัญหาเราก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่มีไฟในการทำงาน แต่ว่าพอเราเห็นถึงความสำคัญของงานมากยิ่งขึ้นเราก็ช่วยกันแล้วก็มีความสามัคคีทำให้งานสำเร็จในที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้เราก็อยากจะขอบคุณครูที่ปรึกษาค่ะที่ได้ให้คำปรึกษากับเราตั้งแต่เริ่มกระบวนการจนถึงจบกระบวนการ PBL ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะที่ได้ให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์แล้วก็ตอบแบบสอบถาม Google Form ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไอรีนยูจีและใบบัวครับขอเสียงตบมืออีกครั้งครับก็ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถึงจะเป็นการนำเสนอครั้งแรกแต่ว่าน้องๆก็พูดด้วยความมั่นใจมากๆเลยนะครับผมก่อนอื่นก็อยากจะขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่าการทำ PBL ครั้งแรกนำเสนอครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็พูดตรงๆก็คือแบบตื่นเต้นมากค่ะ ก่อนนำเสนอเมื่อกี้ก็คือแบบตัวสั่นค่ะไม่ไหวประมาณนั้นค่ะ ถึงจะตื่นเต้นแต่ว่าก็สามารถนำเสนอได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับผมก็ต่อไปขอเชิญคณะกรรมการครับผม ค่ะ ก็คำถามของคณะกรรมการนะคะ ก็คือครูอยากจะถามว่า ถ้าสมมุติว่าเราขยายกลุ่มเป้าหมายของเราอะนะคะ ให้เป็นพี่มปลาย คิดว่ามีจุดที่เราจะต้องพัฒนาหรือว่ามีจุดเด่นยังไงที่จะเพิ่มเติมให้กับพี่ชั้นมปลายบ้างคะ ในส่วนของตารางที่เราออกแบบไว้ค่ะ ก็คืออาจจะแบบจากตอนแรกที่คิดว่าเป็นกระดาษ แล้วก็ส่วนของลิสต์งานก็จะทำเป็น Post-it ที่จะสามารถฉีกแล้วก็เพิ่มงานได้เรื่อยๆ แต่ว่าถ้าสมมติทำให้มันสอดคล้องกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นก็อาจจะทำเป็น PDF ให้โหลดไฟล์ไปเขียนใน iPad ได้เลย มันจะได้พกไปได้ทุกที่ค่ะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ ขอเสียงตบมือให้น้องอีกทีได้ไหมครับผม ก็ก่อนจะไปถึงกลุ่มสุดท้ายในเช้าวันนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าแต่ละกลุ่มที่ผ่านมานี่สุดยอดทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับ ทุกกลุ่มได้สาระความรู้ดีๆหมดเลยนะครับ ไม่เสียเวลาเลยที่เข้ามานั่งฟังกันนะครับ ใช่แล้วครับผมได้ความรู้แล้วก็กระบวนการต่างๆ ไปเยอะเลยทีเดียว ใช่ ก็ตอนนี้เราเดินมาทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะปิดไลฟ์แล้วก็พักกินข้าวกันทุกคนนะครับ ก็ผมเป็นคนในครอบครัวจีนใช่ไหมครับ คืออย่างหนึ่งอ่ะสิ่งที่ผมเจอคือวันรวมญาติ มันยังไงครับ ใช่ผมว่าบางคนเขาก็มีปัญหาเหมือนกันครับ ในการที่จะว่าต้องคุยกับผู้สูงอายุใช่ไหมครับ เพราะว่าความเข้าใจหรือ mindset ของคนน่ะมันเกิดในคนละ generation แล้วมันแตกต่างกัน แล้วก็หมู่กลุ่มนี้นะครับ เขาได้หาทางออกของ ปัญหา generation gap นะครับ มารับชมได้เลยครับผม ดินสอ มิ้นท์และก็พลอยครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครนินทร์สุวรรณเรืองศรีมาจากชั้น8/2ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัชยาชัยนุวัฒน์ชื่อเล่นชื่อมิ้นท์มาจากชั้น8/2ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลามิตานามสกุลคนเสนีชื่อเล่นชื่อพลอยมาจากชั้น8/1ค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงาน PBL ของพวกเราครับ โดยโครงงาน PBL ของพวกเรามีครูที่ปรึกษาคือคุณครูกุลสตรีใจดีหรือคุณครูนิงนั่นเองครับโดยชื่อโครงงานของพวกเราคือโครงงานประดิษฐ์บอร์ดเกมเพื่อลดปัญหาช่องว่างระหว่างวัยครับซึ่งปัญหาช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เกิดได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตาม และเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันตลอดเวลาเลยครับเราจึงเลือกปัญหานี้เพื่อนำมาแก้ปัญหานั่นเองครับโดยกลุ่มเป้าหมายของพวกเราคือคนทุกช่วงวัยและ SCG ที่เกี่ยวข้องได้แก่ SCG หมายเลข3และ SCG หมายเลข11ซึ่งถ้าถามว่ามันเกี่ยวข้องกับ PBL ของพวกเราอย่างไรนั่นก็เพราะว่าโครงงานของพวกเราเนี่ยจะทำให้เกิดการคุยแล้วก็เกิดการสื่อสารที่ดีขึ้นซึ่งมันส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีและเมืองและชุมชนที่ยั่งยืนนั่นเองครับโดยวัตถุประสงค์ในการทำ PBL ของพวกเราครั้งนี้ก็คือเราต้องการที่จะสร้างพื้นที่บางอย่างที่ทำให้ทุกคนได้มาบอกเล่าและรับฟังความคิดเห็นของคนต่างเจนกันนั่นเองครับ โดยพวกเราก็เลยได้ไปทำการหาเกณฑ์ที่จะใช้ในการแบ่งช่วงวัยมานะคะ โดยพวกเราเลือกเกณฑ์จาก McCrindle Research หรือว่าบริษัทวิจัยแนวโน้มสังคมที่เป็นผู้เริ่ม Gen Alpha โดยจากตัวเกณฑ์ก็จะแบ่งไว้เป็น 5 ช่วงวัยหลักๆ ด้วยกัน ช่วงวัยแรกก็คือ Baby Boomer ซึ่งก็จะเกิดระหว่างปี 1946 ถึง 1964 Gen X ก็จะเกิดระหว่างปี 1965 ถึง 1979 Gen Y ก็จะเกิดระหว่างปี 1980 ถึง 1994 Gen Z ก็จะเกิดตั้งแต่ปี 1995 ถึง 2009 เลยทำให้เกิดมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีค่ะ สุดท้ายก็คือเจนของพวกเราหรือว่า Gen Alpha ก็จะเกิดตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2024 ค่ะ ต่อมาเราก็ได้เก็บข้อมูลจากคนในแต่ละเจนนะคะ โดยที่เราใช้เครื่องมือด้วยกัน2เครื่องมือค่ะ เครื่องมือแรกจะเป็น Google Form หรือว่าแบบสอบถามค่ะ ซึ่งเราใช้ในการสอบถามข้อมูลเบื้องต้น เช่น ที่มาของปัญหาหรือว่าสาเหตุของปัญหาค่ะ แบบที่2ก็จะเป็นแบบสัมภาษณ์ที่เราสัมภาษณ์ Gen X ถึง Gen Alpha ค่ะ โดยเราจะสัมภาษณ์ข้อมูลที่ลึกกว่าเดิมอย่างเช่น มุมมองของแต่ละเจนแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาที่หลากหลายขึ้นค่ะ ต่อมาเราก็ได้เป็น Pain and Gain นะคะ Pain คือ 1. เกิดการเข้าใจผิดด้านการสื่อสาร 2. ค่านิยมหรือทัศนคติไม่ตรงกัน แล้วก็ 3. เสียความสัมพันธ์หรือว่าห่างเหินกันค่ะ ส่วนเกณฑ์ก็คือ 1. ต้องการพื้นที่ที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็มุมมองของคนในแต่ละเจนแล้วก็ต้องการเข้าใจความแตกต่างกันค่ะ แล้วก็เลยได้ออกมาเป็น Define นะคะ Define ของเราก็คือ คนต่างวัยมักสื่อสารกันไม่เข้าใจเพราะมีมุมมองที่แตกต่างกัน จึงต้องการวิธีหรือเครื่องมือบางอย่างที่ช่วยลดความเข้าใจผิด แล้วก็เปิดโอกาสให้ได้เข้าใจมุมมองของกันและกันมากขึ้นค่ะ Ideate ของเราก็มีหลายอย่างนะคะ แต่ว่าเราสรุปมาเป็น3อย่างหลักๆค่ะ
แบบแรกก็คือบอร์ดเกมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แบบที่ 2 ก็คือเวิร์กช็อปที่เราจะสลับบทบาทคนต่างวัยค่ะ แล้วก็แบบที่ 3 จะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราจะลงคอนเทนต์เกี่ยวกับ Generation Gap ค่ะ แต่ว่าจากทั้ง 3 วิธีนี้เราก็เลือกวิธีแรก เพราะว่าเป็นวิธีที่จากการที่เราได้ไปออกบูธมาเนี่ย คนส่วนใหญ่มีมุมมองว่าบอร์ดเกมเป็นวิธีที่เข้าหาได้ง่ายค่ะ พวกเราก็เลยได้สรุปออกมาเป็นบอร์ดเกมที่ชื่อว่า Bridge the Gap นะคะ โดยที่จะมีผู้เล่นอยู่ที่ 4-6 คน แล้วก็ตัวเกมจะเป็นเส้นทางที่เกิดจากช่องที่เรียงต่อกันค่ะ โดยผู้เล่นแต่ละคนก็จะได้รับหมากของตัวเอง จากนั้นก็จะต้องผลัดกันทอยลูกเต๋าแล้วก็เดินหมากค่ะ เมื่อเดินไปลงที่ช่องไหนก็จะต้องทำภารกิจหรือว่าเลือกการ์ดของช่องนั้นๆ จากนั้นก็จะต้องทำตามเงื่อนไขบนการ์ดค่ะ แล้วก็เมื่อถึงช่วงที่เป็นช่องที่ขาดหรือว่าพวกเราจะเรียกว่าสะพานที่ขาดก็คือจะต้องใช้เหรียญที่ได้เป็นรางวัลจากการเล่นเกม มาซื้อไอเทมให้ถูกแล้วก็ข้ามสะพานไป ต่อไปผู้ชนะก็คือจะเป็นคนแรกที่ไปถึงช่องสุดท้ายนั่นเองค่ะ โดยตัวช่องก็จะมีอยู่7ประเภทกัน อันแรกก็คือจะเป็นช่องที่ขาด ซึ่งก็จะต้องใช้การ์ดสถานการณ์แล้วก็ทำตามเงื่อนไขของการ์ดค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นช่องพิเศษ ซึ่งจะให้ได้ทั้ง benefit ที่ดีแล้วก็ไม่ดี ต่อไปก็จะเป็นเกม 5 ประเภท ประเภทแรกจะเป็น mind match หรือว่าเกมทายใจ identity spy ก็คือจะเป็นเกมหาตัว spy step and skip ก็คือจะต้องเรียงลำดับคำตอบให้ถูก แต่ว่าจะมีคนโกงที่คอยขัดขวางค่ะ pass the bomb ก็คือจะเป็นเกมใบ้คำแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆจนหมดเวลา สุดท้าย fact or flex ก็คือจะต้องตอบจำนวนคำตอบที่คิดว่าตอบได้ให้ได้เยอะที่สุดค่ะ ต่อไปจะเป็นตัว business model ของเรานะคะ ด้วยความที่ปัญหาของเราเนี่ย มันเกิดจากการที่ว่าคนในแต่ละเจนเนี่ยสื่อสารกันไม่เข้าใจหรือว่ามีมุมมองที่ต่างกัน แล้วก็เลยสร้างสินค้าขึ้นมาก็คือเป็นบอร์ดเกมค่ะ โดยบอร์ดเกมนี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คือเป็นบอร์ดเกมที่เน้นการสื่อสารทำให้ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เล่นได้ทุกวัยค่ะ โดยที่เราจะขายก็คืออาจจะขายผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียหรือว่าร้านค้าต่างๆค่ะ จากการที่เราไปเทสโปรโตไทป์เรามานะคะ ก็มีข้อดีก็คือเกมมีความหลากหลาย สนุกน่าสนใจ แล้วก็ตรงกับปัญหาที่เราเลือกมาค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะใช้เวลานานขึ้นไป วิธีเล่นยังไม่ชัดเจน แล้วก็บางโจทย์เนี่ยยากไปค่ะ จากการทำงานครั้งนี้พวกเราก็เลยสรุปได้ว่าสิ่งที่พวกเราทำได้ดีแล้วก็คือการหาแล้วก็เก็บข้อมูลได้ละเอียดทำให้เข้าใจปัญหาแล้วก็สามารถออกแบบโปรโตไทป์ได้น่าสนใจและเชื่อมโยงกับปัญหาค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ยังต้องปรับปรุงก็คือพวกเรายังแบ่งงานกันได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็จัดการเวลาได้ไม่ดีในบางครั้งทั้งเรื่องของการทำงานแล้วก็ตัวบอร์ดเกมค่ะ โดยสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการทำ PBL ในครั้งนี้ก็คือ ในการทำงานกลุ่มเนี่ยการแบ่งหน้าที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และเรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเทียบข้อมูลจากหลายๆแหล่งเพื่อที่ให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดครับและเรายังได้รู้ถึงมุมมองของแต่ละช่วงวัยอีกด้วยครับ สำหรับตัวหนูเองประเมินว่าชิ้นงานของพวกเรามีความหลากหลาย แล้วก็มีความน่าสนใจค่ะ ส่วนเพื่อนในกลุ่มก็มีส่วนร่วมแล้วก็ให้ความร่วมมือ ส่วนตัวเองก็คิดว่ามีส่วนร่วมในหลาย ๆ ส่วน แต่ว่าบางทีก็ยังจัดการเวลาได้ไม่ดีค่ะ ส่วนของหนูคิดว่าชิ้นงานของเราเนี่ยออกมาได้น่าสนใจ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับปัญหาที่เราเลือกเลยค่ะ ส่วนเพื่อนก็ช่วยงานได้เยอะ แล้วก็แบ่งงานได้ชัดเจนค่ะ ส่วนของตัวเองก็อาจจะยังไม่ได้ช่วยงานเยอะขนาดนั้น แต่ว่าในส่วนที่ได้ทำก็ทำเต็มที่ค่ะ สำหรับผมมองว่าชิ้นงานเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็แปลกใหม่มากๆครับในด้านของเพื่อนเนี่ยมองว่าเพื่อนๆเนี่ยทุกคนในกลุ่มเนี่ยก็คอยช่วยเหลือกันแล้วก็มีส่วนร่วมอย่างมากครับส่วนในด้านของผมเนี่ยบางครั้งยังรู้สึกว่ายังไม่สามารถจัดการเวลาได้ดีมากพอครับ สำหรับความรู้สึกก่อนหนูของเริ่มทำงานก็คือรู้สึกว่าปัญหานี้ค่อนข้างยากเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่กว้าง แล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายค่ะ แต่ว่าตอนหลังก็คือค่อนข้างเหนื่อย แต่ว่าก็สบายใจที่พวกเราทำออกมาได้ทันค่ะ ของหนูก็ตอนแรกก็ไม่ได้อยากทำ PBL ขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบสโกปค่อนข้างใหญ่ แล้วก็แบบต้องทำนอกเวลา แต่ว่าพอหลังทำก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนื่อยขนาดนั้น สำหรับผมเนี่ยนะครับก่อนทำก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเฉยๆกับการทำ PBL ในครั้งนี้ครับแต่ว่าพอหลังทำแล้วเนี่ยก็เหนื่อยมากๆเลยครับและเรายังขอบคุณนะคะคนที่ปรึกษาของเราหรือว่าครูนิงที่เขาให้คำแนะนำกับเราในการทำ PBL ครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณคนที่มาทำแบบสัมภาษณ์แล้วก็คอยให้เราได้สอบถามนะครับที่ทำให้เราได้เข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริง แล้วก็เจอจุดที่ยังต้องแก้ไขนั่นเองครับสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงตบมือให้พลอยมินและก็ดินสอนะครับผม
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอ PBL กลุ่มสุดท้ายนะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันไปพี่ขออยากสัมภาษณ์น้องกันหน่อย ว่าน้องจะต่อยอดงานนี้อย่างไรบ้างครับ คือเรามองว่าตัวเกมอันเนี้ยครับมันยังไปได้ไกลกว่านี้มากๆ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเกมเนี้ยครับจริงๆมันจะลักษณะค่อนข้างที่จะคล้ายๆ กับการนำเกมเล็กๆหลายๆเกมเนี่ยมาผสมกันมากกว่า แล้วก็เรามองว่าเราอาจจะยังต้องปรับปรุงเล็กน้อยในเรื่องของช่วงเวลาในการเล่น เพราะว่าในการเล่น1รอบเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะ แล้วก็ถ้าในอนาคตมีโอกาสพวกเราก็อาจจะลองทำที่เป็นแบบออนไลน์ด้วย เพราะว่าถ้าเป็นออนไลน์มันจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าแบบที่เป็นแบบจับต้องได้ค่ะ ครับผมขอบคุณมากนะครับ เชิญคุณครูสัมภาษณ์ถามน้องได้เลยครับ โอเคครับก็เท่าที่ดูจากชื่อโครงงานถือว่าเป็นโครงงานที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาจริงๆทั้งกับการทำงานทั้งกับการอยู่กับครอบครัวงั้นเมื่อใดก็ตามที่เราเกิดช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยคิดว่าคอนฟลิกต์หลายๆอย่างมันจะตามมางั้นถ้าโครงงานนี้สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เนี่ยคิดว่าหลายๆอย่างในสังคมน่าจะพัฒนาได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยครับทีเนี้ยอาจจะมีประเด็นที่สนใจอยู่สัก2ข้อแล้วกันนะครับข้อที่1เนี่ยสนใจเรื่องบอร์ดเกมว่าทำไมกลุ่มเราจึงตัดสินใจใช้เครื่องมือบอร์ดเกมในการเป็นเครื่องมือในการเชื่อมความสัมพันธ์ของคนหลายๆกลุ่มเข้าด้วยกันเพราะว่าเข้าใจว่าคนแต่ละเจนเนี่ยน่าจะมีชุดประสบการณ์ที่ต่างกันไม่ใช่ทุกเจนที่อาจจะสนุกกับบอร์ดเกมได้เนาะอันนี้คือคำถามที่1นะครับแล้วก็อีกสัก1คำถามครับอยากให้ลองยกตัวอย่างโจทย์หรือว่ากิจกรรมที่คิดว่าน่าจะเป็นโจทย์ที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการลดช่องว่างทางช่วงวัยได้อะครับ ก็หนูขอตอบคำถามแรกก่อนนะคะ ก็คือคิดว่าเครื่องมือบอร์ดเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่เหมือนแบบด้วยความที่มันเป็นเกมมันก็จะมีความสนุก แล้วก็การที่มันเป็นเรื่อง Gen Gap ก็อย่างที่พูดไปมันเหมือนมีการเข้าใจผิดกันระหว่างแบบมุมมองหรือว่าทัศนคติต่างๆทำให้คิดว่าการเล่นบอร์ดเกมเนี่ยด้วยความที่มันมีความสนุกมันก็ทำให้ได้สื่อสารในประเด็นนี้อย่างแบบว่าแบบโอเพ่นเหมือนแบบเปิดแล้วก็ไม่ได้มีความอึดอัดอะไร แล้วก็สำหรับคำถามข้อที่2ก็คือพวกเราจะมีเกมอันหนึ่งก็คือมันจะเป็นเกมที่ชื่อว่า Mind Match ก็คือจะให้ทายใจของผู้เล่นคนก่อนหน้า ซึ่งเราก็จะยกตัวอย่างสถานการณ์มาให้ เช่น แบบว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวคิดว่าผู้เล่นคนก่อนหน้าเขาจะเลือกอะไร เกมเนี้ยมันก็จะทำให้เราได้ลองคิดแทนเขาเอาใจเขาไปใส่ใจเรา แล้วก็คิดว่ามันน่าจะช่วยในการสื่อสารในการที่เรากล้าพูดมุมมองของเรามากขึ้นค่ะ โอเคครับถือว่าเป็นคำตอบที่ดีแล้วก็เห็นภาพของบอร์ดเกมชัดเจนครับขอบคุณครับ ขอเสียงตบมืออีกครั้งครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ PBL Oral Presentation นะครับในช่วงเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปนะครับ เราจะยังมีในช่วงบ่ายนะครับ หลังบ่าย3:30นะครับ ผู้ปกครองท่านใดที่ดูอยู่บ่ายโมงครึ่งนะครับ ขออภัย ผู้ปกครองท่านใดที่รับชมอยู่ก็สามารถไปรับประทานอาหารก่อนแล้วค่อยกลับมารับชมต่อได้นะครับ หรือว่าใครจะมาห้องประชุมเพลินก็สามารถมารับชมสดๆได้เลยนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ในวันศุกร์ของเรามีอะไรครับผมเต้น ในวันศุกร์ของเรานะครับก็จะมีการจัดแสดงบูธ PBL นะครับของทุกๆคนนะครับที่ทำมาของแต่ละกลุ่มเลย ก็คือวันศุกร์นี้ก็จะเป็นการเปิดให้ผู้ปกครองสามารถเข้ามาชมสาระความรู้ แล้วก็มาร่วมสนุกกับงาน PBL ของเด็กๆทุกคนได้นะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้หรือว่าที่อยู่ในห้องนี้เข้าร่วมวันศุกร์นี้ด้วยครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ PBL Oral Presentation ในเช้าวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับทั้งผู้ชมแล้วก็ผู้นำเสนอขอเสียงตบมือให้ทุกคนด้วยครับ
วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ oral presentation โครงงาน PBL ในเทอมฉันทาวิทยาอีกครั้งนะคะ ในช่วงบ่ายของวันที่ 2 นะคะ ซึ่งตลอดทั้ง 3 วันเนี้ยทุกท่านนะคะได้รับฟังการนำเสนอโครงงานนะคะกว่า 70 โครงงานของเด็กๆด้วยกันนะคะ ซึ่งในวันศุกร์ที่ 19 กันยายนนี้นะคะ จะเป็นการออกบูธ PBL นะคะที่รวมตั้งแต่ชั้น 7 ถึงชั้น 11 เลยค่ะ ซึ่งในเทอมนี้นะคะ ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบไม่เหมือนกับทุกๆปีนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้ให้นักเรียนชั้น 9 และชั้น 11 นะคะ ได้ลงพื้นที่ชุมชนจริงๆนะคะ เพื่อที่จะศึกษาประสบการณ์ที่สัมผัสกับบรรยากาศวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสังคมค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่มีโครงงานที่น่าทึ่งมากและมาจากหลากหลายประเภทด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีสังคมและจิตวิทยานะคะ และยังจะมีการงานอาชีพ และเทคโนโลยีหรือจะเป็นกีฬาและสุขภาวะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีกรรมการที่เป็นแขกผู้มีเกียรติสำหรับเรานะคะ วันนี้ก็ได้แก่ครูหมุยค่ะจากภาควิชาคณิตนะคะ แล้วก็ครูปาล์มค่ะจากวิชาธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีกรรมการอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นคุณครูหวาหวาค่ะจากรายวิชาแนะแนวนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็บอกเลยว่ามีโครงงานที่น่าสนใจอีกโครงงานหนึ่งนะคะในรอบบ่าย ทุกท่านอาจจะเคยดูโดเรมอนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้โดเรมอนนะคะไม่ได้มีแค่ในการ์ตูน เพราะว่าเด็กโรงเรียนเพลินพัฒนานะคะ สามารถคิดโดเรมอนขึ้นมาให้กับทุกท่านในวันนี้แล้วค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เชิญรับชมเด็กชั้น 7 ของเรานะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่เด็กๆได้มาเริ่มนำ PBL ในวันนี้นะคะ ด้วยโครงงานที่มีชื่อว่าโครงงานออกแบบหุ่นยนต์ที่มีกระเป๋านะคะ ที่สามารถใส่รสชาติเพิ่มได้ เพื่อให้อาหารมีรสชาติที่ถูกปากทุกคนและก็อร่อยด้วยค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ วันนี้หิวจังเลยอ่ะ อ้าวทำไมเมื่อกลางวันไม่กินข้าวล่ะ อาหารโรงเรียนไม่ค่อยอร่อยอ่ะ จะว่าไปไอได้ออกแบบหุ่นยนต์ไว้แล้วนะ ลองฟังกันดูปะ ได้ เลยทำให้พวกเราได้ออกแบบเป็นโครงงานออกแบบหุ่นยนต์ที่มีกระเป๋าที่สามารถใส่รสชาติเพิ่มได้ครับผม แล้วก็ทำให้อาหารมีรสชาติที่ถูกปากต่อทุกคนครับผม สวัสดีครับ ชื่อธนภวิทย์อมาตย์วราใสครับผม ชื่อแดเนียลครับ สวัสดีครับ ชื่อณัฐนนท์กิติราชชวานชื่อปาดครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือพันปกรณ์ตั้งวินิชกุลหรือว่าพีคครับผม แต่ว่าวันนี้เขาป่วยครับผม ครูที่ปรึกษาของเราก็คือครูวัศวัฒน์ชาวปทุมหรือว่าครูยีนครับผม ที่มาก็คืออาหารโรงเรียนมีรสชาติที่ไม่ค่อยถูกปากต่อนักเรียนช่วงชั้นมัธยม แล้วก็ครูครับผม ซึ่งตรงกับ SDG ข้อ 2 ครับผม หรือว่าบรรลุความมั่นคงทางอาหาร และยกระดับโภชนาการครับผม และนี่ก็คือหลักฐานในการเก็บข้อมูลผ่าน Google Form ครับผม โดยที่เราได้เก็บข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนชั้น 7 ถึงชั้น 10 ครับ เราได้ข้อมูลมาว่าคนส่วนมากที่ทำก็จะให้ความสำคัญเรื่องรสชาติของอาหารครับ โดยที่เราได้ไปสัมภาษณ์คุณครูมุกครับ คุณครูมุกได้บอกว่าอาหารกล่องโรงเรียนไม่ค่อยสมดุลกัน บางทีข้าวก็เยอะ แล้วก็ได้ไก่แค่3 ถึง 4 ชิ้นเอง ส่วนทอนก็ได้บอกว่ารสชาติอาหารโรงเรียนก็พอใช้ได้ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยสมดุลครับ เราได้ไปสัมภาษณ์เซนได้บอกว่าอาหารบางวันของโรงเรียนก็อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง ส่วนวันที่ไม่อร่อยก็ไม่กินหรือไม่ก็นำผงชูรสมาครับ ซึ่งพวกเราได้เอาปัญหาเหล่านี้มาเป็นเพนอย่างเกณฑ์ดังนี้นะครับผม เพนก็คืออาหารไม่อร่อยครับผม ปริมาณอาหารไม่เพียงพอต่อทุกคน แล้วก็อาหารดูไม่น่ารับประทานครับผม ส่วนเกณฑ์ก็คืออาหารอร่อยครับผม ปริมาณอาหารเพียงพอต่อทุกคน แล้วก็อาหารดูน่ารับประทานมากขึ้นครับผมเลยทำให้เกิดเป็น define นี้ครับผม ผู้บริโภคต้องการอาหารที่มีรสชาติอร่อยสมดุลและหวังให้แก้ปัญหาเรื่องรสชาติได้อย่างเหมาะสมครับผม และนี่ก็คือไอเดียต่างๆ ที่พวกเราได้คิดขึ้นมานะครับผม เช่น มีกิจกรรมการปรุงรสชาติเองนำโภชนาการที่มีความเชี่ยวชาญมาในโรงเรียนครับผม แล้วก็ผงวิเศษมาครับผม ไม่ก็เป็นไมโครเวฟที่สามารถเปลี่ยนรสชาติได้ครับผม และนี่ก็คือตารางนะครับผมที่มีประโยชน์มากประโยชน์น้อย แล้วก็ทำได้ยากทำได้น้อยครับผม แต่สิ่งที่พวกเราเลือกนะครับ ก็เป็นหุ่นยนต์ที่เพิ่มรสชาติของอาหาร เพื่อให้เหมาะสมต่อความต้องการของผู้บริโภคครับผม เหตุผลก็คือ เป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือผู้ใช้งานครับผม สามารถปรับรสชาติได้อย่างสะดวกรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นครับผม
ผู้บริโภคต้องการปรับรสชาติได้อย่างตามใจตัวเองครับผมส่วนวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายความหลากหลายของรสชาติครับผม แล้วก็ความแม่นยำในการปรุงครับผม อันนี้ก็คือโปรโตไทป์1ของเรานะครับ โดยที่โปรโตไทป์1ของเราได้ออกแบบมาเป็นหุ่นยนต์ครับ เป็นหุ่นยนต์ที่มีอุปกรณ์ตรวจจับปริมาณของรสชาติ ภายนอกทำมาจากซิลิโคน โดยที่จะมีแขนในการหยิบจับเครื่องปรุง โดยที่เครื่องปรุงของเราก็จะเป็นหวาน เค็ม เปรี้ยว และเผ็ดครับ มีความสูง 15 เซนติเมตร ความกว้าง 10 เซนติเมตร และมีฐานชาร์จไร้สายด้วยครับ เราก็มีตัวแคปซูลมาให้เพื่อเก็บหุ่นยนต์หลังจากนำไปใช้เพิ่มรสชาติของอาหารเสร็จแล้วครับ โดยที่มันจะเปิดออกมาได้ มีฐานชาร์จไร้สายสูง 18 เซนติเมตร แล้วก็กว้าง 12 เซนติเมตรครับ แล้วก็มีประโยชน์ว่าผู้ใช้สามารถเลือกรสชาติได้สะดวกขึ้น แล้วก็นำไปต่อยอดในอนาคตได้ครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนสำรวจความคิดเห็นโปรโตไทป์1ครับ โดยที่ผู้ใช้ได้บอกมาว่ากังวลเรื่องการปรุงรสชาติผิดและอุบัติเหตุ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ สิ่งที่เราควรพัฒนาก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ AI แล้วก็ควรเพิ่มความชอบของผู้ใช้งานว่าสามารถปรับได้ครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนโปรโตไทป์ที่ 2 ครับ ซึ่งโปรโตไทป์2ของเรานะครับ ก็จะเป็นการพัฒนาเรื่อง AI แล้วก็ปรับความชอบของผู้ใช้งานนะครับผม ก็อย่างเช่น สามารถเขียนชื่อของผู้ใช้งานได้ครับผม หรือว่าปรับความชอบ เช่นอ่อนหรือเข้มของรสชาติต่างๆครับผม เช่น เผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็มครับผม สรุปผลการทำงานนะครับ ก็สำเร็จครับผม เพราะว่าโปรโตไทป์เราตรงไปตามกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็หัวข้อที่พวกเราได้ออกแบบเอาไว้นะครับผม ส่วนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในโครงงานนะครับผม ก็การจัดสรรเวลาในกลุ่ม แล้วก็การวางแผนการทำงานเป็นทีมครับผม ส่วนการประเมินการทำงานผมประเมินพวกเราประเมินชิ้นงานอยู่ที่3 เต็ม 5ครับผม เพราะว่าชิ้นงานเราอาจจะทำลวกๆครับผม ไม่ก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับผม ส่วนเพื่อนผมประเมินอยู่ที่3 เต็ม 5ครับผม เพราะว่าบางคนก็อู้งานครับผม ส่วนตัวเองผมประเมินอยู่ที่3 เต็ม 5เพราะว่าผมก็ขี้เกียจทำงานบ้างครับผม โดยที่ส่วนของผมให้เพื่อน3 เต็ม 5เหมือนกันครับ เพราะว่าสามารถช่วยกันทำงานจนเสร็จลุล่วงได้ ส่วนของตัวเองผมก็ให้3 เต็ม 5ครับ เพราะว่าทำงานช่วยเพื่อนทำงานได้ แต่ว่าก็บางครั้งก็ไปเล่นบ้างครับ ส่วนสิ่งที่อยากจะแก้ไขนะครับ ก็อยากจะแก้ไขการบริหารเวลาครับผม เพราะว่าบางคนก็ติดมผ3 ครั้งแล้วใช่ไหมครับปาด ครับ แล้วก็การส่งงานให้เร็วขึ้นครับผม เพราะว่ามีอยู่ตอนช่วงหนึ่งที่กำลังจะซ้อมนำเสนอ แต่ว่างานผมก็ยังไม่เสร็จครับผม ส่วนสิ่งที่อยากจะขอบคุณก็ขอบคุณครูยีนแล้วก็เพื่อนทุกคนครับผมที่ให้ความร่วมมือในการทำแบบสอบถาม แล้วก็แบบสัมภาษณ์ไม่ก็คำแนะนำหรือว่าแล้วก็เป็นผู้ซัพพอร์ตผมในข้างหลังครับผม ก็การนำเสนอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ต้องบอกเลยนะคะว่ากลุ่มนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่านอกจากโดเรมอนที่เราเห็นในการ์ตูนนะคะ ยังสามารถนำเอาออกมาใช้จริงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาช่วยสำหรับฟู้ดดี้หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ชอบรับประทานอาหารนะคะ ส่วนวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแดเนียลแล้วก็ปาดมากๆเลยนะคะ ที่ทำในวันนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะงั้นขอเสียงตบมืออีกครั้งนะคะ ให้กับแดเนียลค่ะ ส่วนทุกท่านนะคะในการออกบูธ PBL นะคะในวันศุกร์ที่ 19 กันยายนนะคะ ต้องชวนหลาย ๆ ท่านนะคะ เข้ามารับชมกันได้เลยนะคะ เพราะว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกรรมการนะคะต้องการที่จะแบบคอมเมนต์เด็ก ๆ แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เด็ก ๆ นะคะได้รับคำแนะนำนะคะ แล้วก็ยังจะเป็นการตอบคำถามกับกรรมการด้วยนะคะ ค่ะโอเคค่ะนะคะสำหรับโครงงานนี้นะคะก็เป็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวข้องกับอาหารใช่ไหมเพราะว่าเราจะอารมณ์ดีได้ก็คืออาหารก็คือรสชาติอร่อยใช่ไหมเราจะได้มีแรงใจในการเรียนโอเค ทีนี้ค่ะคำถามก็คือโรงเรียนของเราใช่ไหมคะมีนโยบายเรื่องอาหารที่ควบคุมปริมาณน้ำตาล แล้วก็โซเดียมต่างๆทำให้รสชาติอาหารอาจจะ
ถูกใจบางคนบ้าง อาจจะไม่ถูกใจบางคนบ้าง ทีนี้นวัตกรรมที่นักเรียนคิดมาเราสามารถปรับปรุงรสชาติอาหารได้ตามความชอบใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนมีวิธีการหรือว่านวัตกรรมอะไรที่จะสามารถทำให้เราทราบได้ไหมว่า หลังจากที่เราปรุงหรือว่าเราเติมไปแล้วอะค่ะ ปริมาณน้ำตาลหรือว่าปริมาณโซเดียมอะไรแบบเนี้ยยังอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมกับมื้อนั้นๆไหม? ก็มันอาจจะมีการระบุว่ามีโซเดียมเท่าไร มีน้ำตาลเท่าไร ที่จะพอดีกับปริมาณกับที่เด็กชอบ แล้วก็สุขภาพครับ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูปามากนะคะ มีกรรมการท่านไหนจะเสริมอีกไหมคะ? โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ Daniel มาก ๆ เลยนะคะ ที่มานำเสนอโครงงานดี ๆ ในวันนี้นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะหลาย ๆ ท่านนะคะอาจจะอยากรับชมการออกบูธนะคะ สามารถรับชมเด็ก ๆ ออกบูธได้เลยนะคะ ตั้งแต่ชั้น 7 ถึงชั้น 11 นะคะ ในวันศุกร์ที่ 19 กันยานะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา 13:30 นะคะ ที่โถงชั้น 1 อาคารมัธยมนะคะ โดยในเทอมนี้นะคะ มีบูธทั้งหมดจำนวน 77 โครงงานเลยนะคะ ขอเชิญทุกท่านมารับฟังการนำเสนอนะคะ แล้วก็ยังมีนักเรียนของเราเนี่ยนำ prototype หลาย ๆ โครงงานนะคะ มานำเสนอในวันนี้เลยนะคะ ค่ะ นอกจากเมื่อกี้นะคะเราเห็นโดเรม่อนไปแล้ว ต่อไปนะคะจะเป็นโครงงานเกี่ยวกับศิลปะบ้างค่ะ หลาย ๆ ท่านนะคะอาจจะชอบศิลปะใช่ไหมคะ แต่ว่าจะไปสั่งซื้อในออนไลน์ก็ยังไม่มีการจัดหมวดหมู่ที่แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเด็ก ๆ ของเรานะคะจากชั้น 11 นะคะ ได้นำโครงงาน PBL เกี่ยวกับโครงงานการแก้ปัญหาตลาดค้าขายศิลปะออนไลน์ที่ไม่ถูกจัดหมวดหมู่นะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เชิญรับชมเด็ก ๆ ชั้น 11 ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในไทยตอนนี้ศิลปะในไทยไม่ค่อยได้รับการถูกพัฒนามาก ไม่ว่าจะศิลปะด้านงานหัตถกรรมหรืองานฝีมือก็ตาม แม้กระทั่งผลงานศิลปะดิจิทัลอาร์ตที่เรากำลังจะพูดถึงค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโครงงานการแก้ปัญหาการลดทอนคุณค่าของผลงาน โดยสร้างอีบุ๊กเพื่อเผยแพร่ความรู้เรื่องผลงานศิลปะดิจิทัลอาร์ตค่ะ ดิฉันนางสาวยานิสา เทวกุลโกวิท ชื่อเล่นชื่อไหมค่ะ ดิฉันนางสาวจินภัทร โกศลวัฒวงศ์ ชื่อเล่นไอค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสร ทองตัน ชื่อเล่นกอบัวค่ะ และครูที่ปรึกษาของเราครูธัญลักษณ์ ตีรยา ภิวัฒน์ ครูเทวชัย ม่วงสุขค่ะ โดยจุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือตลาดศิลปะออนไลน์ในไทยเนี่ยยังไม่ได้รับการมองเห็นมาก รวมไปทั้งคนไทยนะคะ ไม่เห็นคุณค่าแล้วก็ความสำคัญของผลงานศิลปะออนไลน์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมองว่าดิจิทัลอาร์ตเนี่ยสามารถทำได้ง่าย เสียเวลาไม่มากและกดราคาศิลปินค่ะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ คือบุคคลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตลาดศิลปะเลยค่ะ โดยขั้นตอนการทำงานของเรานะคะ เริ่มแรกจะเริ่มจากการหาปัญหาและสืบค้นข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างค่ะ ตามมาด้วยการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญรวมถึงวิเคราะห์ข้อมูลทั้งความคาดหวังและความเจ็บปวดของพวกเขาค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยการสรุปปัญหาและลงมือแก้ปัญหานั้นในเทอมที่ 2 ค่ะ ในขั้นตอนการสำรวจนะคะ เราได้เข้าไปสำรวจเฟซบุ๊กซึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังที่ได้รับการยอมรับจากวงการศิลปะค่ะ โดยที่หลังจากสำรวจนะคะ เราก็ได้พบว่าผลงานเนี่ยมีการถูกปะปนกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็ราคาเริ่มต้นอย่างการประมูลนะคะ ก็มีความแตกต่างกันมากเกินไปค่ะ โดยที่ตลาดศิลปะออนไลน์หรือว่า Commission Digital Art เนี่ย คือตลาดศิลปะที่ศิลปินจะสร้างสรรค์ผลงานตามความต้องการของลูกค้าค่ะ โดยที่ลูกค้าสามารถ brief ศิลปิน หรือว่ามีข้อตกลงกับศิลปินร่วมกันได้ค่ะ ซึ่งนั่นจะทำให้ลูกค้าเป็นเจ้าของผลงานนั้น แต่ว่าศิลปินยังคงเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่ค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ไปสำรวจนอกเหนือจากกลุ่มเฟซบุ๊กก็คือกลุ่มตลาดค้าศิลปะดิจิทัลอาร์ตออนไลน์ ซึ่งเป็นครอบคลุมของทั้งโลก คือทุกประเทศสามารถเข้าถึงได้ แต่ข้อดีคือทุกคนเข้าถึงได้ และข้อเสียก็มีเช่นกัน อย่างค่าธรรมเนียมที่สูง รวมถึงการจำกัดอายุ และไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงได้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็ได้สัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญคนที่ 1 ค่ะ ประกอบอาชีพเป็นครูโรงเรียนสอนพิเศษอาร์ตพัฒน์นะคะ ปัญหาที่เขาพบเจอหลักๆเนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับมิจฉาชีพค่ะทำให้เฟซบุ๊กนะคะทำการปิดกั้นแล้วก็แบนโพสต์บางส่วนที่มีคำใช้คล้ายใช้ของมิจฉาชีพค่ะ แล้วก็สิ่งที่ตลาดออนไลน์ควรมีนะคะ ก็คือมีการจัดหมวดหมู่ไม่ว่าจะเป็นประเภทผลงาน ราคา หรือว่าขนาดค่ะ สำหรับผู้เชี่ยวชาญคนที่ 2 นะคะ เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย แล้วก็ครูสอนพิเศษที่โรงเรียนเดียวกันเลยค่ะ โดยเนื้อหาทั่วไปนะคะ ก็จะกล่าวเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญคนแรกเลย แต่ว่าส่วนที่เพิ่มมาเนี่ย คือ
เขาได้มีการอธิบายถึงการหาแรงบันดาลใจของศิลปินที่อาจจะออกไปหาแรงบันดาลใจข้างนอก อย่างเช่นจากหอศิลป์หรือว่า River City ค่ะ หลังเราสรุปจากการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเราได้พบว่าความเจ็บปวดของพวกเขาหรือความสิ่งที่เขาต้องเผชิญคือการที่นักวาดด้วยกันเองกดราคากันเองค่ะทำให้มีผลงานบางผลงานที่คุณภาพสูงแต่กลับถูกละเลยจากการปิดการมองเห็นของไม่ว่าจะเฟซบุ๊กหรือแพลตฟอร์มอื่นๆและความคาดหวังของเขาคือการที่คนไทยให้คุณค่าและความสำคัญกับผลงานดิจิทัลอาร์ตมากยิ่งค่ะรวมถึงการให้ความรู้เรื่องผลงานศิลปะดิจิทัลอาร์ตกับคนทั่วไปเพื่อให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยจาก Pain and Gain นะคะ เราสามารถสรุป define หลักๆ ได้ว่าคนไทยไม่ให้คุณค่ากับผลงานดิจิทัลอาร์ตค่ะ จากนั้นเราได้ brainstorm กันเพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาออกมา ซึ่งเราได้เลือกวิธีการหนึ่งออกมาค่ะ ก็คือการเผยแพร่ชื่อเรียกหมวดหมู่ศิลปะผ่านอีบุ๊กหรือคือหนังสือออนไลน์ที่รู้จักกันในชื่อทั่วไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้พูดคุยถึงคุณค่าแล้วก็ความสำคัญค่ะของดิจิทัลอาร์ตนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมีการใช้เทคโนโลยีช่วยในการออกแบบทำให้ศิลปินสร้างผลงานได้หลากหลายมากขึ้น สามารถเข้าถึงง่ายเผยแพร่ได้กว้างค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือสามารถบันทึกแล้วก็เก็บรักษาง่ายเนื่องจากบันทึกในรูปแบบไฟล์ดิจิทัลค่ะ โดยแนวทางการนำเสนอข้อมูลนะคะ เราได้ brainstorm ออกมาหลายวิธีด้วยกันค่ะ อย่างเช่นการทำเป็นโปสเตอร์ เป็นคลิปวิดีโอสั้นหรือว่าคลิปวิดีโอยาวค่ะ และจากผลสรุปที่เราได้กำหนดทั้งข้อดีข้อเสียจากทั้งหมดที่เราได้ลิสต์มาคือ เราสรุปว่าเราจะทำอีบุ๊กอย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้คิดหัวข้อหรือว่าธีมหลักของโปรไทป์เพื่อทำให้คนเข้าใจถึงคุณค่าแล้วก็ความสำคัญได้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยหัวข้อของเรานะคะก็คือดิจิทัลอาร์ตเนี่ยเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัดค่ะ และหลังจากที่เราได้ทำจบไปในเทอมแรกเราได้สรุปออกมาว่าโอกาสครั้งใหม่ของเราหรือคือ new opportunity ของเราคือการที่สังคมไทยยังไม่เห็นคุณค่าของผลงานศิลปะ digital art ทำให้เกิดเป็นแนวทางการพัฒนาในอนาคตจากการที่การเผยแพร่ชื่อเรียกหมวดหมู่ศิลปะ digital art ผ่าน e-book คือโครงการที่เรากำลังจะทำในเทอมที่2ค่ะในวันนี้มุมมองต่อคนไทยที่มีต่อผลงานศิลปะ digital art มองว่าผลงานศิลปะเหล่านี้เป็นผลงานที่ง่ายและเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายใช้เวลาเพียงสั้นๆแต่ทางกลับกัน ถ้าเกิดเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้แล้วเขาจะทำให้ผลงานศิลปะดิจิทัลอาร์ตในอนาคตจะมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นและถูกมองเห็นมากยิ่งขึ้นค่ะใน activity หรือคือสิ่งที่จะทำคือการให้คุณค่ากับผลงานศิลปะดิจิทัลอาร์ตและสภาพแวดล้อมคือการที่สังคมไทยให้คุณค่ากับมันด้วยเช่นกันค่ะและ interactive หรือคือสิ่งที่เราจะทำเพื่อเพิ่มคุณค่ากับมันก็คือการที่เราจะเผยแพร่ข้อมูลของมันและ object หรือคือโครงการของเราคือการเผยแพร่ชื่อเรียกหมวดหมู่ศิลปะผ่านอีบุ๊กค่ะและกลุ่มเป้าหมายของเราคือบุคคลทั่วไปหรือคือเหล่าคนที่อาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วแต่เดิมค่ะและสรุปสุดท้ายคือ new offering หรือคือข้อเสนอที่เราต้องการที่จะยื่นคือการนำเสนอข้อมูลผ่านผลงานการนำเสนอมูลค่าของผลงานศิลปะและทางออกของเราคือการเผยแพร่ชื่อเรียกของหมวดหมู่ศิลปะผ่านอีบุ๊กค่ะ และหากในอนาคตเราได้มีโอกาสที่จะทำให้โครงการนี้ใหญ่ยิ่งขึ้นเราต้องการที่จะสร้างพื้นที่ขายผลงานศิลปะดิจิทัลอาร์ตสำหรับทุกคนที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างแท้จริงโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าธรรมเนียมหรือกังวลเรื่องค่าเสียหายต่างๆ โดยโครงงานของเรานะคะสอดคล้องกับ SDG ทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันค่ะ ในข้อแรกข้อที่ 8 นะคะ โครงงานของเราเนี่ยทำให้เศรษฐกิจพัฒนาและเติบโตขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในด้านของวงการศิลปะที่เป็นดิจิทัลอาร์ตค่ะ ในส่วนที่ 2 นะคะ ตรงกับข้อที่ 4 คือเราได้พัฒนาความรู้ความสามารถในการศึกษา แล้วก็ความสนใจในดิจิทัลอาร์ตของเด็กๆ รุ่นใหม่ค่ะ และสุดท้ายข้อที่ 16 นะคะ เราเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ ก่อนการทำงานก็รู้สึกว่าโครงงานเนี้ยมีอุปสรรคแล้วก็ปัญหาเยอะมากๆทำให้เราเครียดกันเป็นบางช่วงค่ะ แต่ว่าหลังจากการปรึกษากับครูที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ เราก็ช่วยกันคิดแล้วก็หาวิธีแก้ไขได้ในที่สุดค่ะ ในการประเมินการทำงานนะคะต่อชิ้นงานเนี่ยพวกเรารู้สึกเหนื่อยมากๆเพราะว่าทุกคนทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจให้กับงานนี้มากๆค่ะต่อตนเองนะคะทุกคนรู้สึกมีความสุขที่เราสามารถทำงานนี้ออกมาได้สำเร็จนะคะแล้วก็ต่อเพื่อนนะคะทุกคนรู้สึกเป็นกันเองเพราะว่าเราสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณครูที่ปรึกษาและครูจากมหาวิทยาลัยที่ได้มาช่วยชี้แนะโครงการของเรารวมถึงผู้เชี่ยวชาญที่ได้ให้เราได้สัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับโครงงาน PBL ครั้งนี้นะคะสำหรับของไอใหม่แล้วก็กอบัวนะคะครูอยากถามความรู้สึกค่ะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมคะหลังจากที่แบบทำวันนี้มา
ก็รู้สึกว่าค่อนข้างตื่นเต้นต่อให้จะทำมาหลายครั้งแล้วก็ตาม แต่ว่าทุกครั้งที่ขึ้นเวทีก็ตื่นเต้นทุกครั้งค่ะ อาแล้วส่วนมีแบบว่ามีครั้งเนี้ยค่ะ PBL มีความแตกต่างจากครั้งอื่นยังไงบ้างคะที่รู้สึก? มันเป็น PBL ที่ยาวนานกว่าครั้งอื่น เพราะว่าตอน ม.ต้นเราจะได้ทำ PBL เพียงแค่เทอมเดียว แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นโครงการที่เราต้องทำต่อเนื่องตั้งแต่เทอม 1 จนถึงเทอม 2 เลยค่ะ อาขอบคุณมากนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเชิญกรรมการนะคะได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ครูมี 2 คำถามนะคะ อันแรกเนาะ เพราะอะไรเราถึงเลือก e-book ในการที่เราจะให้ความรู้ในการที่แบบจะเผยแพร่ชื่อเรียกของหมวดหมู่เนาะ เพราะอะไร? แบบว่า คือถ้าในมุมมองของแบบทั่วไปตอนนี้แบบตลาดออนไลน์มันค่อนข้างที่จะแบบแพร่สะบัด TikTok เองหรืออะไร IG Reels อะไรอย่างเงี้ย ก็มาเยอะใช่ไหม? ทำไมเราถึงยังเลือกที่จะเป็น e-book อันที่ 2 นะคะ แล้วถ้าเราเลือกเป็น e-book เนี่ย เราคิดว่าเราจะ PR ไอ้ตัว e-book ของเราเนี่ยในช่องทางไหน? เพื่อที่จะให้ทุกคนที่แบบเขาไม่ได้มีความรู้ตรงเนี้ย เขาสามารถแบบได้รับความเข้าใจที่ตรงกัน อะไรอย่างเงี้ย ขอตอบข้อแรกก่อนนะคะ ก็คือทำไมเราถึงเลือก e-book เป็นช่องทางการเผยแพร่ อย่างแรกคือ e-book มีสารบัญ หรือคือสิ่งที่สามารถค้นหาข้อมูลได้ง่ายจากภายในตัวเล่มด้วยกันเอง อย่างที่ 2 คือเพียงการที่เราจะค้นหาหนังสือเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องง่ายกว่าการที่เราจะค้นหาคลิปวิดีโอหนึ่งที่ถูกปิดการมองเห็นจากแพลตฟอร์มออนไลน์ต่าง ๆ ค่ะ ซึ่งทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างจริง ๆ โดยที่ต่อให้เราทำคลิปวิดีโอออกมา แล้วต้องการที่จะดันคลิปนี้ให้ดัง มันเป็นไปได้ยากต่อบุคคลหลายบุคคล เพราะปัจจุบันคลิป Reel มันสามารถสร้างได้ง่ายมาก เพียงแค่ตั้งกล้องหยิบมือถือถ่ายเท่านั้น มันก็ทำได้หมดแล้วค่ะ ทำให้หนูเลือกเป็นทาง e-book มากกว่าค่ะ เพราะสามารถใส่ข้อมูลได้ภายในครั้งเดียวด้วยค่ะ แล้วก็คำถามข้อที่ 2 คือ จะเผยแพร่ตัว e-book นี้ยังไงใช่ไหมคะ? ก็คือหนูคิดว่าอาจจะไม่พ้นพวก Reel แหละค่ะ แต่ว่านอกจากนั้นมันจะมี หนูคิดไว้ว่าการจะทำ e-book อะก็ต้องเผยแพร่ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน ซึ่งมันจะมีตัวแอปที่เรียกว่า Map เผื่อใครบางคนอาจจะไม่รู้จัก หรือแม้กระทั่ง readalike ที่ว่าค่อนข้างดังในไทย แล้วก็มีหลายคนที่จะใช้ประมาณล้าน กว่าคนเลยค่ะ หนูก็เลยคิดว่ามันเป็นช่องทางที่อาจจะง่ายกว่าต่อการที่จะเผยแพร่ e-book ค่ะ น่าสนใจตรงประเด็นชัดเจนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณครูหวา ๆ มากเลยนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งนะคะ ให้กับไอใหม่ กบัว ชั้น 11 ค่ะ ค่ะ สำหรับวันที่ 19 กันยายนนะคะ อย่าลืมทุก ๆ ท่านนะคะ มารับชมการออกบูธของเด็ก ๆ นะคะ จำนวน 77 โครงงานนะคะ โดยทุกท่านนะคะสามารถร่วมโหวตโครงงานยอดนิยมได้นะคะภายในงาน โดยแต่ละท่านนะคะจะมีสิทธิ์ในการโหวตนะคะ ทั้งหมด 5 โหวตเท่านั้นค่ะ และก็ไม่สามารถโหวตซ้ำในโครงงานที่ท่านโหวตได้แล้วนะคะ สามารถเข้าร่วมงานนะคะได้ตั้งแต่เวลา 13:30 ที่โถงชั้น 1 อาคารมัธยมนะคะ ส่วนท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่รับชมทางไลฟ์สดอยู่นะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ ส่งคำถาม หรือว่าให้กำลังใจนักเรียนนะคะ ผ่านช่องทางแชตในยูทูบไลฟ์ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะหลาย ๆ ท่านนะคะอาจจะประสบปัญหาใช่ไหมคะว่า อาจจะแบบไม่ว่าจะที่ทำงานหรือว่าที่โรงเรียนนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาโต๊ะรกใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะเด็ก ๆ ของเราเนี่ยได้คิดค้นนวัตกรรมหนึ่งมาค่ะ ซึ่งสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เชิญรับชมเด็กชั้น 10 ได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกฤณภัทร นวัชรวงศ์ ชื่อเล่นชื่อฮันน่า อยู่ชั้น 10 ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวภัชรดา เนตรภูวกุล ชื่อเล่นชื่อไหน ๆ อยู่ชั้น 10 ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริยากร จิรศิริโสพล ชื่อเล่นปลาทองค่ะ และครูที่ปรึกษาของเราก็คือครูแชมป์ค่ะ ค่ะ ซึ่งโครงงานของเรามีชื่อว่า โครงงานออกแบบแอปพลิเคชันเพื่อแก้ปัญหาโต๊ะรกค่ะ ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นของปัญหาของเราเนี่ย ก็คือโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเรียนหนังสือของเราเนี่ย ที่บ้านแบบมันรก เพราะว่าแบบวางของมั่วซั่ว ไม่เป็นระเบียบ ไม่เป็นที่เป็นทางค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดโต๊ะยังไงดีค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่ประสบปัญหาโต๊ะรกนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นค่ะ คนรอบข้าง โดยส่งผลกระทบ เพราะว่าจะทำให้เรามีสมาธิในการจดจ่ออะไรบางอย่างน้อยลงค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเครียด แล้วก็ทำให้หาของยากด้วยค่ะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง โดยที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่สบายใจที่จะต้องใช้พื้นที่ร่วมด้วยกันค่ะ
กลุ่มเป้าหมายก็คือวัยเรียนค่ะ ก็คือมัธยมแล้วก็มหาลัยแล้วก็วัยทำงานค่ะ SDG ของเราค่ะ ก็ปัญหาของเราก็อย่างที่พูดไปนะเมื่อกี้นะคะว่าจะส่งผลกระทบต่อการจดจ่อหรือว่าทำงานแล้วก็การเรียนนะคะ จึงสัมพันธ์กับข้อที่ 3 ก็คือ Good Health and Well-being ค่ะ แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ ก็คือ Quality Education ค่ะ ค่ะก็นี่คือตัวข้อมูลของเรานะคะ ข้อมูลชุดแรกค่ะจาก The Matter นะคะบอกไว้ว่าเพราะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเชื่อมโยงกับระดับคอร์ติซอลที่สูงขึ้นนะคะ จึงจะลดสมาธิแล้วก็เพิ่มความเครียดได้ค่ะ ข้อมูลชุดที่ 2 นะคะจาก Office White Hub นะคะได้บอกไว้ว่าการทำให้โต๊ะไม่รกเนี่ยแล้วก็มีระเบียบจะเพิ่มสมาธิแล้วก็ลดความเครียดได้ค่ะ ข้อมูลชุดที่ 3 นะคะคุณโรแมนเนี่ยได้บอกไว้ว่าบทความอธิบายแนวคิดเนี่ยเขาบอกไว้ว่าสภาพแวดล้อมที่เรียบร้อยเนี่ยจะช่วยทำให้แบบจิตใจสงบแล้วก็ลดความเครียดได้ค่ะ ส่วนข้อมูลชุดสุดท้ายนะคะจาก Princeton นะคะค้นพบว่าโต๊ะลงเนี่ยจะดึงดูดความสนใจนะคะ แล้วก็ทำให้แบบอาจจะหลุดโฟกัสได้ จึงทำให้คอร์ติซอลเนี่ยอาจจะเพิ่มระดับสูงขึ้นได้ค่ะ ค่ะก็ต่อไปจะเป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูลของเรานะคะ ที่เราใช้ก็จะมี Google Form แล้วก็สัมภาษณ์ค่ะ แนวทางการแก้ไขของเราที่เราคิดเอาไว้นะคะ ก็คือจัดโต๊ะให้สะอาดมากขึ้น ทิ้งขยะหรือว่าแบบของที่ไม่ได้ใช้ออกไปค่ะ จะได้โล่งๆ แล้วก็ 3 ก็คือนำไปจัดเรียงบนชั้นวางของให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นคำถามสัมภาษณ์แล้วก็แบบสอบถามนะคะ ซึ่งคำถามแรกที่เราจะถามเขาก็คือคุณอยู่ในวัยทำงานหรือวัยเรียนนะคะ เพื่อที่จะสอบถามเขาว่าเขาอยู่ในช่วงวัยไหน แล้วก็อันที่ 2 ก็คือคุณเคยประสบปัญหาโต๊ะรกไหมค่ะ แล้วก็อันที่ 3เนี่ยคือโต๊ะส่วนใหญ่ของคุณเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้าง อันที่ 4นะคะก็คือปัญหาโต๊ะรกเนี่ยเกิดจากปัจจัยใดบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบรู้ว่าปัจจัยที่โต๊ะเขารกเนี่ยมันมาจากอะไร เช่นแบบที่เก็บของอาจจะไม่เพียงพอ หรือว่าเขาอาจจะแบบขี้เกียจเก็บอะไรแบบนี้ แล้วก็ข้อ 5 นะคะก็คือหากคุณประสบปัญหาโต๊ะรกเนี่ยคุณต้องการจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าความต้องการของเขาเนี่ยที่จะแบบแก้ปัญหามีอย่างไรบ้างค่ะ ข้อ 5 ก็คือความรู้สึกตอนโต๊ะไม่รกกับโต๊ะรกเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ข้อ 7 ก็คือการที่โต๊ะไม่รกเนี่ยค่ะส่งผลต่อคุณอย่างไรนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือถ้าคุณประสบปัญหาโต๊ะรกเนี่ยจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Pain and Gain ของเราที่เราสรุปมานะคะ Pain ของเราเนี่ยก็คือมีของเยอะทำให้ที่เก็บไม่เพียงพอค่ะ แล้วก็พอที่เก็บไม่พอแล้วก็ของรกเนี่ยทำให้รู้สึกหงุดหงิดอึดอัดแล้วก็ไม่สบายตาค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ในการใช้สอยน้อย แล้วก็หาของยากหาของไม่เจอค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าจะจัดโต๊ะยังไงดีค่ะ ส่วนเกณฑ์ของเรานะคะก็คือเราจะหาแบบตัวอย่างหรือว่ารูปในการจัดโต๊ะค่ะ ในการแบบเป็นการแม่แบบให้เขาในการจัดโต๊ะค่ะ แล้วก็จะเพิ่มที่เก็บของค่ะ แล้วก็จะทำให้ทำงานสะดวกมากขึ้น แล้วก็หาของง่ายขึ้นค่ะ ส่วน DeFi ของเรานะคะก็คือผู้ใช้งานเนี่ยมีปัญหาโต๊ะรกส่งผลให้ทำงานไม่มีประสิทธิภาพหาของยาก แล้วก็รู้สึกอึดอัดแล้วก็จะไม่รู้ว่าแบบจะเริ่มจัดของยังไง จึงจำเป็นต้องแบบมีแนวทางในการคิดว่าจะจัดของยังไงให้เป็นระบบค่ะ ส่วน Ideate นะคะที่เราคิดเอาไว้จะยกตัวอย่างมา 3 ข้อนะคะ ก็คือ 1 ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน 2 ก็คือจะเป็นแอปที่แบบเอาไว้แจ้งเตือนจัดโต๊ะประจำวันค่ะ แล้วก็ 3 ก็คือจะเป็นฟิลเตอร์ช่วยแนะนำสไตล์ในการจัดแต่งโต๊ะค่ะ ค่ะก็นี่จะเป็นโปรโตไทป์ของเรานะคะก็คือตัวแอปของเรานั่นเอง ส่วนหน้าแรกนะคะก็คือจะเป็นอธิบายว่าจุดประสงค์ของแอปเราเนี่ยคืออะไร ข้อที่ 2 นะคะก็คือถ้าเกิดว่าใครใช้เป็น iOS เนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่าแบบขออนุญาตให้เข้าถึง Camera นะคะเพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้แบบให้เขาใช้กล้องด้วย เพราะว่าเราจะมีการเล่นฟิลเตอร์นะคะแล้วก็หน้าที่ 3 ก็คือถามเขาว่า sign in ด้วยอะไรนะคะแล้วก็หน้าสุดท้ายก็คือจะเป็นการแสดงปุ่มกดต่างๆค่ะก็คือปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นการที่เราจะกดเข้าไปนะคะแล้วก็จะมีแบบเป็นโต๊ะให้แล้วก็จะเป็นแบบอ็อบเจกต์ให้เขาสามารถแบบใส่ไปวางไว้บนโต๊ะได้ เพื่อที่จะแบบดูว่าวิธีการจัดโต๊ะแบบเนี้ยมันถูกใจเราหรือยังแล้วก็หน้าที่ 2 นะคะก็คือจะเป็นหน้าให้กดเล่นฟิลเตอร์ค่ะแล้วก็อันที่ 3 นะคะจะเป็นถ้าเกิดว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเล่นฟิลเตอร์เสร็จแล้วเนี่ย
หน้าที่3อะมันก็จะโชว์ภาพที่เป็นแบบรูปแบบโต๊ะส่วนใหญ่ที่กลุ่มเป้าหมายชอบขึ้นมาให้นะคะ แล้วก็หน้าสุดท้ายจะเป็นโพรไฟล์ค่ะ ก็สามารถดูตัวอย่างได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ก็หน้าแรกเป็นตามที่บอกไปนะคะ ก็คือกลุ่มเป้าหมายสามารถเอาอ็อบเจกต์ด้านล่างเนี่ยไปใส่ไว้บนโต๊ะได้ แล้วก็หน้าต่อไปจะเป็นฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็หน้าที่3ก็คือจะเป็นรูปแบบโต๊ะต่างๆ ที่กลุ่มเป้าหมายชอบค่ะ แล้วก็หน้าสุดท้ายเป็นโปรไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขั้นตอนการทำฟิลเตอร์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดการเล่นฟิลเตอร์ให้ดูค่ะ แล้วยังยังเรื่อยๆเลยเร็วยังเร็วๆเลยเห็นว่ากูเลือกไม่ทันไม่ต้องเลือกเอาให้เขาดูตัวอย่างเฉยๆเหมือนเด็บกินขาแล้วแบบโอ๊ยเจ็บค่ะก็อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นพูดได้เลย ก็เมื่อกี้จะเป็นตัวอย่างฟิลเตอร์ของเรานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะโปรโตไทป์ของเราก็เดี๋ยวเราจะ AR กันนะคะ ก็ต่อตนเองนะคะของหนูก็คือรู้สึกว่าแบบยังไม่เต็มที่กับงานเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าแบบพอขึ้นม.4 มามันก็แบบมีอะไรที่ต้องทำเยอะก็เลยรู้สึกว่าแบบอาจจะต้องแบ่งเวลาให้ดีขึ้น เพื่อที่จะไปแบบมาช่วยตรง PBL ด้วย แล้วก็ต่อเพื่อนก็คืออยากให้เพื่อนเนี่ย กระตือรือร้นในการทำงานแล้วก็ช่วยกันเตือนมากขึ้นว่าแบบวันนี้เราต้องมี PBL ที่ต้องมาทำนะ แล้วก็ต่องานนะคะก็คือรู้สึกว่าตัวฟิลเตอร์เนี่ยออกมาดีกว่าที่คิดค่ะ แต่ว่าตัวแอปเนี่ยยังมีความกังวลอยู่นิดหน่อยว่าแบบจะทำตัวแอปออกมาได้แบบตามที่คิดไว้ไหมค่ะ ค่ะก็ส่วน AR ของหนูนะคะ ต่อตัวเองก็คือรู้สึกว่างานเนี่ยแบบไม่ค่อยมีเวลาให้งานขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าแบบมีงานส่วนอื่นที่ต้องทำด้วยแบบแดงชาอะไรอย่างงั้นแล้วก็ต่อเพื่อนก็คือรักเพื่อนมากค่ะ เพราะว่าแบบเพื่อนแบบช่วยทำงานกันดีมากค่ะ แล้วก็ต่องานก็คืองานออกมาดีกว่าที่คิดค่ะ เพราะว่าแบบไม่ได้มีเวลาให้ PBL เยอะขนาดนั้น แต่ว่าแบบดีเกินคาดค่ะ ค่ะก็ต่อตัวเองก็รู้สึกว่าหนักหน่วงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ผ่านมาได้แล้วก็ต่อเพื่อนก็คือรู้สึกว่าเพื่อนแบบช่วยงานเต็มที่แล้วก็แบ่งหน้าที่งานได้ดีค่ะ แล้วก็ต่องานก็รู้สึกว่าแบบสุดท้ายก็สำเร็จแล้วก็มานำเสนอวันนี้ได้ค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมกับงาน ขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมกับงานนี้ค่ะ เช่นคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็คนที่แบบว่าตอบแบบสอบถาม ไม่ว่าจะเป็น Google Form หรือว่าเป็นการสัมภาษณ์ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานเราสำเร็จค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันเลยนะคะ ที่ดีมากๆในตอนนี้นะคะขอสอบถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่พรีเซนต์ PBL เสร็จแล้วอา ค่ะ ก็รู้สึกโล่งค่ะ แต่ว่าก็ หลุดไปนิดหนึ่งไม่น่านิดเท่าไรค่ะ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใช่ไหมคะถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอลองสอบถามความคิดเห็นจากกรรมการบ้างนะคะ ว่ามีอะไรอยากสอบถามหรือเปล่า ฮัลโหลโอเคค่ะ ก็ถือว่าเป็นโครงงานที่หลายคนน่าจะได้เอาไปใช้ในอนาคตเนาะทีนี้คำถามนะคะ มีคำถามว่าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้พัฒนาต่อ อย่างเงี้ยค่ะ จะมีแนวทางไหนที่จะทำในรูปแบบอะไรยังไงบ้าง เพื่อที่จะแบบพัฒนาตรงนี้ต่อ เพราะจริงๆแล้วมันค่อนข้างเป็นโครงการที่ทุกคนน่าจะได้ใช้ในเกือบจะทุกช่วงวัยเลย ก็คิดว่าจะพัฒนาเป็นตัวแอปเหมือนเดิมต่อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบเอาตัวฟิลเตอร์เนี่ยไปใส่ในแอปให้ได้ แล้วก็ทำตัวแอปออกมาให้แบบดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เป็นแอปจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบร่างตัวอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ขอบคุณคุณครูหมุยมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะต้องขอบคุณเด็กๆชั้น10มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถ
คอมเมนต์นะคะ หรือว่าส่งคำถามหรือให้กำลังใจนักเรียนของเราก็ได้เลยนะคะ ทางช่องแชท YouTube Live นะคะ ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะคะ และที่สำคัญนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องเป็นวันศุกร์ที่ 19 กันยายนนะคะ เด็กๆตั้งแต่ชั้น 7 ถึงชั้น 11 นะคะ มีการออกบูธ PBL ค่ะ ซึ่งในเทอมนี้นะคะ ก็มีบูธทั้งหมด 77 โครงงานกันด้วยเลยนะคะ โดยขอเชิญทุกท่านนะคะ สามารถนำมารับชมได้ค่ะ อีกทั้งนะคะ แต่ละท่านเนี่ยยังมีสิทธิ์โหวตด้วยนะคะ โดยได้มีสิทธิ์ท่านละ 5 โหวตเท่านั้นนะคะ และไม่สามารถโหวตซ้ำได้ในโครงงานที่ท่านโหวตไปแล้วนะคะ และยังสามารถเข้าร่วมงานได้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งที่โถงชั้น 1 อาคารมัธยมนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะยังมีโครงงานอีกมากมายเลยนะคะ ที่ยังรอให้ให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะ หรือว่าจะเป็นในหมวดของสังคมและจิตวิทยานะคะ ก็ยังมีอีกหลายโครงงานนะคะที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันต่อนะคะ อย่าลืมนะคะทุกท่านในวันที่ 19 กันยานะคะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับการออกบูธ PBL ของเด็กๆนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆคงพร้อมกันแล้ว หลายๆท่านนะคะอาจจะเคยประสบปัญหากินอาหารไม่อร่อยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆของเราก็จะมาช่วยทุกท่านนะคะ แก้ปัญหาค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ ผมผมชื่อธนวัฒน์บุญมากเซนครับ ผมควัตเที่ยงธรรมภูเขาครับ โอ้ my god ผมชื่อเด็กชายเทอร่าชินวิรัตชัยครับ ครูที่ปรึกษาของพวกเราคือครูสุจิตาพรมนุภาหรือว่าครูแป้งนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้พวกผมจะมานำเสนอโครงงานออกแบบเครื่องที่ทำให้อาหารกรอบ หอม และคงรสชาติได้นานขึ้น เพื่อแก้ปัญหาอาหารรสชาติไม่อร่อยครับ โดยที่มาที่เราใช้โดยที่มาที่เราทำโครงงานนี้นะครับ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยมีเพื่อนหลายคนมากๆที่บ่นให้ฟังว่าอาหารโรงเรียนไม่อร่อยเลย แล้วก็ทำให้แบบว่าเขาเสียสุขภาพจิต แล้วก็ไม่กินอาหารกลางวันทำให้บางคนเขาไม่มีแรงในการเรียนคาบบ่ายครับ ซึ่งมันก็นำมาสู่เป้าหมายของโครงงานของพวกเรานะครับ ซึ่งหนึ่งเลยครับคือเพื่อปรับปรุงคุณภาพอาหารให้ดีมากขึ้นสองคือเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับพลังงานที่เพียงพอครับ ซึ่งพวกเราได้ไปหาข้อมูลมาครับ คือในมื้อเที่ยงผู้หญิงต้องการประมาณ500 ถึง 700 กิโลแคลอรีครับ ส่วนผู้ชายต้องการประมาณ 600 ถึง 800 กิโลแคลอรีครับ โดยโครงงานของเราเชื่อมโยงกับ SDG ข้อ 2 และข้อ 3 ข้อ 2 ก็คือ Zero Hunger และข้อ 3 Good Health and Well-being ครับ โดยเครื่องมือที่พวกเราใช้ก็คือการสัมภาษณ์แล้วก็ Google Form ครับ ซึ่งพวกเราได้ไปสัมภาษณ์มาทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะครับ ซึ่งพวกผมก็สรุปออกมาเป็น 3 ประเด็นหลักๆ นั่นก็คือ 1 ครับ คือควรเพิ่มรสชาติให้อาหารให้มากขึ้น 2 ครับ คือควรเพิ่มรสชาติเค็มในอาหารให้มากขึ้น และ 3 คือเพิ่มความหลากหลายของเมนูอาหารครับ โดยจากที่ไปให้กลุ่มเป้าหมายตอบ Google Form ส่วนใหญ่บอกว่าอาหารของโรงเรียนปริมาณมีเพียงพออยู่แล้วครับ แต่ว่าก็ยังมีปัญหาก็คือรสชาติที่ไม่ค่อยถูกปาก แล้วก็เมนูที่ซ้ำบ่อยเกินไปครับ และกลุ่มเป้าหมายที่ได้คอมเมนต์มาว่าอยากให้โรงเรียนพัฒนาเรื่องอาหารที่ว่าควรพัฒนารสชาติให้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วก็พัฒนาความหลากหลายของเมนูอาหารครับ แล้วอย่างต่อมาก็คือ เมนูอาหารที่กลุ่มเป้าหมายไม่ชอบที่สุดนั่นก็คือ เมนูพวกผัดผักต่างๆ ครับจำพวกผัก จากชาร์ตก็แสดงให้เห็นว่ากลุ่มเป้าหมายยังไม่ได้ชอบรสชาติของอาหารของโรงเรียนครับ โดยต้องการเพิ่มความหลากหลาย โดยเฉพาะอาหารที่เป็นแบบทอดครับ แต่ว่าก็มีกลุ่มเป้าหมายที่คิดว่าปริมาณของอาหารโรงเรียน หรือว่ารสชาติของอาหารโรงเรียนดีอยู่แล้วครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเพนแอนเกนนะครับ ซึ่งเพนของพวกเขาก็คืออาหารมีรสชาติที่ไม่อร่อยครับ รู้สึกว่าหน้าตาอาหารดูไม่น่ากินครับ แล้วก็ไม่ชอบเมนูที่มีผักเยอะเกินไปครับ แล้วเกณฑ์ของพวกเราก็คือ โรงเรียนควรจะปรับปรุงให้มีรสชาติที่ดีขึ้นครับ
ควรปรับปรุงหน้าตาอาหารให้ดูน่ากินขึ้น และเสนอให้มีเมนูที่ถูกใจเด็กมากขึ้นครับ ทั้งหมดนี้เราก็เลยมาคิดกันจนเป็น define ก็คือกลุ่มเป้าหมายต้องการปรับปรุงอาหารให้มีรสชาติที่ถูกปากมากขึ้น เพื่อแก้ปัญหารสชาติไม่อร่อยครับ เราก็เลยได้ list ideate มาว่าไอเดียที่ทำได้ง่ายและประโยชน์สูงที่สุด ก็คือการที่เพิ่มเครื่องเคียงแต่ก็ไม่ใช่เครื่องเคียงที่เฉพาะทางจนเกินไป ส่วนที่ประโยชน์สูงแต่ทำได้ยากก็คือการที่สร้างแอปโหวตเมนูอาหารเพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายโหวตว่าอยากกินเมนูอะไรครับ โดยต่อไปเป็นโปรโตไทป์ของพวกเรานะครับ โดยโปรโตไทป์ของพวกเรานะครับ จะใช้เป็นเครื่องที่ทำให้อาหารกรอบครับ แล้วก็อยู่ได้นานมากขึ้นครับ โดยตรงนี้ครับจะเป็นการใช้สูญญากาศครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไนโตรเจนครับ เพื่อให้ของทอดไม่มีกลิ่นหืนครับ แล้วก็ตรงนี้วิธีการใช้นะครับ เราจะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถเปิดเครื่องออกมาได้แบบนี้ครับ ใส่อาหารเข้าไปข้างในตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เมื่อปิดครับ แล้วก็กดปุ่มข้างบนครับ ก็จะทำให้เครื่องเริ่มทำการทำสูญญากาศครับ แล้วก็ปล่อยก๊าซไนโตรเจนเข้าไปครับ แล้วจากนั้นเมื่อเกิดพักเที่ยงขึ้นมาครับ ก็จะเอาอาหารออกไปกินได้ครับ โดยที่อาหารยังมีรสชาติที่ดีอยู่ครับ เหมือนตอนที่เพิ่งทำใหม่ ๆ เลยครับ โดยจากที่เราไปถามกลุ่มเป้าหมายมานะครับ กลุ่มเป้าหมายคิดว่าเครื่องนี้น่าจะสามารถนำไปใช้ได้จริงครับ โดยคิดว่าข้อดีก็คือ จากที่ดูวิธีการทำงานแล้วดูจะใช้ได้จริงครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือทำยากครับ มีต้นทุนที่สูงครับ ส่วนคำแนะนำก็คือต้องลดต้นทุนให้ถูกลงครับสรุปผลทำงานก็คือสำเร็จครับ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายส่วนมากบอกว่าเครื่องนี้จะสามารถแก้ปัญหาอาหารให้อร่อยได้ครับ ทักษะที่พวกเราได้เรียนรู้ก็คือการทำงานเป็นทีมครับ เวลาต้องคุยกันต่างๆครับ แล้วก็การเรียบเรียงข้อมูลครับ เพราะว่าสำคัญมากในการทำให้การทำงานส่วนต่อไปง่ายขึ้นครับ โดยความรู้สึกก่อนที่ผมจะมาทำ PBL ก็คือรู้สึกกลัวว่าเราจะทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นการทำ PBL ครั้งแรกครับ แต่ว่าพอทำ PBL เสร็จก็รู้สึกเข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถทำได้ครับ ก็ส่วนผมก็ก่อนที่จะมาทำ PBL ก็รู้สึกกังวลครับว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าพอหลังทำแล้วก็รู้สึกที่ว่าดีขึ้นครับ แล้วก็เข้าใจว่ามันทำยังไงด้วยครับ ก็ความรู้สึกของผมก่อนการทำงาน PBL ก็รู้สึกกังวลแล้วก็เครียดมากครับ เพราะว่าไม่เคยทำ PBL มาก่อนเลย แล้วก็กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้ทำแล้วก็รู้สึกโล่งใจขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าก็รู้ว่าตัวเองก็สามารถทำงานได้ครับ ส่วนผู้ที่พวกเราอยากขอบคุณก็คือคุณครูแป้งครับ เป็นคุณครูผู้ศึกษาของเราครับ ก็เวลาที่งานลืมทำครับ หรือว่าอะไรต่างๆ ครับ ครูแป้งก็ชอบช่วยตามครับ ส่วนกลุ่มเป้าหมายก็ให้ความร่วมมือในการตอบคำถามต่างๆ อย่างดีครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดของ PBL ของเราครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่วิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอาหารเราที่ไม่อร่อยใช่ไหมคะ เราสามารถนำกลับมาทำให้กรอบและอร่อยเหมือนเดิมได้เลยนะคะ คุณครูอยากถามว่าความรู้สึกของนักเรียนครั้งแรกที่ได้นำเสนอ PBL เนี่ย มีความรู้สึกยังไงกันบ้าง ก็ครั้งแรกก็จริง ๆ มันก็รู้สึกว่าแตกต่างจากตอนประถมมากครับ เพราะว่าตอนประถมรู้สึกว่าเรื่องกระบวนการทำงานมันยากมากอะไรงี้ แต่ว่ารู้สึกว่าพอมามัธยมก็มันก็ง่ายขึ้น แต่ว่าแลกมากับความรับผิดชอบที่มันต้องมีมากขึ้นครับ อาโอเคค่ะ นั้นตอนนี้นะคะถึงตาของกรรมการเราแล้วนะคะ เชิญกรรมการถามได้เลยค่ะ โอเคค่ะนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ครูก็สนใจโครงงานนี้มากๆเลยนะคะว่ามันจะมีกลไกการทำงานยังไง เพราะครูก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างชื่นชอบการรับประทานอาหารมากๆเนาะโอเค ทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดครูมีไก่ทอดอย่างเงี้ยครูยังกินไม่หมด แล้วครูอยากเก็บเอาไว้อีกสักแบบ 2-3 ชั่วโมง ค่อยมาทานใหม่ แต่อยากได้รสชาติเหมือนเดิมอะค่ะ ทีเนี้ย
เครื่องที่นักเรียนประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะมีกลไกการทำงานคร่าวๆยังไงที่จะช่วยรักษาคุณภาพไก่ทอดของครูให้อีก 3 ชั่วโมงยังมีรสชาติคล้ายๆเดิม? ก็คือเครื่องของเรานะครับใช้สูญญากาศครับ แล้วก็ใส่ไนโตรเจนเข้าไปแทนครับ เช่น หรือว่าในขนมต่างๆ ครับก็มีเหมือนกันครับ ถ้าเกิดเป็นของทอดครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นของจริงนะครับ จะมีตัวทำความร้อนด้วยครับ เพื่อให้อาหารอุ่นตลอดเวลาครับ โอเคค่ะ แล้วทีนี้เครื่องอันนี้อะค่ะ มันถ้าเกิดแบบเป็นของจริง มันจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน แล้วเราจะใส่อาหารเข้าไปยังไงอะคะ? ก็จะเป็นแนวตั้งครับ คล้ายๆ ตู้กับข้าวครับ อา แบบนี้ครับ แล้วก็มีชั้นต่างๆ ครับ อ๋อ โอเค น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณครูปรามมากเลยนะคะ เป็นอีก 1 เครื่องนะคะที่ทุกท่านนะคะสามารถมารับชมเด็กๆได้ในวันศุกร์นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนักเรียนชั้น 7 มากๆเลยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของวันที่ 19 กันยายนนะคะ ทุกๆท่านอย่าลืมมารับชมการออกบูธ PBL นะคะของนักเรียนตั้งแต่ชั้น 7 ถึงชั้น 11 เลยนะคะ มีโปรโตไทป์ของเด็กหลายโครงงานมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ชั้น 7 ถึงชั้น 11 โดยทุกท่านนะคะยังสามารถมีส่วนร่วมได้นะคะในการโหวตโครงงานยอดนิยมนะคะ ได้ภายในงานค่ะ โดยแต่ละท่านนะคะจะมีสิทธิ์ในการโหวต 5 โหวตเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่สามารถโหวตซ้ำในโครงงานที่ท่านโหวตไปแล้วได้นะคะ สามารถเข้าร่วมงานได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งที่โถงชั้น 1 อาคารมัธยมนะคะ ส่วนท่านผู้ชมทางไลฟ์นะคะ สามารถส่งคอมเมนต์หรือว่าส่งคำถามให้กำลังใจนักเรียนผ่านช่องทางแชตในยูทูบไลฟ์ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ได้เลยค่ะ ค่ะ ในตอนนี้นะคะต้องขออนุญาตหยุดไลฟ์สักครู่นะคะ เพื่อมารับชมนักเรียนชั้นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์เอ๊ตัวเองท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็สวัสดี อุ๊ย สวัสดีครับ จะว่าไป วันนี้แอร์มันหนาวๆผิดปกตินะฮะ ก็สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคิริน อมรกุล ชื่อเล่นชื่อพีมครับผม ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเด็กชาย ณภเชษฐ์ นามสกุล ชื่อภูนินทร์พัฒน์ ชื่อเล่นชื่อภูมา อยู่ชั้น 9/1 ครับผม ก็วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานออกแบบเพจในช่องทาง Social Media ต่าง ๆ เพื่อแก้ปัญหาสัตว์จรจัดและอันตราย และเสียงรบกวนครับผม ก็ที่มาแล้วจุดเริ่มต้นของเราก็คือ เวลาผมไม่ก็พีไปสถานที่ต่าง ๆ มักจะเจอสัตว์จรจัดตลอดครับผม ซึ่งผมก็รู้สึกสงสารครับผม เลยอยากลองหาวิธีแก้ดูครับผม ก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาครับผม ก็อ้างอิงจากเว็บชีวิต .com ครับผม ก็ได้บอกว่าสัตว์ที่มีเจ้าของอย่างเช่นหมาและแมวครับผม หมาที่มีเจ้าของมีทั้งหมด 2 ล้านกว่าตัว แล้วก็แมวที่มีเจ้าของมีจำนวนทั้งหมด เกือบ 800,000 กว่าตัวครับผม แล้วก็สัตว์ที่ไม่มีเจ้าของหมาก็จะมีทั้งหมด 100,000 กว่าตัว แล้วก็แมวที่ไม่มีเจ้าของก็มีจำนวนทั้งหมด 50,000 กว่าตัวครับผม ก็ SDG ข้อแรกคือ Good Health and Well-being ครับ เป็นข้อที่ 3 ส่วนข้อที่ 11 คือ เมืองและชุมชนที่ยั่งยืนครับผม ก็กลุ่มเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของเราก็คือ คนทั่วไปที่พบเจอสัตว์จรจัดแล้วต้องการให้ สัตว์จรจัดไม่สร้างเสียงรบกวน และอยากให้มีที่อยู่ที่ถูกต้องครับผม ก็ต่อมาเป็นขั้น Empathize ครับผม ก็จะเป็นขั้นที่ สอบถามอะไรประมาณนี้ครับ ก็เราใช้เครื่องมือสอบถามเป็นแบบสอบถาม แล้วก็เป็นการที่เราลงพื้นที่ไปสอบถามคนในพื้นที่นั้นๆครับผม ก็จะมี 2 พื้นที่ครับผม เป็นพื้นที่ของตลาด แล้วก็เป็นพื้นที่ของหมู่บ้านผมเองครับผม ก็พื้นที่ที่ตลาดก็เราสรุปได้ว่า แม่ค้าส่วนใหญ่ชอบบอกว่า หมาชอบเห่าครับผม ทำให้รบกวนการขายครับผม แล้วก็ต่อมาเป็นหมู่บ้านของผมครับผม ก็ข้อมูลที่เราได้มาก็คือ สัตว์จรจัดอย่างเช่นหมาแล้วก็แมวครับ ชอบ ชอบสร้าง สิ่งรบกวน ชอบไล่กัด ชอบสร้างสิ่งปฏิกูล ไม่ก็แบบ คนให้อาหารแล้วก็เกิดขยะครับผม ทำให้เกิดความรำคาญ แล้วก็เกิดอันตรายได้ครับผม แล้วก็สาเหตุที่เราได้มาก็คือ สาเหตุที่เกิดสัตว์จรจัดที่เราได้รู้มาก็คือ
1ก็คือเป็นการย้ายบ้านครับผม แล้วก็บางที่อาจจะเลี้ยงไม่ได้ทำให้ต้องปล่อยครับผมทำให้เกิดการผสมพันธุ์อะไรอย่างนี้ครับผม แล้วก็อันดับที่2ก็คือเบื่อแล้วก็ปล่อยครับผม อาจจะเป็นการเลี้ยงตามกระแสอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็3ก็คือจะเป็นการหนีออกจากบ้านครับผม ซึ่งก็ถามไม่เจอก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต่อมาเป็น Pain and Gain นะครับ ก็เพนอันดับแรกก็คือสัตว์จรจัดชอบสร้างเสียงรบกวนครับ2ก็คือสัตว์จรจัดสร้างอันตรายครับ แล้วก็3ก็คือสัตว์สร้างกลิ่นจากจะมีกลิ่นจากสิ่งปฏิกูลของสัตว์แล้วก็ขยะที่คนให้อาหารครับผม เกณฑ์อันดับ1ก็คือ อยากให้มีสัตว์จรจัดที่มีแหล่ง อยากให้สัตว์จรจัดมีแหล่งที่อยู่ที่ถูกต้องครับ2คืออยากให้สัตว์จรจัดไม่สร้างสิ่งรบกวน3ก็คือไม่อยาก ขออภัยครับ อยากให้สัตว์ที่ที่มีความอันตรายอยู่ที่มันถูกต้องครับผม ก็ต่อมาเป็น DeFi ครับ DeFi ก็คือสัตว์จรจัดส่งเสียงรบกวนและอันตรายต่อผู้คน จึงต้องการดูแลที่เหมาะสมครับผม Ideate ที่เราได้เลือกก็คือสร้างเพจหาบ้านช่วยเหลือสัตว์จรจัดครับผม ก็ต่อไปเป็น Prototype นะครับ ก็คือ Prototype ของเราPrototype ของเราคือจะเป็นสร้างเพจหาบ้านหรือว่าช่วยเหลือสัตว์จรจัดเหมือนเพจแบบปกติทั่วไปเลยครับ แต่ว่าจะมีสิ่งที่พิเศษก็คือสร้างเหมือนว่าเราสร้างเพจในเฟซบุ๊กแล้วหลังจากนั้นอะเราจะมีการตั้งเป้าหมายร่วมกัน เช่นแบบว่าจะทำหมันให้ครบ100ตัวทำหมันให้ครบ1,000ตัวก็จะว่ากันไปครับผม แล้วก็จะมีการโพสต์รูปของสัตว์แบบว่าเหมือนพวกเพจปกติ หรือว่าการบอกข้อมูลของสัตว์จรจัดที่เราเจอครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะให้เงินรางวัลสำหรับอาสาสมัครด้วยครับ บทบาทของแอดมินก็คืออย่างแรกคือผู้วางแผนครับ เราจะเหมือนผู้วางแผนคือเป็นคนตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำหมันกี่ตัว เราจะทำอะไรในอีเวนต์นั้นๆครับผม แล้วต่อไปคือเป็นผู้ประสานงานในบางกรณีเนี่ยเราอาจจะต้องแบบติดต่ออาสาสมัครกับคลินิกให้เขาทำงานร่วมกันครับ ต่อไปเป็นผู้จัดการข้อมูลและสื่อสารครับผมก็คือทำหมันไปกี่ตัวแล้ว เช่นทำไปแบบ5ส่วน100ตัวครับผม ก็อันนี้คือไทม์ไลน์นะครับ ก็อย่างแรกคือเราจะสำรวจแล้วก็บันทึกแล้วก็ลงโพสต์เข้าไปในเฟซบุ๊กครับ อย่างที่2คือเราจะวางแผนและประสานงานครับผม อย่างที่3ก็คือเราจะจับแล้วเคลื่อนย้ายสัตว์ไปทำหมันครับ ส่วนอย่างที่4ก็คือพอเราทำหมันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะลงระบบว่าเราทำหมันไปกี่ตัวแล้วครับ ตามที่ผมบอกไปครับผม อันดับที่5ก็คือเป็นการคืนสู่พื้นที่ครับผมก็อาจจะเป็นการแบบหาผู้หาเจ้าของไม่ก็แบบหาศูนย์รับเลี้ยงครับผม6ก็คือเป็นการเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็ติดตามครับผมว่าสัตว์ตัวนั้นอยู่ดีเป็นสุขหรือเปล่าครับผมแล้วก็อันดับที่7ก็คือเป็นการให้รางวัลเกี่ยวกับให้กับผู้อาสาสมัครครับผมซึ่งโปรโตไทป์ของเราอาจจะมีพวกแบบอาสาสมัครครับผมเป็นคนที่ช่วยมือในงานในการจับไม่ก็แบบการทำกระบวนการครับผม8ก็คือเป็นการสรุปเป้าหมายแล้วก็ประกาศว่าผลลัพธ์ของเราเป็นยังไงครับผมแล้วก็อาจจะมีการแบบประกาศเป้าหมายต่อไปอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จุดแข็งของเพจของเราคือจะทำงานเป็นระบบครับ เราจะมีขั้นตอนแบบว่าตั้งแต่ต้นจนจบให้ทุกคนทำตามได้อย่างง่ายๆครับ ส่วนอย่างที่2ก็คือโปร่งใสครับก็เหมือนเพจบางเพจนะครับ ที่แบบว่าเราจะแบบไม่มีการโกงนู่นนี่นั่น อย่างที่3คือมีส่วนร่วมก็คือ เราจะเปิดให้ชุมชนหรือคนทั่วไปเนี่ยมาเป็นอาสาสมัครได้แล้วก็บริจาคเงินได้ครับ แล้วอย่างที่4คือเพจของเราจะมีความต่อเนื่องครับ คือไม่ใช่ทำ100ตัวแล้วจบอะครับครับผม ก็ต่อมาเป็นสรุปผลครับผมก็สรุปผลของเราก็คือเรายังทำเป้าหมายเรายังทำงานได้ยังไม่100%ครับผมก็เพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ในขั้นโปรโตไทป์ครับผมซึ่งมันยังเป็นโปรโตไทป์ที่มันยังไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างครับผมก็ทำให้สิ่งที่พวกผมอยากเพิ่มเติมก็คือเป็นการสร้างโปรโตไทป์แล้วก็แบบเป็นการร่างโปรโตไทป์สร้างให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นครับผม ต่อมาเป็นทักษะที่เราได้จากการทำโครงงานครับผมก็1ก็คือเป็นการแบ่งหน้าที่2คือการวางแผน3ก็คือการแบ่งเวลาทำงานครับผม อันนี้คือการประเมินทำงานของพวกผมนะครับก็ผมให้4ดาวครับผมก็เพราะว่าผมคิดว่าผมเป็นคนที่สามารถทำงานแล้วก็สามารถออกแบบเป็นการใส่ข้อมูลแล้วก็ออกแบบได้ดีครับผม
ผมให้ตัวเอง4 ดาวเพราะว่าผมเป็นคนบอกข้อมูล Puma แล้วก็เป็นคนทำสไลด์ที่แบบไม่ใช่ผู้ตกแต่ง เป็นคนใส่ข้อมูลครับ เวลาเพื่อนมีคำถามเขาก็จะมาถามผมครับผม ก็ต่อไปเป็นการสะท้อนความรู้สึกครับผม ก็ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าเป็นครั้งที่รู้สึกสนุกดีแต่ก็ เหนื่อยไปด้วยครับผม ก็เพราะว่าด้วยความที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองทำ PBL กัน2 คนครับผม แล้วก็ด้วยความที่เราอยู่ม3แล้วก็เราจะต้องมีงานไม่ก็แบบการทำการบ้านอะไรที่มันเยอะขึ้นครับผม อาจจะไม่ได้ลงเวลาให้กับ PBL ได้มากขึ้นครับผม ก็สำหรับผมก็รู้สึกเหนื่อยครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสข้างหน้าผมก็อยากจะลองทำเรื่องนี้ผสมกับเทคโนโลยีมั้งครับขอบคุณครับ ก็บุคคลที่อยากขอบคุณครับผม ก็ขอบคุณครูที่ปรึกษาทั้ง3 คนนะครับผม ครูสี่ครูปายครูป๊อปครับผม แล้วก็อยากขอบคุณผู้ที่ให้สัมภาษณ์ทุกคนเลยครับ ทั้งคนที่อยู่ในตลาดไม่ก็แบบเพื่อนๆอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ ต้องขอบคุณภูมากับพีมชั้น 9 มาก ๆ เลยนะคะ ถือว่าเซอร์ไพรส์คนดูแล้วก็พิธีกรไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ จังหวะจ๊ะเอ๋เมื่อกี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะต้องเป็นคำเสนอแนะจากกรรมการบ้างนะคะว่า มีข้อเสนอแนะกับการนำเสนอครั้งนี้ยังไงบ้างค่ะ โอเคค่ะ เป็นคำถามนะคะว่า ดูเมื่อกี้ตัวแอปพลิเคชันของเรามีต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะมากๆเลย ทั้งแบบแอดมินเอง หรือว่าแบบมีการทำหมันก็ต้องใช้ตัวของคลินิกใช่ไหมคะ หรือว่าจะให้คนมารับเลี้ยง แล้วก็เริ่มมีการตั้งโกลร่วมกัน มีการให้รางวัลเนาะ มันจะมีทั้งทุนแล้วก็ทรัพยากรต่างๆ อันนี้สงสัยว่า Puma กับพีมวางแผนเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรตรงนี้ยังไงคะ คือเราจะไปดีลกับใคร อันนี้คือแบบแอปทั่วไทยเลยไหม หรือว่ายังไงวางแผนกันไว้ว่าอย่างไรบ้างก็คะ? ที่ผมเห็นในบางเพจนะครับ ก็คือเขาจะใช้แบบว่าเงินจากบริจาคบ้างครับ หรือว่าอาจจะเป็นการแค่แบบว่าให้ไปทำคลินิกนี้เฉยๆ เขาอาจบางทีเขาจะไม่ได้ออกเงินให้ คือเพจแบบที่ผมทำอะ คือผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะแบบออกเงินให้ทุกตัวครับ คือผมแค่แบบว่าในบางกรณีเท่านั้นถึงเราจะออกเงินให้ครับผม แต่ว่าเรื่องเงื่อนไขว่าจะออกเงินหรือไม่ออกเงินผมยังไม่ได้ศึกษาครับ เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มครับผม แล้วตรงนี้เราจะมีการตัดสินอย่างไรคะว่าแบบ น้องตัวนี้ควรที่จะแบบได้รับบ้านไปอยู่ต่อ หรือว่าตัวนี้จะเป็นทำหมัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ? อ๋อ อันนี้ผมว่าข้อมูลผมอาจจะใส่อาจจะยังไม่แน่นนะครับ ก็คือทำหมันเนี่ยผมว่าพอเราจับไปทำหมันแล้วอะ ก็จะมีผู้ที่มารับเลี้ยงที่เราเอาไปทำหมันต่อครับผม คือไม่ได้แบบทำหมันแล้วเอาไปปล่อยทิ้งเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราอะคือแบบไม่อยาก เรียกว่าอะไร เขาอยาก เอ๊ะ ขอโทษ ขออภัยครับ คือเป้าหมายของเราอะคือเราอยากให้สัตว์จรอะมีการดูแลที่ถูกต้องครับผม ได้ค่ะ ตรงประเด็นชัดเจนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณครูหวา ๆ มากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณภูมาแล้วก็พีมชั้น 9 นะคะ ขอเสียงปรบมือให้ภูมากับพีมอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ แล้วก็สำหรับวันที่ 19 กันยายนนะคะ ในวันศุกร์นะคะ เวลา 13:30 นะคะ อย่าลืมนะคะให้ทุกท่านเนี่ยมาสามารถเชิญชมนะคะบูธ PBL ของเด็ก ๆ ได้นะคะ ตั้งแต่ชั้น 7 ถึงชั้น 11 เลยนะคะ จำนวน 77 โครงงานเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผู้ชมทุกท่านนะคะยังสามารถมีส่วนร่วมในการโหวตโครงงานยอดนิยมได้นะคะ ภายในงานนะคะ โดยแต่ละท่านเนี่ยจะสามารถมีสิทธิ์ในการโหวตนะคะ เพียง 5 โหวตเท่านั้นค่ะ และไม่สามารถโหวตซ้ำในโครงงานที่ท่านนะคะสามารถโหวตลงไปแล้วนะคะ ส่วนทางบ้านนะคะสามารถคอมเมนต์หรือว่าส่งคำถามให้กำลังใจนักเรียนนะคะ ผ่านยูทูบไลฟ์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นว่าเด็ก ๆ เนี่ยพร้อมกันแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีความสำคัญนะคะเกี่ยวกับการใช้ LINE นะคะในการสื่อสาร หลาย ๆ ท่านอาจจะใช้ LINE ในการแจ้งเตือนงานค้างหรืออะไรต่าง ๆ นะคะ วันนี้นะคะเด็ก ๆ ชั้น 7 นะคะ ยังสามารถที่จะมาช่วยเราแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูจะมานำเสนองาน PBL หนูชื่อเด็กหญิงพรพัฒน์ นามสกุลเจนศิริกุล ชื่อเล่นชื่อเบลล่าค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชานันท์ นามสกุลโกศลสัมพันธ์ ชื่อเล่นชื่อไอวาค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการทีรา เจรนันทา ชื่อเล่นชื่อเจน่าค่ะ โดยครูที่ปรึกษาของเราก็คือครูเฟิร์สแล้วก็ครูเฟิร์นค่ะ โครงงานของเราชื่อโครงงานทดลองทำกะทิจากนมถั่วเหลืองผสมมันม่วง
เพื่อแก้ปัญหากะทิบูดง่ายค่ะ โดยการเชื่อมโยงกับ SDG ก็คือเป็น SDG ที่ 3 ก็คือ Good Health and Well-being เพราะว่าเป็นการสร้างหลักประกันการมีอยู่สุขภาวะที่ดี แล้วก็ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนในทุกช่วงวัยค่ะ ที่มาของปัญหาของเรานะคะ ก็คือขนมไทยส่วนใหญ่มีส่วนประกอบหลักก็คือกะทิค่ะ ซึ่งกะทิมีอายุสั้นแล้วก็บูดง่ายเพราะว่าในกะทิมีความชื้นสูง มีเชื้อจุลินทรีย์ที่เติบโตได้เร็วในขนมไทย ที่มีน้ำตาลเป็นอาหารชั้นดีของเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาก็คือแหล่งข้อมูลทำให้เราได้เห็นว่า อาหารที่บูดง่ายในหน้าร้อน 3 อย่างมีอาหารที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยทั้งอาหารคาวแล้วก็ขนม แล้วก็อีกแหล่งข้อมูลหนึ่งทำให้เราได้รู้ว่ากะทิที่ผ่านการพาสเจอร์ไลซ์แล้วเก็บในตู้เย็นสามารถอยู่ได้ถึง 14 วัน แต่กะทิสดสามารถอยู่ในตู้เย็นได้ 1-3 วันค่ะ กลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มคนทุกเพศทุกวัยค่ะที่รับประทานขนมไทยค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเพิ่มอายุของขนมไทยให้สามารถเก็บได้นานมากขึ้นค่ะ ข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ก็คือคนที่ชอบส่วนใหญ่ก็คือจะชอบเพราะว่ามีรสชาติหวานค่ะ คนที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเพราะว่ามันหวานเกินไปหรือว่ามี texture มันค่ะ แต่ที่หาข้อมูลมาก็คือคนที่ชอบส่วนใหญ่เพราะว่ามีรสชาติหวานหอมแบบธรรมชาติ คนที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเพราะว่ามันหวานเกินไปจนเลี่ยนค่ะ แล้วก็เก็บไม่ได้นานบูดเร็วด้วยค่ะ เทรนด์ของเรานะคะก็คือท้องเสียจากการได้กินขนมไทยที่บูดแล้วโดยไม่รู้ตัวค่ะ กินได้ปริมาณน้อยเพราะว่าเลี่ยนแล้วก็มีข้อกังวลเรื่องปริมาณน้ำตาล ต้องทิ้งขนมทั้งที่ยังไม่ได้กินเพราะว่าหมดอายุค่ะ ส่วนเกณฑ์ก็คือต้องการขนมไทยที่สามารถเก็บได้นานแล้วก็ขนมไทยที่กินแล้วไม่เลี่ยนไม่หวานจนเกินไปค่ะ ได้มาเป็น define ของเราก็คือผู้บริโภคประสบปัญหาท้องเสีย จากการรับประทานขนมไทยที่บูดหรือจำเป็นต้องทิ้งขนมไทย เพราะว่าหมดอายุส่งผลต่อสุขภาพ ผู้บริโภคจึงต้องการขนมไทยที่เก็บได้นานแล้วก็มีคุณภาพค่ะ ไอเดียที่เราเลือกนะคะก็คือ การใช้นมถั่วเหลืองผสมกับมันม่วงหรือว่าแป้งมันเพื่อเรียนแบบเนื้อกะทิค่ะ โดยเหตุผลที่เราเลือกใช้วิธีนี้ เพราะว่าเราได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการใช้นมถั่วเหลืองแทนกะทิ แล้วก็ได้ออกมาว่ามีไขมันอิ่มตัวต่ำกว่าประมาณ 1 กรัมต่อนมถั่วเหลือง 100 กรัม แล้วก็แตกต่างจากกะทิที่มีไขมันสูงประมาณ 17 กรัมต่อกะทิ 100 กรัมค่ะ แล้วก็จากบทความที่ได้ลองนำมันม่วงไปผสมกับนมถั่วเหลืองนะคะ สรุปได้ว่ามันม่วงสามารถช่วยทำให้เนื้อเข้มข้นขึ้นได้ แล้วก็สามารถลดกลิ่นของนมถั่วเหลืองด้วยค่ะ โปรโตไทป์ที่ 1 ของเราก็คือขนมพากากองค่ะ คือเรานำนมถั่วเหลืองแล้วก็มันม่วงไปแทนกะทิในส่วนของไส้ค่ะ โดยการทดลองแล้วสามารถอยู่ได้ 5 วันค่ะ ฟีดแบ็กก็คืออาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นขนมพากากองอย่างเดียว อยากให้ลองเป็นอย่างอื่นที่มีกะทิเป็นส่วนผสมหลักค่ะ แล้วก็อยากให้ลองเปรียบเทียบก่อนและหลังการใส่กะทิกับไม่ใส่กะทิค่ะ โปรโตไทป์ที่ 2 นะคะก็คือพวกเราลองทำเป็นขนมไทยที่มีกะทิเป็นส่วนผสมหลักค่ะ เช่นบัวลอยค่ะ เก็บได้ 5 วันค่ะ ผลที่ได้นะคะก็คือกะทิมีรสชาติของนมถั่วเหลืองชัดไป ก็เลยยังไม่เข้ากับบัวลอยค่ะ ก็คือเราอาจจะลองต้มกะทิที่เราทำกับใบเตยแล้วก็น้ำมันมะพร้าวค่ะ แล้วก็โปรโตไทป์ที่ 3 ของเราก็คือเราแบบจากโปรโตไทป์แรกแล้วก็โปรโตไทป์ที่ 2 ส่วนที่ต้องพัฒนามากที่สุดก็คือกะทิ เราก็เลยตั้งใจทำเป็นกะทิค่ะ โดยแตกต่างกันตรงที่เราจะใส่น้ำมะพร้าว น้ำมันมะพร้าว แล้วก็กลิ่นวานิลลา เหตุผลที่ใส่เพราะว่าอยากเพิ่มความหวาน อยากลดความเข้มข้นของเนื้อกะทิลง แล้วก็อยากกลบกลิ่นของนมถั่วเหลือง แล้วก็อยากเพิ่มความมันด้วยค่ะ โดยสามารถเก็บได้ถึง 7-8 วัน แล้วก็ใน 8 วันก็คือไม่มีกลิ่นเปรี้ยวแล้วก็หราเลย สรุปผลการทำงานนะคะ ก็คือโครงงานครั้งนี้ไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าไม่สามารถนำนมถั่วเหลืองผสมกับมันม่วงมาทดแทนกะทิได้จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าไม่สามารถเรียนกลิ่นแล้วก็เนื้อสัมผัสให้เหมือนกะทิได้ค่ะ แต่ว่าสามารถเก็บได้นานกว่ากะทิปกติ 2-3 เท่าค่ะ ต่อมาเป็น business model canvas ของเรา ก็คือจุดเด่นของสินค้าหรือบริการของเราก็คือ สามารถเก็บได้นานกว่ากะทิสด แล้วก็แต่ว่าอาจจะยังมันไม่เท่า แล้วก็มีไขมันอิ่มตัวต่ำกว่าทำให้ตอบโจทย์กับคนที่ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ส่วนโครงสร้างต้นทุนของเราก็คือ ต้นทุนคงที่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ในการทำแล้วก็ต้นทุนผันแปรก็คือเป็นพวกวัตถุดิบค่ะ ช่องทางการสื่อสารแล้วก็จำหน่ายของเราก็คือขายผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านอาหารเฮลทีต่างๆ แล้วก็หรือว่าแบบทำเป็นคอนเทนต์ที่ทำขนมไทยโดยใช้กะทิจากนมถั่วเหลืองผสมมันม่วง เพื่อให้เห็นถึง
ความน่าสนใจค่ะ AR ก็คือความรู้สึกก่อนทำรู้สึกว่าอาจจะออกมาดีแล้วก็ออกมาอร่อยค่ะ แต่พอหลังจากได้ทำงานไปก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยดี เพราะว่ายังไม่สามารถแทนกะทิได้ค่ะ สิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือวางแผนการทำงานแล้วก็ทดลองให้ละเอียดมากขึ้นค่ะ ทักษะที่เราได้รับนะคะ ก็คือการวางแผนค่ะ การวางแผนทำให้งานมีความเป็นระเบียบ แล้วก็ทำให้งานสำเร็จง่ายขึ้นค่ะ ความรู้ที่เรานำมาใช้ก็คือเรื่องธุรกิจเบื้องต้นค่ะ ประมาณการทำงานก็คือในครั้งนี้เราให้7เต็ม10เพราะว่าทำออกมาได้แบบไม่เหมือนที่วางแผนไว้ แล้วก็ไม่สามารถหาวิธีที่จะทำให้นมถั่วเหลืองผสมมันม่วงมาทดแทนกะทิได้จริงๆค่ะส่วนผู้ที่อยากขอบคุณก็คืออยากขอบคุณครูที่ปรึกษาที่คอยให้คำแนะนำในงานมาตลอดเช่นแบบการหาวิธีการแก้ช่วยให้งานออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็คอยอธิบายกระบวนการทำงานต่างๆค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณผู้ที่ให้ข้อมูลเพราะว่าช่วยให้เราได้เก็บข้อมูลมาพิสูจน์ว่ามีปัญหานี้เกิดขึ้นจริง แล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อาขอบคุณนักเรียนชั้น8มากเลยนะคะ จากการนำถั่วเหลืองนะคะ มาแก้ปัญหากะทิบูดง่ายนะคะ แล้วก็ครูอยากจะถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่า ขั้นตอนไหนคะในกระบวนการที่รู้สึกว่ามันยากที่สุดเลยในการทำ น่าจะเป็นในการทำ prototype อันแรกเลยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่มีความรู้ในเรื่องการแบบทำขนมมากขนาดนั้น ก็คือตอนแรกที่ทำก็คือแบบกะทิไม่พอค่ะ ก็เลยต้องแบบไปหาซื้อมาเพิ่มวัตถุดิบอะไรเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะขอเชิญกรรมการได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นโครงงานที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเอ่อเนาะมันมีในเรื่องของกะทิแล้วก็หาตัวทดแทนนะคะ ทีนี้มีคำถามว่านมถั่วเหลืองที่ใช้อะค่ะ เป็นนมถั่วเหลืองสำเร็จรูปที่เราซื้อมาหรือว่าเราบดทำเอง เป็นนมถั่วเหลืองสำเร็จรูปค่ะ แล้วทีเนี้ยเมื่อกี้ที่หนูบอกว่าพอ8วันใช่ไหมคะ มันไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติเปรี้ยว แล้วทีเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันเลย8วันไปแล้วอะเราจะสังเกตยังไงว่ามันเสีย? อืม ก็คือจากที่เก็บอะค่ะ ก็คือจะดูแบบทุกวันเลยค่ะว่าแบบมีกลิ่นเปรี้ยวหรือว่ารสชาติเปรี้ยวหรือเปล่า ก็คือหลังจาก8วันก็คือแบบ เริ่มมี เริ่มมีกลิ่นแล้วก็ texture ที่ไม่เหมือนเดิมค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทีนี้แล้วถ้าสมมุติว่าอนาคตเราได้พัฒนาต่อ ถ้าเราไม่ใช้นมถั่วเหลืองในการแทนกะทิ เราคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มาแทนกะทิได้อีกไหม? หรือคิดว่าแบบมันน่าจะไม่มีแล้ว? ก็คือในที่เราเลือกอะค่ะ จะมีการนำแป้งมันมาใช้แทนมันม่วงด้วยค่ะ ก็คืออาจจะลองเอาแป้งมันผสมกับนมถั่วเหลืองดูค่ะ ก็คือยังใช้นมถั่วเหลืองเป็นเบสอยู่เนาะ โอเค มันก็น่าจะเป็นตัวเลือกช็อยซ์ดีสำหรับคนที่อยากเลี่ยงการกินกะทินะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณครูหมุยมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีก1โครงงานนะคะที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะขอขอบคุณน้องไอวาแล้วก็เบลล่าแล้วก็เจนน่ามากเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากชมการออกบูธนะคะของนักเรียนตั้งแต่ชั้น7ถึงชั้น11เลยนะคะ เชิญได้ในวันศุกร์ที่19กันยายนนะคะ เวลา 12:30 ถึง 15:30 นะคะ ในเทอมนี้นะคะจะมีบูธทั้งหมดนะคะจำนวน77โครงงานค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะมารับฟังการนำเสนอได้เลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถร่วมโหวตโครงงานยอดนิยมได้ภายในงานนะคะ โดยแต่ละท่านนะคะจะมีสิทธิ์ในการโหวตนะคะ เพียงท่านละ5โหวตเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่สามารถโหวตซ้ำในโครงงานที่ท่านโหวตแล้วได้นะคะ สามารถเข้าร่วมงานนะคะได้ตั้งแต่เวลา 12:30 นะคะที่โถงชั้น1อาคารมัธยมค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะรับชมกับโครงงานของนักเรียนชั้น7นะคะ มาริ เอย เปอร์ชี่ เชิญรับชมเลยค่ะ นี่มาริ วันนี้ไปกินตี๋น้อยกันไหม? นี่เปอร์ ไปกินตี๋น้อยกัน ไม่ได้อะ เพราะว่าต้องไปตามงานค้างเหมือนกัน เฮ้ย ทำไมทุกคนมีงานค้างกันหมดเลยเนี่ย ทำไงดี?
นี่นะคะก็คือที่มาว่าทำไมเราถึงทำโครงงานนวัตกรรมรายแจ้งเตือนงานค้างสำหรับวัยเรียนที่ประสบปัญหางานค้าง เพื่อลดงานค้างค่ะ สวัสดีค่ะหนูละนาภา เนตรศิกขาเพียรมาลีอยู่ชั้น 7 ค่ะ สวัสดีค่ะ มนศิชา อัศวเดชานุกร ชั้น 7 ค่ะ สวัสดีค่ะปิยพัฒน์กมลทัศน์เปอร์ชี่ค่ะ และคุณครูที่ปรึกษาของเรา คุณครูสุพนัสสุขสถาหรือว่าครูอ้ำค่ะ จากที่เราได้กล่าวไปข้างต้นเรื่องที่มาของการทำงานในครั้งนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่พวกเราเนี่ยพบเห็นเพื่อนๆหลายๆคนรวมถึงตัวเราด้วย มีงานค้างจำนวนมาก เกิดจากสาเหตุที่ว่าลืมงานค้างและไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญของงานได้ด้วยตนเองค่ะ เราจึงเลือกอันนี้มาเป็นปัญหาหลักค่ะ กลุ่มเป้าหมายของพวกเราคือวัยเรียนค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อลดงานค้างในเด็กนักเรียน และเพื่อให้นักเรียนสามารถจัดการเวลาในการทำงานได้ค่ะ หลังจากที่เราได้เป้าหมายหลักแล้ว เราจึงได้ศึกษาปัญหาหลักโดยการใช้แบบสอบถามค่ะ โดยแบบสอบถามของเราคือ เป็นคำถามเกี่ยวกับว่าคุณเคยมีงานค้างหรือไม่ และงานค้างของคุณเกิดจากอะไรค่ะ แล้วก็เครื่องมือที่คุณต้องการในการทำงานมีอะไรบ้างค่ะ หลังจากนั้นเราได้มีการไปสัมภาษณ์ค่ะ โดยเราให้ได้สัมภาษณ์นักเรียนชั้น 7จำนวน 7 คน และผู้ปกครองอีก 1 ท่านค่ะ จากการทำแบบสอบถามและแบบสัมภาษณ์แล้วพบว่าปัญหาหลักของการเกิดงานค้างเกิดจากการลืมว่าต้องมีงานอะไรทำบ้าง และไม่สามารถลำดับความสำคัญของงานได้ด้วยตนเองค่ะ และสิ่งที่เขาต้องการคือการเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการแจ้งเตือนงาน หรือว่าสามารถเป็นการเหมือนแบบสามารถจัดการงานได้ค่ะ หลังจากนั้นเราได้มาสรุปเป็นปัญหาหลักค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลยได้ทำเพนกับเกณฑ์ค่ะ ซึ่งเพนข้อแรกของเราก็คือลืมทำงานนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือจัดการเวลาไม่ได้หรือจัดสรรเวลาไม่ได้ค่ะ แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือไม่เข้าใจงานที่ได้รับค่ะ จากนั้นเราก็นำมาทำเกณฑ์นะคะ ก็คือช่วยบอกงานที่ต้องทำแล้วก็กำหนดส่งของงาน เครื่องมือจัดสรรเวลาหรือว่าช่วยจัดสรรเวลานะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเครื่องมือช่วยบอกรายละเอียดงานเพื่อทำให้เข้าใจงานมากขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็นำมาสรุปเป็น define นะคะ ก็คือว่านักเรียนประสบปัญหาลืมงานที่ต้องทำให้เกิดงานค้างและต้องการการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อบอกงานที่ต้องทำแล้วก็กำหนดส่งของงานค่ะ หลังจากที่เราได้สรุป define แล้วเราก็นำมาเป็น ideate ค่ะ เราก็เลยคิดวิธีการแก้ปัญหามา 8 อย่าง อย่างเช่น ในการทำรายแจ้งเตือนงาน เป็นแบบตั้งนาฬิกาปลุก แล้วก็เกมเก็บแต้มค่ะ เราก็เลยสร้างมาเป็นผัง ideate ซึ่งวิธีการที่มีประโยชน์สูง แล้วก็ดำเนินการได้ง่ายก็จะอยู่ด้านซ้ายบนค่ะ อันที่เราเลือกก็จะเป็นทำรายแจ้งเตือนงาน แล้วก็เป็นเกมเก็บแต้ม เราก็เลยมาเป็น prototype เราก็สร้างเป็น LINE Official เพราะว่าแบบการที่เราใช้ LINE มันก็ง่าย เพราะเป็นแอปที่เราใช้อยู่บ่อยๆ เป็นประจำ แล้วก็มันก็ไม่ยุ่งยาก วิธีการใช้งานของเราก็คือ จะให้ผู้ใช้งานขอโทษค่ะ ให้ผู้ใช้งานบอกรายละเอียดงานว่าแบบมีวิชาอะไรบ้างที่ติดอยู่ แล้วก็บอกวันกำหนดส่ง แล้วเราก็จะแจ้งเตือนงานให้แบบผู้ที่ใช้งานทำงาน 2-3 วันก่อนวันกำหนดส่ง อันนี้จะเป็นตัวอย่างข้อความที่เราจะส่งไปใน LINE Official ค่ะ โดยข้อความกล่องแรกจะเป็นการแนะนำว่า LINE Official ของเราทำงานยังไงบ้าง แล้วก็มีวิธีการอย่างไรค่ะ และจุดประสงค์มีไว้เพื่ออะไร หลังจากนั้นเป็นแบบฟอร์มให้เขากรอกรายละเอียดเกี่ยวกับงานค่ะ รายละเอียดก็คืองานที่ต้องทำ วิชา รายละเอียดของงานว่ามีอะไรบ้าง และกำหนดส่งค่ะ โดยกำหนดส่งจะให้ระบุเป็นวันที่และเวลาส่งค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นการระบุรายละเอียดของเกมเก็บแต้มค่ะ แล้วก็รายละเอียดของหลักฐานที่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของการเก็บแต้มค่ะ โดยเรานะคะจะมีรางวัลให้สำหรับคนที่ทำงานครบส่งตามกำหนดนะคะ โดยที่เมื่อเราทำงานครบส่งไปในกำหนดเวลานะคะ เราก็จะได้แต้มมานะคะ ซึ่งเราจะได้1แต้มเราต้องทำทั้งหมด2งานค่ะ แล้วก็เมื่อเราทำทั้งหมด20 งานเราก็จะได้10แต้ม แล้วเราก็จะสามารถนำมาแลกของรางวัลได้ค่ะ โดยที่เราจะให้ผู้ที่ใช้งาน LINE นะคะส่งหน้าหลักฐานที่ส่งงานให้ เช่น ตราประทับหรือว่าลายเซ็นของคุณครูค่ะ ต่อไปหลังจากที่เราได้ทดสอบ prototype แล้วก็เป็น test ค่ะ
ฟีดแบ็กหลังจากที่ได้เทสโปรโตไทป์หลายคนก็บอกว่าได้ผล เพราะว่ามันสามารถแจ้งเตือนงานได้ แล้วก็สามารถแบบให้ตัวงานค้างลดลง ข้อดีก็คือแจ้งเตือนงานเพื่อนได้ แล้วก็ช่วยแบบเตือนความจำข้อเสียก็คือ ถ้าสมมุติว่าผู้ใช้งานกรอกข้อมูลมาไม่ครบ ก็อาจจะลืมได้ แล้วก็งานค้างก็เหลือ แล้วก็ตัวข้อความในไลน์ก็ยาวเกินไป หลังจากที่เราได้ทำงานเสร็จสิ้นกระบวนการ PBL แล้วสิ่งที่เราอยากแก้ไขก็คือเพิ่มระยะเวลาในการ test prototype ให้นานยิ่งขึ้นค่ะ 2 คือจัดการเวลาในการทำงาน PBL ให้ดีขึ้น 3 คือกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนตั้งแต่แรกค่ะ 4 คือรวบรวมไอเดียของตัว prototype ให้หลากหลายมากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ได้ทำการประเมินทั้งหมด 3 อย่างค่ะ ก็คืออย่างแรกที่เราประเมินคือชิ้นงานนะคะ เราได้คิดว่าอาจจะยังไม่สามารถใช้ได้ในวงกว้างค่ะ แล้วก็ควรมีความหลากหลายมากกว่านี้ค่ะ แล้วเราก็ได้ประเมินตัวเองว่าสามารถพัฒนาการทำงานร่วมมือกับผู้อื่นได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถจัดแจงแล้วก็แยกแยะงานได้ดีขึ้น มีการฝึกความคิดให้มีความสร้างสรรค์ แล้วก็มีการคิดวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็เรื่องเพื่อนในกลุ่มนะคะก็สามารถร่วมการทำงานได้ดี แล้วก็พูดคุยง่าย แล้วก็มีความสามัคคีกันดีค่ะ จากนั้นเราก็ได้สะท้อนตัวเองในก่อนและหลังทำงานนะคะ ในก่อนทำงานเนี่ยเราก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำ PBL แล้วก็กังวลว่าจะทำไม่ทันหรือว่าทำไม่ได้ตามเป้าหมายค่ะ แล้วก็ความรู้สึกหลังทำงานก็รู้สึกค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ท้อบ้าง แต่ก็ดีใจเพราะว่าจะได้พักผ่อนแล้วก็สามารถผ่านผลงานมาได้ค่ะ ก็อยากขอบคุณคุณครูทุกคนที่ช่วยให้คำแนะนำในการทำงาน PBL นี้ เราจะได้สามารถนำไปปรับปรุงได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยทดสอบโปรโตไทป์ให้ เราจะได้รู้ว่าแบบว่ามันได้ผลหรือเปล่า ขอบคุณผู้ปกครองที่ช่วยแบบให้กำลังใจเวลาที่เราเครียดหรือกังวล แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆในสมาชิกที่ช่วยทำงานจนมาถึงตอนนี้ค่ะ ถ้างั้นเรา3 คนก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ค่ะ โอเคค่ะ ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ที่ใช้ในการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ตอนนี้ต้องขอขอบคุณมารีแล้วก็เปอร์ชี่ชั้น 7 มากเลยนะคะครูอยากทราบว่าได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างคะจากการทำโครงงานในครั้งนี้ ก็ได้เรียนรู้อย่างแรกก็วิธีการใช้ LINE Official นะคะ เพราะว่าปกติ LINE ที่เราใช้ในกันในปัจจุบันก็อาจจะไม่ได้มีเรียกว่าฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆ เหมือนกับ LINE Official เพราะว่าก็จะต้องมีเหมือนการตั้งค่าต่างๆ เช่นข้อความที่ส่ง แล้วก็ได้เรียนรู้ว่ามันทำยังไงอะไรประมาณนั้น แล้วก็ได้เรียนรู้กระบวนการการทำ PBL การแก้ปัญหาต่างๆ ค่ะ ก็ถือว่าได้ประสบการณ์เยอะมากกับการทำ PBL ในครั้งนี้นะคะ ต่อไปเชิญกรรมการได้เลยค่ะ โอเคค่ะนะคะก็เป็นโครงงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้มีประโยชน์แค่วัยเรียนนะคะวัยทำงานก็สามารถใช้ประโยชน์จากโปรแกรมนี้ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าทุกคนก็ใช้ LINE กันอยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้ต้องชื่นชมมากๆเลยนะคะอ่ะโอเค ทีนี้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าLINE อันเนี้ยมันมีจุดดีมากกว่าแอปต่างๆ ในปัจจุบันใช่ไหมคะครูอยากให้นักเรียนลองยกตัวอย่างจุดดีจุดเด่นสัก3 อย่างนะคะว่าสิ่งที่เราคิดค้นมานะคะดีกว่าแอปที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ยังไงคะ ก็ LINE อันนี้คือเหมือนแบบเป็นการแจ้งเตือนที่มันจะเด้งขึ้นมาเห็นเลยจากตัว LINE อะค่ะแล้วเหมือนแบบคนปกติของอย่างเราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนอกจากแบบการเป็นแอปถ้าเหมือนแบบเป็นแอปสโตร์อย่างเงี้ยพอไปหาเซิร์ชหาอย่างเงี้ยบางทีมันจะหายากแล้วแบบมันจะมีหลายแอปที่ซ้ำกันแต่พอเป็น LINE Official คือเหมือนแบบคนทั่วไปเขาก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็แบบสามารถกรอกรายละเอียดอะไรได้ง่ายกว่าการที่จะไปใช้แอปจริงๆอะค่ะ โอเคค่ะ ชัดเจนเนาะโอเคทีนี้ถามต่อเมื่อกี้เหมือนเห็นว่ามันมีการเก็บแต้มด้วยใช่ไหมคะแล้วก็สามารถเป็นแลกของรางวัลได้โอเค ต้นทุนของรางวัลอันเนี้ยค่ะ เรานำต้นทุนตรงเนี้ยมาจากไหนที่จะสามารถมาให้กับผู้ใช้บริการนี้ได้อะค่ะ ก็คือว่าใน
ช่วงแรกที่ทำก็อาจจะต้องเป็นเงินของเราเอง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะต่อยอดใช้จริง ๆ ให้กับคนแบบหลาย ๆ คนใช้ก็จะต้องแบบว่ามีการสมัครจะสมาชิกแบบจ่ายเงินเพื่อใช้บริการ LINE หรืออะไรแบบนี้ที่พวกเราคิดไว้ถ้าจะต่อยอดค่ะ โอเค ชัดเจนครบถ้วนอีกแล้วนะคะ โอเค ก็เป็นไอเดียที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ สนับสนุนให้พัฒนาต่อยอดไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณครูปามากเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ นักเรียนชั้น 7 ของเราด้วยนะคะ ที่คิดโครงงานดีขนาดนี้ออกมา โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นักเรียนชั้น 7 อีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับวันที่ 19 นะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะคะ 19 หรือวันศุกร์นะคะ 19 กันยาเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยสามารถร่วมชมบูธได้นะคะ ของนักเรียนตั้งแต่ชั้น 7 ถึงชั้น 11 เลยนะคะ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ ถึงบ่าย3โมงครึ่งนะคะ ที่อาคารชั้น 1 โถงมัธยมค่ะ อีกทั้งนะคะวันนี้นะคะยังมีทุกท่านนะคะสามารถเข้าไปร่วมโหวตได้นะคะ โดยโหวตได้ท่านละ 5 โหวตนะคะ โดยสามารถเข้าร่วมงานนะคะ ได้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ ที่โถงชั้น 1 อาคารมัธยมค่ะ ส่วนท่านทางบ้านนะคะ ยังสามารถส่งคอมเมนต์หรือว่าส่งคำถามได้อยู่นะคะ หรือสามารถให้กำลังใจนักเรียนนะคะ ผ่านทางยูทูบไลฟ์ได้นะคะ ที่ทุกท่านกำลังชมอยู่นี่เลยนะคะ และแล้วนะคะ นักเรียนตอนนี้ของเราก็คงจะพร้อมกันแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการปิดจบวันนะคะ ด้วยเรื่องของปัญหามลพิษอากาศที่สะสมอยู่นะคะ เด็กๆของเรานะคะ หรือว่านักเรียนชั้น 9 นะคะ ฝ้ายและการค่ะ วันนี้จะมาแก้ปัญหามลพิษทางอากาศที่สะสมอยู่ในตลาดค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เราเชื่อว่าทุกๆคนในที่นี้ก็น่าจะเคยไปเดินตลาดกันใช่ไหมคะ และใช่เราก็เคยไป ซึ่งจากการไปเดินตลาดในหลายๆครั้ง เราเชื่อว่าทุกๆคนในที่นี้ก็น่าจะต้องเคยพบเจอปัญหากันมาบ้าง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเราก็เจอเหมือนกัน เราจึงนำมาสร้างเป็นโครงงานประดิษฐ์หลังคาที่สามารถแก้ปัญหามลพิษทางอากาศที่สะสมอยู่ในตลาดค่ะ โดยหนูเด็กหญิงการตั้งเจริญชัยชนะ หนูเด็กหญิงชยดาอาศิวกุลและครูที่ปรึกษาครูไกและครูอุ้มค่ะ ซึ่งโครงงานครั้งนี้นะคะ ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ที่ดีของคนในตลาดค่ะ ก็จะตรงกับ SDG ข้อ 3 ก็คือ Good Health and Well-being ค่ะ ที่มานะคะก็คือพวกเรามีความสนใจเกี่ยวกับชุมชนที่มีความคึกคักแล้วก็หนาแน่นค่ะ เราจึงเลือกพื้นที่ที่เป็นตลาดก็คือตลาดกินวิวค่ะ ซึ่งหลังจากการลงพื้นที่ไปแล้ว เราก็ได้ไปสัมภาษณ์ชุมชน แล้วก็คนในชุมชนด้วย แล้วก็เราได้ไปพบเจอกับปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นค่ะ เราจึงเลือก จากปัญหาที่ค่อนข้างแบบเฉพาะกลุ่ม หรือว่าเป็นเฉพาะที่มีแค่ชุมชนนี้ มาทำงานชิ้นนี้ค่ะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือคนในชุมชน ผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยว พ่อค้าแม่ค้า แล้วก็บุคลากรในตลาดค่ะ ก็เพื่อนะคะ ก็คือเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับชุมชนอย่างที่กล่าวไปข้างต้น แล้วก็เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนค่ะ ในการเพิ่มนักท่องเที่ยว หรือว่าทำให้เหมือนว่าตลาดมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ข้อมูลคร่าวๆจากการลงพื้นที่ แล้วก็การหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ อากาศในตลาดอะค่ะ ค่อนข้างอบอ้าว เพราะด้วยความเป็นพื้นที่ปิด แล้วก็ประเทศไทยอะมีแดดค่อนข้างจัดด้วย ทำให้อุณหภูมิค่อนข้างสูงตลอดทั้งปี พื้นที่ตลาดอะค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3.75 ไร่ ค่าฝุ่นเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ 18 ถึง 20 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโปรโตไทป์คร่าวๆนะคะ ที่เราอยากจะให้ทุกคนดู ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเราทำเป็นหลังคาค่ะ ก็คือเรามีความสนใจเกี่ยวกับลักษณะทางชีววิทยาของธรรมชาติด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะใช้ความรู้นี้ให้เป็นประโยชน์ ก็คือเราจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากโครงสร้างของฟองน้ำทะเลค่ะ ก็คือเราจะใช้โครงสร้างของฟองน้ำทะเลเนี้ยเป็นต้นแบบของการกรองอากาศค่ะ ก็ลักษณะเด่นของมันก็คือจะมีเป็นรูเล็กๆ ซึ่งจะสามารถกรองฝุ่นได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีโครงสร้างที่แข็งแรง มีเส้นใยที่ยืดหยุ่นค่ะ ก็คือด้วยลักษณะนี้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างดีต่อการนำมาดัดแปลงและการทำเป็นหลังคาค่ะ ซึ่งหลังคาของเราเนี่ยค่ะ เราก็เลือกที่จะว่าจะใช้วัสดุจากแผ่นโพลีคาร์บอเนตแบบลูกฟูกค่ะ เพราะว่ามีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง ทนความร้อนได้ดี แล้วก็
น้ำหนักเบาแข็งแรงค่ะทำให้รู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมาะสำหรับการทำเป็นหลังคาอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพคร่าวๆนะคะเป็นบรรยากาศตลาดที่อยากจะให้ทุกคนเห็นเฉยๆ ก็หลังจากการที่เราได้ไปลงพื้นที่แล้วก็มีการสรุปการสัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหาที่พ่อค้าและแม่ค้าพบค่ะ จะมีลูกค้าลดลง พื้นที่จอดรถมีจำกัด ค่าเช่าสูงสำหรับบางร้าน การโปรโมทร้านอาจจะยังไม่ทั่วถึง อากาศภายในตลาดค่อนข้างอบอย่างที่เกริ่นไปข้างต้น แล้วก็การจราจรหน้าตลาดติดขัด ร้านริมตลาดที่จะได้รับผลกระทบเมื่อฝนตกค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของแผนที่เดินดินค่ะ โดยทางซ้ายสุดจะเป็นทางเข้าตลาดสำหรับรถค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นอาหาร เนื้อสัตว์ของไหว้เจ้า ผัก เสื้อของชำโรงขยะ แล้วก็ลานจอดรถค่ะ เพนของเราก็คืออากาศอบและไม่มีการระบายอากาศ ส่วนเกณฑ์คือการถ่ายเทอากาศภายในตลาดที่ดีค่ะ สรุปมาเป็น Define ก็คือผู้ใช้บริการตลาดต้องการให้มีการระบายอากาศที่ดีขึ้น เพื่อลดการสะสมของควันในตลาดค่ะ กระบวนการ ideate ของเราก็จะมีไอเดียประมาณนี้ค่ะ โดยเราเลือกมาเป็นอุปกรณ์กรองควันค่ะ ไอเดียอื่นๆ เช่นการเปิดหรือว่าถอดหลังคาไปเลยค่ะ นี้จะเป็นตัวแบบร่างแล้วก็วิธีการ test prototype ค่ะ โดยเราจะมีการบรรจุควันหรือว่าฝุ่นข้างในกล่องสี่เหลี่ยมพลาสติก แล้วก็ตัว prototype หลักของเราก็จะอยู่ข้างบน แล้วก็ใส่ตัวเครื่องวัดเข้าไปค่ะ แล้วก็การปล่อยควันจะปล่อยจากด้านล่างแล้วก็ผ่านท่อขึ้นไปเพื่อให้มันมีการฟุ้งกระจายค่ะ สรุปผลการทำงานสิ่งที่สำเร็จแล้วในเทอมนี้ก็จะมีการศึกษาพื้นที่ชุมชน การคิดไอเดียแก้ปัญหา หาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ร่างโปรโตไทป์ค่ะ แล้วก็ในเทอมหน้าเราก็จะได้ทดลองแล้วก็แก้ไขโปรโตไทป์แล้วก็รวมถึงการสรุปผลด้วยค่ะ ทักษะที่ได้จากการทำงานก็จะมีการวางแผนการทำงาน การจัดการเวลา การเก็บข้อมูล การสื่อสารค่ะ สิ่งที่อยากแก้ไขเพิ่มเติมก็จะมีเรื่องการจัดการเวลาที่ดีขึ้น การหาข้อมูลให้ละเอียดว่าครอบคลุมมากขึ้นค่ะ ประเมินการทำงานของฝ้ายก็คือต่อชิ้นงานก็รู้สึกว่าคิดไอเดียได้แปลกใหม่ดี แล้วก็ต่อตัวเองก็คิดว่าสามารถจัดการเวลาได้ดีแล้ว แล้วก็ต่อเพื่อนก็คือเราร่วมงานกันได้ดี แล้วก็มีการปรึกษากันเสมอค่ะ ความรู้สึกก็คือสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่มันน่าสนใจ แล้วก็มีอะไรให้ค้นหาเยอะมากๆค่ะ ค่ะส่วนของการนะคะก็ต่อชิ้นงานก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสร้างสรรค์เพราะว่าเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างแปลกใหม่แบบไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่แล้วก็ต่อตนเองก็รู้สึกภูมิใจนิดนึงที่คิดออกมาได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นอุปสรรคนิดนึงเพราะว่าการทำงานหลาย ๆ อย่างก็ข้อมูลน้อยมากทำให้ค่อนข้างเป็นไปได้ยากต่อเพื่อนก็รู้สึกว่าค่อนข้างดีเพราะเนื่องจากว่าแบบค่อนข้างสนิทกันทำให้งานค่อนข้างสื่อสารกันได้ชัดเจนตรงไปตรงมาค่ะ ความรู้สึกก็สุดท้ายนี้ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างสนุกมากๆสำหรับการทำงานครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเจออะไรหลายๆอย่างที่เป็นปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอได้เรียนรู้พอได้ทำไปเรื่อยๆก็ค่อนข้างดีค่ะค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษากับกลุ่มเป้าหมายมากๆที่คอยให้คำแนะนำให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำปรึกษาเพิ่มเติมหลายๆอย่างค่ะขอบคุณค่ะ อาต้องขอบคุณฝ้ายแล้วก็การชั้น9มากๆเลยนะคะ เมื่อกี้เห็นฝ้ายแล้วก็การบอกว่ามีการสร้างหลังคาเหมือนฟองน้ำใช่ไหมคะอยากขอถามหน่อยค่ะว่าหลังคาคล้ายกับฟองน้ำยังไงบ้างหลังคาที่เราประดิษฐ์คือมันจะไม่เชิงว่าคล้ายขนาดนั้นมันเป็นเหมือนโครงสร้างเฉยๆอะค่ะแบบก๊อบปี้โครงสร้างมันมาอาจจะเป็นหลังคาแข็งๆเหมือนเดิมแต่ว่าไส้ข้างในมันจะไม่เหมือนเดิมค่ะอาโอเคขอบคุณมากค่ะต่อไปขอเชิญกรรมการได้เลยค่ะ ค่ะประเทศไทยก็เมืองร้อนเนาะเราเริ่มแบบลดการเดินตลาดเพราะว่าแบบมันก็ร้อนเราก็จะไปเดินในห้างทีนี้ครูขอถามนิดนึงค่ะจากการที่เราได้แบบลงพื้นที่เนาะได้ไปสังเกตไปสอบถามมีพอจะอธิบายได้ไหมคะว่าสาเหตุอะไรทำไมผู้สร้างตลาดหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของอะถึงเลือกที่จะใช้สังกะสีซึ่งมันก็ร้อนมากๆเนาะถึงแบบไม่เลือกใช้อะไรที่แบบระบายอากาศได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเราพอจะมีข้อมูลเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเพราะเหตุใดก็เป็นเพราะว่าตลาดเนี้ยค่ะมันอยู่มันค่อนข้างนานแล้วแบบอาจเป็น10-20ปีเลยอาจจะเกินกว่านั้นด้วยซ้ำทำให้บางทีมันก็ค่อนข้างใช้วัสดุที่เก่าไปแล้วด้วยแล้วก็
สังกะสีเนี่ยค่ะราคาค่อนข้างถูกอย่างที่เห็นเลยว่าการทำตลาดทีหนึ่งมันจะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างมากทำให้วัสดุที่ใช้อะมันจะต้องเลือกต้นทุนที่ถูกที่สุดในการทำค่ะ แล้วจากตัวโปรโตไทป์อะค่ะ เรามองว่าไอ้ตัวหลังคาเนาะของเราจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อื่นๆประกอบด้วยไหมคะ หรือว่าแบบติดตั้งโปรโตไทป์เราเสร็จปุ๊บคือใช้แทนพัดลมอะไรอย่างงี้ได้เลย ก็มันแค่เป็นส่วนหนึ่งในอุปกรณ์ที่จะช่วยแก้ปัญหาอาจจะต้องมีองค์ประกอบอื่นๆประกอบด้วยค่ะ ค่ะโอเคเดี๋ยวครูถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะก็เนื่องจากว่าเห็นโครงสร้างที่เราทำใช่ไหมคะโอเคมันค่อนข้างน่าสนใจมากเลย ทีนี้ครูก็เลยอยากถามว่าอุปกรณ์ที่เราทำอันเนี้ยค่ะ อุปกรณ์เนี้ยมันจะมีรูพุนด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเค ทีนี้พอมันมีรูพุนในช่วงหน้าฝนเราคำนึงถึงน้ำหนักที่โอเคน้ำมันซึมเข้าไปได้ใช่ไหมโอเค น้ำก็อาจจะเข้าไปแทรกอยู่ในตามรูพุนนั้น ก็จะส่งผลต่อน้ำหนักของโครงสร้างนี้ใช่ไหมคะผลกระทบตรงเนี้ยเรามีจุดแก้หรือว่าคำนึงถึงส่วนนี้ยังไงบ้าง ก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันข้อมูลน้อยมากทำให้หนูอะอาจจะต้องไปศึกษาแบบเจาะลึกเข้าไปแล้วด้วยความที่ว่ายังไม่ได้เทสจริงยังไม่ได้ลองขนาดนั้นทำให้แบบยังไม่รู้ว่าปัญหาเนี้ยมันจะไปแก้ในแง่ไหนได้บ้างค่ะ โอเคค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเพิ่มเติมนะคะที่อาจจะลองไปคิดต่อเนื่องจากว่ามันเป็นตลาดใช่ไหมคะ มีอาหาร มีควันที่เกิดขึ้นใช่ไหม ถ้าเกิดเราสังเกตหลังคาของตลาดก็จะเห็นว่ามีน้ำมันหรือว่าละอองต่างๆอยู่ ทีเนี้ยพอถ้าเกิดโครงสร้างของเรามันมีรูพุนเอ่อผงหรือว่าไขมันหรือว่าอะไรแบบเนี้ยที่ลอยขึ้นไปมันก็อาจจะไปอุดตันรูพุนอันนั้นก็อาจจะส่งผลให้ในระยะยาวนะคะมันอาจจะใช้งานได้ไม่มีประสิทธิภาพอาจจะลองไปคิดต่อคำนึงถึงส่วนนี้ในหน้าฝนแล้วก็พวกการระเหยของอาหารต่างๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูปามากเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงงานนะคะ ที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้ดีเลยนะคะ วันนี้ต้องขอเสียงปรบมือให้กับฝ้ายแล้วก็การชั้น9อีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมชม Oral Presentation โครงงาน PBL สำหรับนักเรียนชั้น7ถึงชั้น11ในช่วงบ่ายนะคะ แล้วไว้พบกับ Oral Presentation เด็กๆได้ใหม่อีกครั้งนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ